สีทองส่องฟ้าอัมภัยอรุณรุ่งฟ้าเปล่งแจ้งงามใสเจิญศรัทธาไทย10 สาวเจ้าบ้านทำบุญโฮมกันกินหวานตั้นต่อมด้วยใจนอบน้อมยินดีน้ำธรรมคำสอนสุนทรกล่าวจี้ขององค์ตีไหวพุทธาได้เห็นได้หู้เก็บมาอุจาเฮหมู่ศรัทธาฟังกันโทนาเอาปิ่นอาภรณ์วัฏฐาแผ่นผ้าประดับปัญญาอ่านคิดโดยเมตตาธรรมกัณยาณมิตรเผยแผ่กว้างยาวไปฟังตุเจ้าป่าสร้างละปูนเจ้าวันอาทิตย์วันนี้จืนบานหวานใจเชิญศรัทธาไทยฟังกันโตนาฟังกันโตนาขอยกมือนอบน้อมบังคมกราบนบไหวตีเคารพแก้วสามผการสมเด็จพุทธพระตุลศักดิ์สวรรค์พระธรรมบาลกำสอนตันเจ้าสังฆะพระสงฆ์ตุลสืบเก้าเงาศาสนาเฮาพุทธปิตามหันดาอาจาริยะผู้เป็นครูแก้วสอนดีตุข่ามอนไทยขอเอาวจีปินกรอนวาตีโบราณข่าวซอยต่างโดงบุพผามาลาดอกน้อยน้อมถวายวันตาตันท้ายแลเฮยพระพุทธบาทงามเด่นเป็นศักดิ์ศรีผู้คนงามน้ำใจดีมีสง่าหอมกระเทียมลำใยดีมีราคาภาพฝ้ายทอทรงคุณค่าป่าสร้างลำพูนเราขอยกมือ10 นิ้วไก่กิ้วเกษาอาหังวันตาติรัตนาตันเจ้าไหวสายังพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระถรายรัตนพันแผ่วพระแก้วเจ้าตันสามผการไหวสานอบน้อมถวายการตอนรับถวายความเคารพยังพระมหาเถรานุเถระครูบาอาจารย์ทุกรูปเจริญปอนเจริญสุขเจริญบุญบรรดาญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านปอน้อยปอหนานปออาจารย์ลำวัดศรัทธาสาธุชนตินจองห้องวัดแฟนคลับแฟนรายการผู้รับชมทาง Facebook และวิทยุในรายการประจำเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่9 ตุลาคม 2565วันนี้เป็นวันนาเป็นวันห่อเป็นวันโกนเตรียมติจะออกพรรษาหรือปวารณาออกวาสา10 ตุลาจันทร์ที่10 ตุลาวันพรุ่งนี้ญาติโยมทาสาธุชนทั้งหลายวันนี้วันอาทิตย์วันปีเก่าเป็นวันหยุดพี่น้องศรัทธาที่รับชมและรับฟังทางวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ส่งกระจายเสียงจากวัดม่วงน้อยรับสัญญาณจากวัดฝายหินห้องส่งอำนวยการอนุเคราะห์อนุโมทนาหรือกับเก่ากระผมอัตมภาพทั้งสองตุนได้พบปะอุจากับบรรดาคฤหัสถ์ญาติโยมโยมพ่อโยมแม่อันเป็นที่หักทุกคนทุกท่านลูกเจ้ากินพักตังปายกันไผบุกขวายจะได้กินพักตังเก้าเน้อญาติโยมเน้อลูกเจ้ากินพักตังปายลูกขวายกินพักตังเก้าลูกเจ้าได้หลายลูกขวายได้หน่อยลูกเจ้าได้หลายลูกขวายได้หน่อยเน้อ
8:10ไปแล้วไผตียังรับอยู่ลูกเนอตื่นเนอปอบ้านแม่บ้านญาติโยมชาทาสาธุชนทั้งหลายวันนี้อาจจะมีผู้ชมและผู้ฟังน้อยเพราะเป็นวันดาเป็นวันโกนหรือเป็นวันห่อวันห่างดาคุณเฒ่าคุณแก่ศรัทธาญาติโยมบัดเดี๋ยวนี้ก็วุ่นวายกันนะกะพร้อมยังเพราะว่าไปกาดไปลีไปเกาะตองไว้ขนามเจ้านี่เฮาออกวัดสะปุงน้อยมาญาติโยมครับรถออกมาเนาะตามถนนก็หันเป็นโอ้เอาซ่าคนแก่นตีมกาดะเขาก็พอว่าเป็นสิ่งยังกันอ๋อคือจะได้เป็นมาห่างวันนี้มันห่างบรรดาเนาะเป็นแต่เกมซื้อจิ้นไก่จิ้นหมูห่อหนึ่งแล้วก็แคบหมูแคบมันซื้อโคซื้ออย่างเป็นว่าถ้าไปควายมันจะมีหยังกาดตะไว้ก็เข้าใจวันนี้คนชมและคนฟังอาจจะน้อยนิดแต่ก็เป็นหยังมาฟังทีหลังก็ได้มาฟังกำลุนก็ได้นะญาติโยมเนอะเพราะว่าวันนี้เป็นวันดาเป็นวันหอมผู้ก็เป็นสินใหญ่สินหลวงสินหาคำออกวาสาพระวรณาออกวาสาก็ญาติโยมก็ไปกาดไปลีกันก็ตองก็ไม่ก็ดอกกันไปห่างไปโคในวัดในวาก็เช่นเดียวกันจะได้กายเกมเตรียมสถานที่เพลพัดปัดกวาดวิหารศาลากุฏิหยังต่างๆคือมันเป็นใส่ไว้ยะปิ้นยาปิ้นเยอปิ้นหยังต่างๆก็อำนวยความสะดวกคือกับญาติโยมศรัทธาผู้ที่จะมากินมาทานเพราะเมื่อญาติโยมเต็มกะใจมาเต็มโตมาแต่ไก่เต็มใจมาแต่บ้านพร้อมที่จะหับเอาบุญใหญ่บุญโลมผูกกรรมฐานวัดโย6กรรมฐานวัดปิงกรรมฐานวัดมีกระยาก็ขี้เยอะขี้โขก็ไม่ก็ตอบย้ำต่างๆวุ่นวายจิตใจมันตกไปหมดญาติโยมศรัทธาทั้งหลายเนาะเฮาก็เหมือนกันเวลาหันญาติโยมวัดก็ปิงอยู่เพียวพัดปัดกวาดจัดอาสนะจัดหันจัดนี่ญาติโยมมาสกรรมหรือว่ามันหน่อยเดียวหรือว่าศรัทธามาก็มาจุนซ้ำตัวเจ้าทั้งหลายก็ใครปิดหลังทำเหมือนกันฉันใดก็ฉันนั้นญาติโยมศรัทธาทั้งหลายใช้แน่นั้นแล้วต่างคนก็อรุ่มอร่วยกันไปแต่ว่านี้ตมามพรามได้ปรารภและก็ได้อู่ถึงหลักธรรมะตีจักประคับประคองใจคือเป็นมนุษย์ได้เต็มร้อยได้ยกพุทธบาลีว่าธรรมโมวะอธิโกสิเสโสแปลว่าธรรมะในคุณธรรมตอนนั้นที่จะทำให้คนต่างจากสัตว์จะทำให้คนต่างจากสัตว์ถึงโยงถึงเรื่องเหตุการณ์กราดยิงในจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยแต่ว่าก็เป็นน้ำหูน้ำตาญาติโยมก็โทรมาตุเจ้าก็ไปก็ให้ไปเนาะอันนั้นวันนี้ก็ถึงวันออกพรรษาและกรณีพิเศษหลังจากออกพรรษา1 วันก็คือเทโวโรหณะวันนี้ตุเจ้าจะเอาประวัติเทโวโรหณะเพราะออกพรรษาก็จะเหมือนกันว่าคืออย่างยืนต้องออกยืนต้องเข้าออกเข้าเยอะหันเนาะแล้วก็เห็นวันมันพิเศษจะใดนี่ญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านบอกไว้ก่อนเนอะวันนี้ธรรมาภาพขอโตเนอะขอโตถึงเวลา9 โมง8 โมงไปแบบเดี๋ยวนี้ไปจนถึงเวลา9 โมงตุเคเนี่ยตุนเดียวเนอะจะขอบายบายญาติโยมก่อนนี่จะขอโตก่อนเพราะว่าละบ้านโตโนบ้านเปิ้นคุณเฒ่าเปิ้นว่ามันดีนะละบ้านโตโนบ้านเปิ้นการบ้านโตก็ติ้มหน้าตาก็ไม่เอาตั้งหน้าเป็นไปดีให้มันได้จะไปโจยครับเดี๋ยวนี้ก็สั่งงานฝากกับสามเณรผิวปัดศาลาแล้วก็เก็บยาที่มันออกตามต้นหนอนวิหารศาลายังก็พามาพอมาหันไปมากินมาตามายืนทำบุญตักบาตรก็งามก็ว่าเผียวศาลาเผียววิหารกันก็กำลังมีปอจานมีคณะศรัทธาปอบ้านแม่บ้านประมาณเกือบ10 คนที่มากันเจ้านี่นะก่อนออกวัดก็มีคนเฒ่าคนแก่ศรัทธามาช่วยกันตีวัดตีวาลุบลับก็2 คน 3 คนเดี๋ยวนี้ก็สัก4-5 คนก็จะเ
เป็นปกติอย่างเงี้ยเนาะที่ว่าจะปูน้อยเวลาจะมีการมีงานจะใหญ่จะน้อยหยิ่งต่างๆก็ปอบ้านแม่บ้านคุณเฒ่าศรัทธาโดยปอจานเพิ่นก็จะนำพี่น้องศรัทธามาช่วยกันปัดกวาดเจ็ดถูมาเผววัดปัดศาลาปัดวิหารเผวหันเผวนี่อย่างต่างๆแม่ว่าวัดจะมีสามเณรแม่ว่าวัดจะมีพระอันนี้ถึงรวมญาติโยมก็จะต้อง แบ่งใจมาหาวัดนี่พองเนอะแม่นว่าจะมีสามเณรมีตุเจ้าอยู่เพราะไม่ใช่เป็นของใครเป็นของทุกท่านทุกคนนั่นแหละจริงอยู่ว่าเป็นหน้าที่ของพระเนนแต่ว่าญาติโยมเวลามีการมีงานวัดบ้านเฮาเนาะยังตีจอยใดก็จอยในส่วนของกิจเจ้าวัดของตุเจ้าพระเนนก็มันก็ตึงบอกอยู่ละบินทับหนึ่งบินทับบาทกวาดวัดปรงอาบัติทำวัดและสวดมนต์ขวนขวายปัจเจเวคขณะและภาวนาอุปถากอุปชาอาจารย์บริหารสิ่งของและร่างกายขวนขวายเรียนธรรมวินัยเอาใจใส่ในกิจสงฆ์และของสงฆ์ดำรงตนให้น่าไหว้10 ข้อ10 ประการบาอาจารย์เป็นตึงหือทองเราพระสงฆ์องค์เนนตุนได้อีนะอันนั้นแล้วญาติโยมศรัทธาวันนี้จะมาพยายามจะอู่โวยให้หน่อยจะอู่โวยไปเพราะจ้าหูมันกระชับเวลาหูมันตันเวลาจนถึงก่อน9 โมงหรือ9 โมงเพราะว่าลาบันโตโนบันเปิ้นแล้วเนาะมันดีเป็นว่าอันก็แขกมาบ้านซึ่งวัดก็เป็นบ้านเฮาเนาะเฮาเป็นเจ้าอาวาสก็ถือว่าเป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของสถานที่แขกมาวัดแขกมาบ้านเจ้าของสถานที่ไม่อยู่มันดูกระไรมันบับเป้งเนาะนั้นก็แจ้งขอโตกับครูบาอาจารย์แล้วก็ญาติโยมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านไว้วันนี้ตามที่บอกไปก่อนแต่เจ้าอู่กับปกิณการทำต่างๆหลายๆอันหลายๆอย่างวันนี้ก็โดยเฉพาะจำเพาะเจาะความก็คือวันตักบาตรเทวโรหณะละออกวาสาการกินกันตานอันนี้หมู่เนี่ยเวทวันเนาะธรรมะโทรไปคุณธรรมโทรไปศีลธรรมโทรไปอะไรอันปัญญาญาติโยมก็ฟังกันกูมือกูวันกูตนกูองละเพราะพรุ่งนี้และมะรืนนี้10-11จะเป็นวันกรณีพิเศษบุญใหญ่บุญหลวงไม่พูดไม่ได้พี่น้องศรัทธาก็จะต้องหูเอาไว้ว่าโอ้ยังต้องออกวาสายังต้องไปใส่บาตรและแฮมวันยังต้องเทโวโรหณะชื่อนี้มาได้แต่ไหนมาเหตุการณ์เทโวโรหณะคืนอย่างกระเดียวก่อนตีตูไปแดงแนะนำโตแนะนำจือแล้วก็เฮาก็จะได้มาอู่กันจุนถึงเวลา9 โมงตลาภาพก็จะขอตัวแล้วก็หือตัวแดงอู่ต่อในเรื่องของออกวาสาเทโวโลหณะแล้วก็กระทินกันกินกันตั้งต่อไปสุดนี้วันตาก็ก้าวไวสามายังพระเถระพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์จูรุจูตนโดยความเคารพยิ่งเจริญสุขเจริญธรรมจงมาเกิดมีแด่ตันสาธุชนพุทธบริษัทจูผู้จูคนตีสดับหับฟังอยู่ในขณะนี้และก็ฟังย้อนหลังก็ตามก็อย่างที่บอกเจ้าวันนี้เฮาก็ได้มาพบปะศรัทธาญาติโยมกันทุกๆวันเสาร์วันติดตั้งแต่เวลา8 โมงจนถึง10 โมงโดยประมาณก็จะได้มาพบปะเจอกับตุเจ้ายองป่าสร้าง2 รูป 2 ตนตีได้นำเอาปกิณกะต่างๆเอาเรื่องต่างๆมาอู้มาเอ่ยเป็นกูเป็นกีมกับศรัทธาญาติโยมกันศรัทธาญาติโยมได้ฟังแล้วก็สบายอกสบายใจฟังแล้วได้ธรรมะตัวได้ไขโหไปคลายเขตกันเป็นธรรมะที่ฟังง่ายๆฟังสบายใจภาษาแบบปื้นเมืองแบบบ้านเฮาแบบง่ายๆฟังกันเข้าใจง่ายๆไม่ต้องไปรักการยังหนักฟังธรรมะสมัยประเดี๋ยวมันต้องไปยุคศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็เราจะมานั่งเป็นรักการแต้ๆเนี่ยมันคนเฒ่าคนแก่ละอ่อนมันก็จะไข้รับไข้นอนกันเฮามาประยุกต์อู้กันแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆใครโหกันไปนี่อู้โหนโหโมนได้ธรรมะได้ความรู้กันไปการฟังธรรมะก็เหมือนกันศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเฮาจะมานั่งฟังกาตุเจ้าอู้อย่างเดียวฟังเสร็จแล้วก็เพิ่มมีตุเจ้าแอมรูปแอมตนหนึ่งหรือหลายๆรูปหลายๆตนมาอู้มาเอ้ยเฮาก็ลืมแปมได้ใหม่ก็ลืมเก่าได้ใหม่ก็ลืมเก่าไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุลุกจุตนที่เป็นเอาธรรมะมาอู่มาเอ้ยที่เราได้ฟังแล้วเรานำไปใจก้อนใกล้เอาอันใดดีๆเราก็นำไปใจไปปฏิบัติธรรมะใดๆกัน
ฟังแล้วบ่นำไปปฏิบัติมันก็บ่เกิดประโยชน์อะไรอย่างขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นแล้วจะไปฟังบ่ได้สิ่งใดดีๆเฮาก้อนใกล้เอาไว้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเฮาแล้วเฮาก็จะพบกับชีวิตดีมีความสุขในบัดปลายชีวิตเพราะฉะนั้นก็ฝากสระญาติโยมกันสำเตอเฮาก็สามารถนำเอาไปเล่าสู่ให้ลูกหลานฟังไปเล่าสู่ให้เปิ้นฝูงฟังกันตามต่างๆหรือว่าไปพอทาง Facebook YouTube หรือช่องทางต่างๆหรือรายกลุ่มต่างๆตีตุปีได้แชร์ไปเฮาก็กดไลค์กดแชร์ไปนะสระญาติโยมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกดไลค์กดแชร์กับคนที่เฮาฮักกับคนโทรไปที่เป็นบ่มีโอกาสได้ฟังบ่มีโอกาสได้ฮู้ได้หันเฮาก็กดไลค์กดแชร์ไปเฮาก็ได้บุญได้กุศลไปโตยเป็นการเผยแผ่ธรรมะไปในโตนะไปฟังตามวิทยุก็จำชื่อเอาไว้หรือว่ามีลูกมีหลานเล่นอยู่ไกลๆเฮาก็สามารถนำเอาให้ลูกให้หลานมาฟังเหรอนะลูกหลานก็จะได้ซึมซับไปอย่างน้อยมันก็จะได้ธรรมะไปสักหน่อยนึงก็ยังดีเขาซึมซับไปตัวน้อยแหมน้อยเขาก็หักก็หุมในการฟังธรรมะในการเข้าวัดเข้าว่าในการทำบุญสุนทานก็เฮาบ่บอกบ่สอนบ่กล่าวบ่แนะนำเลยเราอ่อนมันก็จะหลงลืมแล้วก็มันจะเยะอย่างบ่ถูกเฮาต้องคอยปลูกฝังมันปลูกฝังแล้วละอ่อนไว้แต่เนิ่นๆนี่แหละพอต่อไปเนี่ยรุ่นนี่แหละที่จะสืบทอดต่อหลังจากที่รุ่นเฮาเนี่ยมันล่มหายตายจากกันไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยธรรมะเนี่ยมันอยู่ยงคงตีไปตลอดและก็ช่วยกันเผยแผ่ไปช่วยกันกระจายไปว่าเอาธรรมะเป็นตีเปิงตีจังกันก็ฝากศรัทธาญาติโยมกันด้วยเอาละวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าใกล้จะออกพรรษาก็คือวันผูกนี่เองวันผูกนี่ก็วันออกพรรษาวันนี้ก็ห่างดากันโหนกันอยู่แต่ตามวัดตามวาเนาะแต่ละวัดแต่ละวากันแปลงจิตแปลงใจใส่ศรัทธาญาติโยมต่างหลายการจะทำบุญใหญ่หับบุญใหญ่กันเตอก็แปลงจิตแปลงใจให้มันใสๆวันนี้ฟ้าฝนก็เป็นใจเนาะบ่ได้บ่ตกบ่โปรยลงมาเฮาก็จะได้ไปช่วยกันตั้งวัดตั้งวาห่างดากันตั้งบ้านกาเกมข้าวต้มข้าวนมห่อนึ่งก็ต่างๆนานาที่จะเอามาตานกันในวันผูกหรือว่าบางคนก็ทยอยมาตานวันนี้ก็มีก็เอาแล้วแต่สะดวกเฮาบ่ลืมฮีทอยบ่เก่าเอาไว้นะศรัทธาญาติโยมเฮาบ่ลืมฮีทอยก็อย่างที่บอกเฮาเวลาเฮาจะไปตานไปกินไปตานโจรเอาลูกเอาหลานไปตัวนะมันได้เห็นฮู้ไปตัวก็แต่งใจกันใส่ๆเนอะจะออกพรรษาแล้วหลังวันนี้ตุปิเคเพิ่นเกินแล้วว่าวันนี้เฮาจะเอาเรื่องวันออกพรรษากับตักบาตรเทโวจากคนที่เป็นลืมไปแล้วหรือว่าบางคนไปยังบ่ฮู้แต่ว่ามันหมายความว่าอย่าได้เป็นห้องอย่าได้ก็ห้องตัวเป็นว่าอย่าได้ก็ว่าตัวแต่บ่ฮู้แต่ว่าจริงๆแล้วประวัติความเป็นมาเป็นไปเป็นอย่างใดวันนี้เฮาก็ก้อนใกล้เอามามาแบบกระชับโลภลัดแต่เข้าใจง่ายก็เดี๋ยวท้ายรายการไผมีอะไรยังก็จะมามามาต่อเติมเสริมแต่งก็ได้ว่าอีแม่ได้ฮู้อย่างอีเนอะอีปอได้ฮู้อย่างอีนี่เป็นการตักตายกันกำลังใจกันก็จดเบอร์โทรกันเอาไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวท้ายรายการหลังจากเปิดสายหน้าไมค์แล้วเนอะเฮาก็จะได้โทรมามามาตักมาตายกันเกมจดกันไว้เนอะไผที่ฟังใหม่ก็0826112245ก็เดี๋ยวเปิดสายหน้าใหม่โทรมามามาตักมาตายมากำลังอกกำลังใจกันท่านพ่อครูว่าเบาเสียงลำโพงลงหน่อยมาสะท้อนเข้าสถานีญาติโยมศรัทธาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านตามที่ได้ไป
ไปเบื้องต้นเนาะว่าวันนี้ก็จะได้ในเรื่องของบรรพวรณาออกพรรษาครับความจริงแล้วญาติโยมก็เข้าใจว่าวันออกพรรษาแต่จือติ๋มก็คือปวารณาแล้วก็มันมีความหมายว่าจะได้ทำไมต้องปวารณาออกพรรษาแล้วก็เทโวโรหณะมีความหมายความสำคัญว่าจะได้ก่อนแต่เจ้านั่นก็ตะว่าเนาะก่อนตีตมหาภาพก็จะหับสายหนาไม้ตะว่าก็ได้ประชาสัมพันธ์บอกบุญกุศลกิจกรรมงานตอดกฐินของวสปนหรือว่าวัดสปุงน้อยไปแต่ว่าที่นี่ก็ได้บอกบุญเปิดบุญญาติโยมบอกว่าตมามพาประรบต้องการเจ้าภาพน้ำดื่มจำนวน50แพ็คละ50 บาทตะวันนี้ก็มีโยมมาโทรมาประสานมาติดต่อในโรงปิ่นเจ้าภาพขอสุมาอภัยว่าจดไว้ตัดว่าและว่าบัดได้ปีมาสกรรมวจีของโยมจืมหยังก็ถ้าได้ยินแล้วก็ขอโทรมาเหมกรรมนอหรือว่ากระเดียวตามภาพจะได้โทรปิดเข้าไปเบอร์ก็มีละแต่ว่านี่ก่อนนำไม้นั่นก็มีอยู่1ท่านโยมอันนี้จากซันไซก็ได้รวมจำนวน4แพ็คจำนวน4แพ็คก็200 บาทก็เดียวก็จะได้โทรปิกไปเนาะแต่ว่าโยมบอกว่าจะโทรปิกมาก็อาจจะลืมท่านที่2นั้นก็มีโยมแม่ใบหรือเปล่าโยมแม่ใหญ่โยมแม่ใหญ่หรือเปล่าถ้าจำบ่ผิดนะอันนี้จากเวงปะเป้าหรือเปล่าหรือว่าจังหวัดเชียงไฮ้แต่อำเภอหนังสตีนี่แหละในโทรมาประเลงโทรมาก็รวมกับญาติพี่น้องครอบครัวก็ฮับ20แพ็คจำนวน20แพ็คนั้นก็ทีแรกก็มี50ตอนนี้แล้วไปละ24แพ็คละญาติโยมเนอะมีเจ้าภาพแล้ว24แพ็คยังค้างแฮมอยู่นั้นพี่น้องศรัทธาญาติโยมท่านใดที่มีจิตศรัทธาจะกินจัดการอย่างที่บอกไปพลังแห่งน้ำเนี่ยบริสุทธิ์แล้วก็พุทธใสจอยเฟอร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้คล่องตัวแต่ว่าเดี๋ยวไปละวานิสงการตันน้ำปิ้นจะได้ดังนั้นท่านใดที่ต้องการจะรับปิ้นเจ้าภาพที่เหลือนะครับเนาะหรือว่าจะเอา2แพ็ค3แพ็คก็ได้แพ็คละ50 บาทจะเอาเลงญาติโยมศรัทธามากินมาตานแล้วก็จะได้เอาถวายพระสงฆ์องค์เนนก็ติดต่อมาเบอร์แต่ว่าก็บอกไปเนอะเบอร์ตมาภาพก็0637561681อันนี้เป็นส่วนของงานบุญกฐินแล้วก็ตานน้ำตัวกันเนอะอละญาติโยมสาธุชนตั้งหลาย8 โมงเช้า8 โมง 30แฮมเช้านาทีตุเจ้าเคชับพุ่นน้อยจะขอลาญาติโยมแต่ก่อนจะลาไปก็ดังที่บอกไปก็จะในเรื่องของทำไมต้องตักบาตรทำไมต้องปวารณาออกพรรษาเมื่อมีเข่าวาสาเนี่ยญาติโยมตุบิแดงเมื่อมีเข่ามันก็ต้องมีออกมีขาวมีดำมีต่ำมีสูงมีแดงมีเขียวมีฝนมีร้อนมีหนาวมีอุ่นตรงกันข้ามตลอดเวลามีตายมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีร้อนมีเย็นทุกอย่างตรงกันข้ามกันดังนั้นวันออกพรรษาวันเข้าพรรษาเมื่อมีขึ้นมาใดปวารเมื่อเข้าพรรษาเนี่ยพระสงฆ์จะอธิษฐานทวดไตรมาสเนาะจำนวน3 เดือนไม่ไปที่ไหนเลยไม่พักค้างแรมที่ไหนนอกเสียจากมี7 กรณีก็คือว่ามีเหตุจำเป็นนั่นแหละ7 ประการอนุญาตให้ออกไปได้แต่ต้องสัตตาหะหรือว่าขออนุญาตทีนี้เมื่อมีเข้าวาสาแล้วนะก็มาถึง3 เดือนครบอย่างวันพุธเนี่ย10 ตุลาก็จะออกวาสาแล้วคำว่าปวารณาออกวาสานี่ก็หมายความว่าปวารณาคือตัวเจ้าสงฆ์สังฆาเนนตั้งหลายจอยกันสาธยายว่า3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไปทำอย่างมาพองกระทำอะไรมาบ้างที่เป็นประโยชน์และบอกเป็นประโยชน์อันนี้เขากันภาษาง่ายๆเนาะปวารณานี่คือการยอมรับ
การตักเตือนการให้คำแนะนำการรายงานผล3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยสู้เจ้าตั้งหลายไปทำอย่างพองในส่วนตีดีแปลงวัดสร้างวัดบุรณะไปกินไปตาลนำกินน้ำตาลอย่างตมาพาเขาตั้งหลายก็นำญาติโยมไปกินไปตาลเตนภาษาพองสวดมนต์สัญจรพองเนี่ยอย่างที่ผ่านมาอย่างที่ได้แจ้งไปนี่คือการรายงานปวารณาว่าตีผ่านมา3 เดือนเนี่ยข้าพระเจ้าตั้งหลายทำความดีจะอี้เนอะแล้วก็มีข้อติเตียนเนี่ยทำบัดดีทำผิดพลาดจะอี้ปิญญาถึงมีคำว่าปวารณานี่คือการปวารณาเมื่อออกพรรษาก็พระเถระชั้นผู้ใหญ่ในที่ประชุมสงฆ์ในวันลงอุโบสถท่านก็จะกล่าวตักเตือนเป็นภาษาบาลีหรือตีห้องกันว่าปรงอาบัติญาติโยมนี่คือปวารณาออกพรรษาทีนี้ประเพณีนิยมแต่ว่าก็อู่มาแล้วว่าตักบุตรทำบุญตักทานทางด้านเนาะทีนี้วันนี้จะมาอู่ว่ามือหลังจากออกวาสาไปเรียบร้อยแล้วญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านออกวาสาไปแล้วเนี่ยยังไม่สิ้นสุดนะญาติโยมจะว่ามันสิ้นสุดออกวาสาหรือว่าเข้าวาสาเนาะตุบีแดงในประวัติในครูบาอาจารย์ท่านอีกปรารภท่านเขียนว่าอานิสงส์ของพระสงฆ์ผู้จำพรรษาจะได้ครบยาวอีก4 เดือนญาติโยมสมมติว่าเดี๋ยวนี้ตุลาพฤศจิกาธันวามกราอานิสงส์การเข้าวาสาอานิสงส์การหยังต่างๆในตลอดช่วงเข้าพรรษายาวไปแฮม4 เดือนเป็นเรียกว่าของแถมของแถมนะญาติโยมอันนี้เข้าใจนะเข้าใจแฮมไหมนี่คือตามประวัตินะญาติโยมพวกลองฟังไปวัดไปฟังเทศแต่ละวัดเป็นจะเทศทำหนึ่งกันอานิสงส์ปวารณาออกพรรษาเปิดจะกล่าวหมดตั้งแต่ไทยมาเลยนี่หลังจากปวารณาออกพรรษาแล้วปุ๊บอย่างปีเนี่ย2565วันที่11เจ้าแจ้งก็เอาให้แล้วทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะโยมคำว่าเทโวโรหณะเป็นคำตีสวยงามเนาะเป็นคำตีศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สามารถจะเอาคำว่าเทโวโรหณะไปใจกับงานอย่างอื่นได้เลยจำเพาะเจาะจงเท่านั้นมันก็เหมือนงานกฐินกฐินจะเอามาตานผ้าป่าก็ไม่ได้เอามาตานเฮิร์นใหม่ก็ไม่ได้โอ้ตานเฮิร์นใหม่กฐินก็ไม่ได้แต่งงานกฐินตอดผ้ากฐินนอกพรรษาก็ไม่ได้ในกลางพรรษาก็ไม่ได้ลอยกระทงกฐินก็ไม่ได้จำเพาะเจาะจงเท่านั้นว่าอันนี้คือออกพรรษานะอันนี้คือผ้ากฐินนะอันนี้คือผ้าป่าและอันนี้คือตักบาตรเทโวโรหณะพอคำว่าตักบาตรเทโวโรหณะมาปุ๊บนี่ญาติโยมจะโหทันทีว่าอ๋อตกแห่งวันหนึ่งเปิ้นจะตักบาตรหมายคำว่าจะได้ญาติโยมศรัทธาคำว่าตักบาตรเทโวหระวันนี้หระวะวันนี้จะนำประวัติมาให้ญาติโยมฟังเนาะตูแดงเนาะว่าเทโวโลหณะนี่ได้ประกอบห้องเทโวอยู่ยังไงเทโวเปิ้นฟังหู้เลิงแล้วก็หู้ความหมายคำว่าเทโวนี่มาหูฟังแล้วญาติโยมศรัทธาทั้งหลายแล้วก็เบิดหนึ่งนี่ลักตูแดงไว้อยู่ตัวเดียวไผที่จะโทรมาหน้าไมค์ก็มาว่าเข้าใจอะเทโวโลหณะหเนนี่นะญาติโยมเนอะทีนี้ถึงประวัติเทโวโรหณะก็ในครั้งสมัยพุทธกาลญาติโยมศรัทธาสืบมาชั้นสมัยพุทธกาลเป็นกิจกรรมตีพุทธศาสนิกชนส่งเสริมสนับสนุนกระทำบำเพ็ญขึ้นในวันขึ้น15 ค่ำเดือน11หรือว่าแฮม1 ค่ำญาติโยมศรัทธาแต่ละการจักบาตรเทโวโรหณะนี้1 ปี 1 ครั้งนะเหมือนกฐินเนาะ1 ปี 1 ครั้งแต่เนาะจะจัดทุกครั้งก็หลังจากตีออกพรรษาแล้วใช่นะมีตัวเดียวญาติโยมก็สมัยครั้งพุทธกาลพระผู้มีพระภาคหรือว่าพระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ยพระองค์ใดเสด็จมาจากเทวโลกตามตำนานก็บอกว่าก่อนพุทธศักราช80 ปีก่อนพุทธศักราชหรือว่าก่อนพศนี่นะ80 ปีพระองค์ทรงเสด็จขึ้นไปจำวาสาตีบันดุกรรมพระศิลาอาจ
ในสวรรค์จันตวติงสาหรือว่าชั้นดาวดึงส์ครับเพื่อมหยังก็เปิดทรงแสดงพระธรรมเทศนาพระสัตตปรณาภิธรรมคือพระอภิธรรม7 กัมปีกุศลธรรมะอกุศลธรรมะจนถึงเหตุปัจจโยนี่คือมาจากพระพุทธองค์ทรงเสด็จขึ้นไปแสดงธรรมนี้โปรดภัยโปรดพระพุทธมารดาหรือนั้นญาติโยมศรัทธาตั้งหลายคำว่าสวดศพอภิธรรมมาจากไหนเพราะพระพุทธมารดาของพระพุทธองค์หลังจากที่พระพุทธเจ้าประสูติแล้วได้7 วันเนาะก็สวรรคตขึ้นไปอยู่สวรรค์จันตวติงสาหรือว่าดาวดึงส์พระพุทธองค์ก็เสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดาอยู่ตั้งบน3 เดือน3 เดือนเต็มไปสวดอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดาเสร็จสับเรียบร้อยญาติโยมศรัทธาทั้งหลายเมื่อครบ3 เดือนเรียบร้อยพระพุทธองค์ทรงปวารณาพระวสาหรือว่าปวารณาออกวสานี่แหละครบวสาแล้วจึงเสด็จลงมาจากสวรรค์จันตวติงสาเทวโลกมาสู่เมืองมนุษย์คนเฮาเนี่ยในแฮมทิพขึ้น15 ค่ำเดือน11โดยเสด็จลงมาบันไดแก้วทิพย์อย่าโยมจำนะบันไดแก้วทิพย์มี3 อย่าง3 ประการอย่าโยมฟังทางนี้ซึ่งจะตั้งระวังกลางของบันไดทองทิพย์แต่ที่แก้วทิพย์นะบัดเดียวทองทิพย์ญาติโยมศรัทธาง่ายๆว่าบันไดทองทิพย์สีทองนั่นน่ะจะอยู่ตั้งขวามืออยู่เพิกขวาเพิกซ้ายเราเป็นบันไดเงินทิพย์เงินทองบันไดทองอยู่เพิกขวามือบันไดเงินอยู่เพิกซ้ายมือโหบันไดนี่จะเป็นเทวบุตรเทวดาเนรมิตแปลงขันมาปาดทั้ง3 ขันกันนะญาติโยมปาดไปถึงไหนไปถึงยอดเขาพระสิเนรุราชตึ้งนะญาติโยมสุดวิทย์สุวิดะเขาพระสิเนรุราชเป็นตีตาแห่งสวรรค์จันตวติงสาหมายความว่าสมมติว่าสวรรค์อยู่ที่เนี่ยบนนี่นะเทวบุตรเทวดาแปลงเสกซ่อมย่อมยศสินตาหรือว่าบันได3 ขันเงินทองไปลงสู่เมืองมนุษย์ญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายปลายตีนของบันไดใกล้แผ่นดินศิลาใหญ่หรือว่าใกล้ประตูเมืองสังกัสสนครปีสถานตีพี่น้องศรัทธาประชาชนเหล่าพุทธบริษัทถือว่าเป็นสุภนิมิตสร้างพระธาตุเจดีย์ขึ้นชื่อว่าพุทธบูชานุสาวรีย์หรือว่าอัจฉรเจดีย์นี่คือความเป็นมาญาติโยมศรัทธาทั้งหลายอันนี้นั่นเมื่อพระพุทธองค์เสด็จลงตั้มขันมาเลบลอยป๊บนี่มีเทวบุตรเทวดาเนาะตัวแดงเนาะโอ้โทกังสัพปทนกังจองกำน้ำตุนกำวีกำเข่าปลาอาหารทุกสิ่งทุกอย่างผ่าจีวรผ่อนตนสบายปาการตยขบวนเสด็จพระพุทธองค์มาจากสวรรค์ตาวติงสาเป็นลงมาโปรดมนุษย์แล้วพี่น้องศรัทธามนุษย์เนี่ยคนประชาชนต่างหลายที่ปัญหาเนี่ยเป็นยินเหรอก็เป็นก็เกมเข่าน้ำกำกินตะกะผลละไม้กาน้ำกามหยังต่างๆนมเนยกาโถเลื้งกามก่อนเกมกันจะถวายใส่บาตรพระพุทธองค์นี่ญาติโยมนี่คือประวัติและก็ความเป็นมาของวันตักบาตรเทโวโรหณะทีนี้ถามว่าญาติโยมจะทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะเนี่ยจะได้เกมหยังพองก็เกมเหมือนตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนั่นเนาะเมื่อเข้าไปวันศีลวันธรรมเนาะเมื่อเข้าไปทำบุญวันศีลวันธรรมเนี่ยญาติโยมศรัทธาทั้งหลายในช่วงของการนี่ก็ตัวแดงจะเสียงเพ่นไปหน่อยเนาะเพราะว่าปินวัด2 ขีดกำใจเขากับประมาณ4-5 ขีดเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวเอาปีกไปวันเขาจะปัดแย่หูดังทั้งหลอดกันเนอะนี่ป้อมมีเสียงอย่างยังก็เดียวเขาได้หลับไว้ตัวเดียวนี่คือเทวโรหณะญาติโยมชาวทานทั้งหลายในปีนี้ก็11เนาะใน11 ตุลาก็6 โมงจากตี 5 6 โมงก็ปากันไปหมายความว่าวันที่
11ญาติโยมถือเป็นฤกษ์งามยามดีเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เพราะอย่างที่บอกไปพระพุทธองค์จะเสด็จจากสวรรค์แต่ว่าติงสารลงมาญาติโยมก่อนถ่ายอยู่หน้าบ้านหรือจะไปในวัดก็ได้ถือว่าใส่บาตรแก่ถวายแก่พระสงฆ์และถวายแก่พระพุทธองค์อันนั้นญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านอันนี้คือตักบาตรเทโวโรหณะความสำคัญบอกไปแล้วฮีดหอยประเวณีบ้านเฮาเมืองเฮาก็จะไปละจะไปเลยจะไปลืมกันเนอะเจนไหนเจนเบาก็มากินมาตานกันเนอะญาติโยมเนอะอ้าวตัวเองมีอย่างต้องฟีดฟัดแน่ยหันเนาะเขาก็กูเป็นลมประเดี๋ยวนี้นะบัจจัยวันนั้นไปโดนฝนมาโดนฝนแล้วก็เสียงแห้งไปวัดลงคอวัดลงคอวันนี้ต้องขอสุมาอภัยตัวในเสียงอาจจะแหบแห้งไปหน่อยแต่ว่าเป็นยังก็ยังมีผู้ช่วยผู้ช่วยเลยให้หานาทีที่จะไปแล้วนี่ญาติโยมเฮาก็ขอโหลดเดียวถึง10 นาที5 นาทีไปก่อนแล้วตอนสุดท้ายจะเหนือตัวแดงเมาคนเดียวกระเสียงบอกออกเสื้อท่าก็หมุนปิดเฟซปิดวิทยุไปเลยเสียงยังเสียงยังเป็ดอีน่ะปิดญาติโยมท่าต่างหลายมีความสำคัญดังนั้นวันนี้เป็นวันห่อเนาะตัวแดงเป็นวันดาตัวเจ้าตึง2 ตุนเหมือนนี้ขูดโหเรียบร้อยแล้วนะอันนี้เขามาขูดแต่ว่าแล้วมันคันยิกมันถึงเวลามันถึงคันถึงเวลามันถึงมีหันอย่างว่าก็ขูดเรียบร้อยละพาเนนก็จะขูดกันวันนี้หลายวัดหลายว่าวันนี้ก็จะเกมเนื้อเกมโตกันก็อย่างที่ตูพีเคมันบอกว่าปัดกวาดเพียววัดเพียวว่าการเพื่อจะต้อนรับศรัทธาญาติโยมมาวันผูกแล้วก็ศรัทธาญาติโยมก็ห่างดากันอยู่บ้านก็อยู่บ้านก็อยู่วัดก็ตามติสโดกกันบางคนก็เกาะตองขายห่อหนึ่งก็ข้าวต้มขนมวันผูกนี่เป็นบุญใหญ่บุญหลงศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเป็นบุญใหญ่บุญหลงตีเขาจะได้มาพบปะจะได้มากันปกตินี่ก็บ้านไผบ้านมันก็มีการมีงานนี่มันตึงป้ากันด้วยแม่นเนาะก็ไปแอวหากันเนี่ยแต่ว่าบรรดาบดาก็สดหันบ้านนี่อันนี้ก็บดีฮะมั้งเดี๋ยวมันไปทางที่บดีเพราะฉะนั้นมีการมีงานก็เดี๋ยวมาป้ากันเป็นงานบุญใหญ่บุญหลวงถึงบอกว่าเฮาแปลงใจเย็นๆแปลงใจใสๆเอาบุญใหญ่กันเฮาจะได้บุญกันเต็มตีตั้งอกตั้งใจไปกันแปลงข้าวต้มขนมไปกินไปตานหาปู่ย่าตายายตานหาผู้ที่ลงหลับไปแล้วหรือตานหาเจ้ากรรมนายเวรอารตีสะโดกก็เป็นการวันกินวันตานกันตีมนตีงานและเป็นบุญใหญ่ตัวไปก็อย่าไปลืมเนอะเอาเลยเอ็กละอ่อนปิดเทอมช่วงนี้ก็เอาเล็กละอ่อนเข้าไปตัวเอาไปเพอว่าเขาจะได้เห็นหูไปตัวเห็นหูจะได้แหมหน่อยจะได้สืบทอดได้ก่อนเอาบัตรนำไปตัวเอาไปตัวเดียวดกปล่อยละอ่อนมันก็เล่นเกมอยู่อย่างเดียวมันก็บ่สนใจมันก็บ่ฮู้ว่าไอ้อย่างเป็นไอ้อย่างเพราะฉะนั้นแล้วเอาละเอกละอ่อนติดซอยหอยตามไปบ่ต้องว่าเป็นภาระโกไปยุ่งไปหยังเพราะสถานที่วัดบ่เดียวนี้เพิ่นก็พัฒนาเพิ่นปรับปรุงละเอกละอ่อนได้เล่นได้นมโมนกันได้เพราะฉะนั้นแล้วก็ปาละเอกละอ่อนกันเข้าไปตัวไปกินไปตานไปโฮมบุญกันนะศรัทธาญาติโยมโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเขาจำจือเป็นได้แล้วมาพอแยงนี่ยายจันจอมใจมันคือพอที่บรรทับนำว่าไปอยู่เจียงไฮ้นั่นก็เดียวก็จะได้ติดต่อประสานงานแหม5 นาทีเขาก็มู่ยังหลายแล้วเขาก็จะ see you again tomorrow แล้วเนอะญาติโยมเนอะหลังจากที่ออกวาสาไปแล้วก็ญาติโยมศรัทธาก็มากินมาตานกันได้ถึงแม้มันใจแกจะกินว่าจะมันใจกินฉลามใจออกมาสามขวาสามใจจะตอดกระถินอย่างต่างๆวันทั่วไปเนาะก็อย่าจอมสามารถปากันมาได้มากินมาตานกันได้ไปกินไปตานก็บุญก็หายขาดไปไหนดังนั้นใต้ตีสุดนี้ก่อนแต่จะละไว้รูปปีแดง1 รูปธรรมาภาพก็จะขอโตไปเกมพร้อมตีวัดก่อนนะเกมเต็มพร้อมวัดศรัทธาเป็นมาลมกันห่างด้ามาพัดกวาดที่วัดนั่นก็จะย่ำกันเนอะญาติโยมเนอะไผ่ติมีจิศรัทธาจะรมครับเป็นเจ้าภาพน้ำดื่มเนี่ยน้ำเปล่าเนี่ยเฮาตมาภาพหับไว้เปิดบุญไว้50 แพ็คละ50 บาทน้ำสิงเขาเนี่ยจะเอาเล่งตุเจ้าพระเน้นแล้วก็ญาติโยม
ก็มีญาติโยมศรัทธาในติดต่ออนุโมทนามาท่านใดตีเมตตาจะหาบจะลงทำบุญกี่แพ็กก็ได้นะห้าแพ็กละ50 บาทก็ติดต่อมาได้ตีตมาภาพโดยตรงเบอร์ตีได้บอกไปตะวาก็ท่านใดที่ฟังอยู่ก็จดไว้นะมีจิตศรัทธาจะกินจะตันกระถินหรือว่าจะให้เจ้าหอมกระถินซองกระถินการนำปนะการนำเปล่า50 บาท20 บาท100 บาทก็แล้วแต่ก็เบอร์ส่วนตัวตมาภาพเนอจดเนอกดเนอญาติโยมประเมศรัทธาเนอ063-756-1681อันนี้เป็นเบอร์ของตุเจ้าเควัดสปุงน้อยเอาละอนุโมทนาบุญกินบุญตานญาติโยมต่อนนี้ขอฟังตุเบแดงต่อไปเนออายุวันโนสุขังพลังเนอแต่ว่านี่เขาหายวันนี้เป็นหาย แต่ก็ได้มาพบปะเจอสระญาติโยมกันเนาะถึงมาละบ่ลืมกันเอาละสระญาติโยมทั้งหลายเฮาก็มาอู้กันต่อแหมอย่างที่บอกว่าวันผูกวันกินวันตาลเฮาก็เกมเข่าของเกมสิ่งของต่างๆเนี่ยที่จะเอาไปตานหาเจ้ากรรมนายเวรตานหาผู้ที่ลงหลับไปแล้วก็ตามหรือตานหาเจ้ากรรมนายเวรก็ตามเนี่ยเฮาก็จะได้มีโอกาสไปกินไปตานหาเปิ้นถึงเรื่องเจ้ากรรมนายเวรสระญาติโยมต่างหลายบางคนก็ว่าเปิ้นก็เปิ้นว่าก็ว่าคือแต่จริงๆแล้วเจ้ากรรมนายเวรมันมาจากไหนมันมาอย่างใดวันนี้ก็จะได้ก้อนใกล้เอามาเล่าสู่สระญาติโยมฟังกัน เจ้ากรรมนายเวรของเฮาเนี่ยตึงวันมันมีหลายรูปแบบเคยไปแล้วหลายครั้งว่ามันมาถึงทุกรูปแบบมาแบบเฮาเป็นโตเป็นติ่นก็มีมาในรูปแบบที่เฮาพอบาหันโตก็มีนี่คือเจ้ากรรมนายเวรแต่ละเจ้ากรรมนายเวรมันเกิดมาจากไหนเจ้ากรรมนายเวรก็เกิดมาจากแรกเริ่มเดิมทีก็เป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นดวงวิญญาณต่างๆนี่แหละที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเฮาและอยู่ต่อก็คือโตของเฮานี่และโตของเจ้ากรรมนายเวรนี่เคยผูกอาฆาตกันไว้เคยทำบดีกันไว้มันก็ตอบสายกันติ๊กๆข้ามภพข้ามชาติบ่ฮู้หลายกี่ชาติเป็นกี่ชาติมันก็ติดสอยห้อยตามผูกอาฆาตแค้นกันไปติ๊กวันนี้ปีนี้ชาตินี้กูฆ่ามึงฆ่ากูมันก็วนเวียนกันอยู่อย่างนั้นในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นถึงบอกว่าเฮาเนี่ยละเว้นจากการจองเวรจองกรรมจองเวรซึ่งกันและกันเฮาอภัยซึ่งกันและกันก็เฮาบ่าอภัยกัน มันก็จะจองล่างจองผ่านจองเวรกับไปติ๊กมาในหลายๆรูปแบบอย่างตีว่าบางคนมาในรูปแบบขอบโคมาเป็นกูโผโตเมกันก็มีบางคนมาในรูปแบบเป็นปอบเป็นแม่เป็นลูกกันเป็นญาติพี่น้องกันก็มีบางทีก็มาในรูปแบบของดวงวิญญาณหรือว่าสิ่งที่เขาเล่นลับที่เขาพ่อบานกูสิ่งกูอย่างมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันบ่ใจว่าเหตุบังเอิญที่เขาต้องมาพบปะกันมาเนี่ยกูสิ่งกูอย่างเป็นเพราะว่าอายันตนะมันจะดึงดูดเข้ามาหากันจะดึงดูดตึงโตของเฮาหรือตึงคนที่เฮาเคยผูกพันเคยหู้จักตั้งแต่จาติไหนเป็นจาติไหนเฮาลองสังเกตพอสระญาติโยมทั้งหลายบางคนนี่นะกำลังหันหน้ากันใหม่ๆปุ๊บนึกขึ้นหน้าคุ้นเหมือนหู้จักเหมือนเคยหู้จักตีไหนนี่คือจิตดวงจิตวิญญาณของเฮาเนี่ยมันได้จดจำเอาไว้มันได้บันทึกเอาไว้เฮาเกิดกี่ภพกี่ชาติก็ตามเวียนว่ายตายเกิดออกมาเนี่ยจิตของเฮาเนี่ยมันจิตดวงเดียวมันก็จะลอยจะไปอยู่ลางนั้นลางนี้จะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม
จิตของเฮามันยังผูกพันกันอยู่เจ้ากรรมนายเวรก็เหมือนกันจิตอาฆาตแค้นเคยแค้นเคยฆ่าเคยฟันกันมาข้ามภพข้ามชาติบ่ว่าจะเป็นสัตว์มนุษย์ หรือว่าเป็นอะไรก็ตามต่างๆเฮาเคยไปเบียดเบียนเปิ้นตึงกายวาจาตึงใจเฮาได้เคยไปด่าเปิ้นเคยไปว่าเปิ้นเฮาเคยได้ไปทำร้ายร่างกายเปิ้นกูสิ่งกูอย่างมันผูกใจเจ็บพอผูกใจเจ็บปุ๊บมันก็เกิดอาการอาฆาตแค้นพอแค้นขึ้นมาปุ๊บมันก็ต้องมาชำระล้างโดยการล้างแค้นกันเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันนั่นเองและอย่าใดล่ะเฮาต้องจะทำอย่างใดในเมื่อเฮาฮู้แล้วว่าอันเนี้ยเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโตยมาจองล่างจองผ่านเฮาในธรรมเปิ้นถึงบอกว่าฮือเฮามันหนึ่งคือฮืออภัยสองฮือเฮามันทำบุญไปหาเปิ้นมันทำบุญไปหาเปิ้นกี่ภพกี่ชาติก็ตามที่เฮาได้จองล่างจองผ่านไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานเฮาได้ทำบุญใส่บาตรเรียบร้อยปุ๊บหยาดน้ำโกรธน้ำไปหาเปิ้นตั้งจิตอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวรพอเกิดแม่เกิดต่างๆตั้งจิตอธิษฐานเอาตั้งเจ้บ่ว่าจะข้ามภพข้ามชาติกี่ภพกี่ชาติเฮาจะจองล่างจองผ่านกันโดยการตั้งใจหรือบ่ตั้งใจก็ดีก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกันไปก็อโหสิกรรมกันไปจะไปจองล่างจองผ่านกันเนี่ยเวลาเฮาหยาดน้ำสระญาติโยมตั้งหลายเฮาตั้งจิตอธิษฐานเอาได้ทำบุญไปหาแล้วเนอเจ้ากรรมในเวรพอเกิดแม่เกิดปุพกาลีเตวบุตรเตติดาอินพรหมยมยักษ์เจ้าตีเจ้าตังแม่นางธรณีพาแม่โพศพผีไตเก่านอเมือนผีรายญาติขาดบิดพรหมถึงเปรตและสัมภเวสีตั้งหลายก็ดีนี่เฮาตั้งอกตั้งใจหยาดน้ำอธิษฐานหาเพิ่นเถอะเจ้ากรรมนายเวรของเฮาที่เพิ่นคอยจองล่างจองผ่านเฮามันจะวนเวียนอยู่กับเฮาในเมื่อเฮาได้ทำบุญไปหาเปิ้นได้ทำบุญไปหาเปิ้นปุ๊บเปิ้นก็จะได้รับส่วนบุญนั้นได้รับส่วนบุญนั้นปุ๊บจากให้กลายเป็นดีมันก็จะเบาบางลงไปเจ้ากรรมนายเวรของเฮาเปิ้นก็ก็ดีเนาะเปิ้นยังส่งข้าวส่งน้ำยังตานข้าวตานน้ำให้เฮาได้กินได้ด้อยจากการอาฆาตแค้นจากศัตรูก็จะกลับกลายมาเป็นมิตรเปิ้นก็จะอวยพรให้เฮาตึงเทวบุตรเทวดาประจำตัวเฮาก็เหมือนกันสระญาติโยมเปิ้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองเฮาตั้งจิตอธิษฐานส่งให้เปิ้นได้กินกับเฮาได้เล่งเปิ้นดีเปิ้นก็คอยปกปักรักษาคุ้มครองเฮาเปิ้นก็จะอวยพรปั่นป้อนให้เฮาได้อยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขหิมาก้าขึ้นลองเฮาบาทำบุญบาหยังหือเปิ้นเลยจำมันอย่างอันอย่างอีต่างๆนานาเจ้ากรรมนายเวรมันไม่ได้กินได้ด้อยกับเฮาเทวบุตรเทวดาที่เปิ้นรักษาตัวตนเฮาเนี่ยเปิ้นบ่ได้กินเปิ้นก็ต้องไปหาที่อื่นไปหากินที่อื่นก็เกิดอาการอาฆาตแค้นขึ้นมาเฮาก็บ่มีอะไรอย่างที่จะมาช่วยเฮาได้บางทีเคาะหามยามดีนี่เฮาบ่มีอะไรอย่างที่จะเปิงจะช่วยเฮาได้เลยเขาจะไปทิฏฐิสทายาติโยมต่างหลายจะไปทิฏฐิว่าโอ้ยฉันรวยแล้วฉันมีเงินแล้วตึงบ่สนใจละ
บ่ากินบ่าตานบ้าหือตานเก็บกับเงินจะตานก็โกเงินหมดนะโกเงินจะบ่มีบางคนล่าตำล่าก็ไปด่าเพิ่นนั้นไปเอาไปหือเยอะซื้อไปหือเยอะบ่ซอว่าหากินอันอย่างต่างๆนานาสร้างกรรมสร้างเวรเข้าไปติ๊กๆแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรเทวบุตรเทวดาประจำโตไผที่ไหนเพื่อจะมาปกปักรักษาคุ้มครองเฮาในเมื่อเฮาบ่มีน้ำใจหือเปิ้นในเมื่อเฮาบ่กินบ่ตานเป็นคนตนีบ่ฮู้จักกินจักตานมันก็เลยกลายเป็นว่านี่แหละคือเฮาได้สร้างเจ้ากรรมนายเวรจากที่ว่าอาฆาตแค้นมันก็จะแค้นต่อไปแหมมันก็จะทวีคูณขึ้นไปเนี่ยมันจะแค้นทวีคูณขึ้นไปสารญาติโยมและชีวิตของเฮามันก็จะบ่มีความสุขมันต้องมีอันเดียวอันนั้นเดี๋ยวเกิดเรื่องอันนี้วะเป็นหั่นเป็นนี่เฮาจะเจอกับทำมาหากินสวากินก็จะติดคัดปัญหาต่างๆความวุ่นวายเคาะซ้ำกำสัตว์มันก็จะมาหาเฮานี่เป็นผลพวงมาจากเจ้ากรรมนายเวรเพิ่นจะโดนบันดาลให้เฮาติดคัดกูสิ่งกูอย่างถ้าเฮามันกินมันตานแล้วก็เป็นคนหืออภัยซึ่งกันและกัน วันสำคัญตั้งพระพุทธศาสนาอย่างวันผูกหรือวันต่อไปก็ตามไปกินไปตานอย่างน้อยเนี่ยเฮาได้ช่วยเหลือพระศาสนาแล้วช่วยเหลืออย่างใดก็เฮาได้ไปส่งข้าวส่งน้ำฮือก็ตุเจ้าพระเนรที่เปิ้นเฝ้าวัดเฝ้าวางเฮาในหมู่บ้านเฮาก็ได้บุญได้กุศลส่วนหนึ่งแล้วแล้วเฮาตานไปหาคนตายตานไปหาเจ้ากรรมนายเวรเฮาก็ได้บุญกุศลแฮมส่วนหนึ่งได้สองต่อเพราะว่าตุเจ้าพระเนรเฮาจะปล่อยปะละเลยเปิ้นก็บ่ได้เพราะว่าเปิ้นอยู่ในวัดเปิ้นบ่ได้ไปสหับจ้างไถนาบ่ได้ไปเสาะวาหากินบ่ได้ไปค้าขายอย่างที่ไหนเปิ้นเฝ้าวัดไว้ให้เฮาก็ต้องไปเยี่ยมเยียนต้องไปคอยดูแลเปิ้นสารทุกข์สุขดิบเป็นอย่างใดพองเปิ้นอยู่การกินการอยู่เปิ้นเป็นอย่างใดนี่เข้าวัดมันจึงมีความสุขสัตยาติโยมก็เฮาเข้าไปวัดในวัดแล้วมันจึงเย็นอกเย็นใจเพราะอะไรอย่างเพราะว่ามันเป็นลานบุญลานแห่งการเป็นลานแห่งคุณธรรมเป็นลานบุญมันจุ่มมันเย็นแต่ละหมู่บ้านไปถึงมีวัดไว้เป็นศูนย์กลางเป็นตีเปิงเฮือสดาญาติโยมกันเฮาสร้างวัดสร้างวาเฮาระดมทุนสร้างวัดสร้างวากว่าจะนิมนต์ตุเจ้าพระเนรมาอยู่สมัยบัดเดียวก็ฮู้อยู่แล้วว่าตุเจ้าพระเนรตึงวันนี่โอ้ยหายากเหลืองมเข็มในมหาสมุทรกันเพราะอย่างไอ้ประเภทที่มาโบสถ์ก็โบสถ์ได้โบสถ์แต่อยู่ได้บ่เหมือนโบสถ์ได้บ่เหมือนแค่โบสถ์เอาจาดบางคนก็โบสถ์เอาจาดเอาเจิดบางคนก็โบสถ์แก่บนนี่แต่จะหือตุเจ้าพระเนรมาโบสถ์อยู่ยาวนี่มันยากจะไหนเพราะกิเลสตัณหาต่างๆความโลภความโกรธความหลงก็ยังมีอยู่ก็ยังอยู่ในผ่าเหลืองไม่ได้ก็ต้อง
ลาสิกขาออกไปตุเจ้าพระเนนบเดียวสังเกตพอเถอะแต่ละวัดแต่ละวาบางวัดตุเจ้ามีอยู่ต้นเดียววัดก็กว้างขวางดูแลบ่ใครไหวสามเณรก็หามาโบสถ์นี่เข้มเนอะแต่ละปีลดลงทุกปีเคยเอาสามเณรมาโบสถ์ไปเสาะหาสามเณรมาโบสถ์นี่โอ้ยลดลงเพราะว่าศรัทธาญาติโยมพ่อแม่นั่นแหละเอาไปโบสถ์เยอะเอาไปโบสถ์แค่2-3 วัน7 วันก็พอแล้วเราอ่อนมันใจเห็นสูงปุ่นไอ้อย่างต่างๆนาข้ออ้างก่อนเอาเกิดอันมันก็เป็นอันสลายญาติโยมแต่ก่อนเอาเราอ่อนมาโบสถ์เห็นมันก็ได้โบสถ์มันก็ได้เห็นเหมือนกันเห็นได้ตึงโลกตึงธรรมได้ตึงต่างโลกต่างธรรมขัดเกลาจิตใจเราอ่อนไปในโตแต่ด้วยความหักลูกผิดหันตูเจ้าไปโจรเราอ่อนโบสถ์หน่อยยังหน่อยปากันเอาเราอ่อนลนหนีกันโกเปิ้นไปยับเอามาโบสถ์ โกแทะโกว่าหันตูเจ้าเตียวเข้าไปในบ้านหน่อยปากันไปละลบไปตูเจ้ามาลบนะ ล่าตำล่าไล่โผไปลบเหมือนกันโกเปิ้นเอาโผทุกเก่ามาโบสถ์อยู่วัด แต่น่ะสดาญาติโยมคนเฮาเนี่ยบ่ต้องไปโกการโบสถ์เนี่ยมันดียิ่งเฮาเบิ่งเราอ่อนโบสถ์เนี่ยเป็นการสอนลูกในต่างตีผิดและพอเราอ่อนใหญ่ขึ้นมาเราอ่อนไปให้มาไปเป็นนั่นเป็นนี่ขึ้นมาปุ๊บตัวเก่ามาลำบากอกลำบากใจโอ้ยเอาไปโบสถ์เนาะนะให้ล่ำให้เหลือบอกก็บ่ฟังนั่นมาถึงมีกูสิ่งกูอย่างบางคนมาโบสถ์แล้วกลายเป็นหน้ามือหลังมือก็มีบางคนโบสถ์แล้วให้เหลือเก่าก็มี อันนั้นมันเป็นสันดานของมันล่ะเฮาก็บ่ว่ากันในมือเขาเอาตังทำก่อนแล้วตังโลก่อนแล้วยังก่อนแล้วอันนั้นก็ตามเวรตามกรรมเพิ่นอันนั้นถือไว้ว่าเป็นเจ้ากรรมในเวรเฮาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านผ่าเหลืองผ่านเสื้อผ้ามาหมดแล้วก็ยังนักเหลือเก่ากับป่งเลยว่านั่นคือเจ้ากรรมในเวรของเฮาชาตินี้มันเลยมาคำเฮามันมาสร้างความเดือดร้อนให้กับเฮาก็มันทำบุญหยาดน้ำไปหาเจ้ากรรมนายเวรไปโตไปตินก็ตามเจ้ากรรมนายเวรตีบาหันโตหันตินก็ตามเอาก่อนหยาดน้ำไปใส่บาตรทุกครั้งหยาดน้ำทุกครั้งสดาญาติโยมหยาดน้ำลงธรณีนั่นหือเป็นได้หับหู้บุญกุศลจะได้ไปถึงเว้ยเนี่ยมันเป็นการที่เราเวียนว่ายตายเกิดเป็นการจองล่างจองผ่านกันถ้าเฮายังเล่งลูกในต่างตีพิษอยู่บ่อยากคือลูกโบดโกลูกเฮนบาดตันสุดท้ายเราอ่อนไปปุ่นมีเวลาหนักวัดบ่ฮู้จักแล้วไปเล่นเกมเล่นโอ้ต่างๆนาขณะจะกินข้าวมือให้ข้างนึงก็กำโทรศัพท์มือให้ข้างก็จำเข้าเอาเนี่ยมันเป็นอย่างเอี้ยถึงบอกว่าเราต้องเอาธรรมะเข้าคมเอาธรรมะเข้าจวยก่อนเอาไปเยะบะทำเยะบะเอาธรรมะเข้าคมเฮาจะมาลำบากใจที่หลัง
ลำบากใจทีหลังแล้วมานึกนี่แล้วมาโตดไม่ต้องไปโตดละอ่อนเฮาต้องโตของเฮาเอง ว่าเฮาสอนลูกเฮาแนะนำลูกในต่างตีบดีเฮาต้องปล่อยละอ่อนมันไปหาประสบการณ์ไปเรียนรู้ไปหาประสบการณ์ต่างๆมาใจมาอยู่ในโอวาทอยู่ในสายตาเฮาตลอดละอ่อนมันต้องเรียนรู้โดยการเห็นตัวในการที่ได้ประสบการณ์ตัวละอ่อนถึงจะช่วยเหลือตัวเก่าได้ก็เฮาบอกเฮาคอยป้อนคอยประคบประงมอยู่ตลอดเวลาละอ่อนมันเย่อย่างบ้าจางหรอกเผื่อเฮาเย่อย่างเย่บ้าจางเย่อย่างดีเย่อย่างได้ก่อนต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเฮาต้องเจอลูกดีเจอลูกเป็นคนดีของสังคมและช่วยเหลือตัวเก่าได้เฮาต้องปล่อยให้ละอ่อนได้เห็นหู้เองมันจะได้หู้อันนี้คือเจ็บอันนี้คือผิดอันนี้คือถูกเฮาบ่ได้เล่งมันตลอดหลอดฟังเจนตายนี่ได้ล่ะเฮาเล่งโดยเฮาหมดบุญไปแล้วเนี่ยละอ่อนมันก็สามารถเอาตัวรอดได้บางคนเนี่ยอย่างที่บอกว่าเล่งลูกแล้วเยอะยังลูกมาดึกมาดื้อมาลึกมาดื้อล่ำเหลือสอนก็บอกฟังมีหลายคนมาถามทุกปีก็บอกในเมื่อโบสถ์ก่อนแล้วอะยังก่อนแล้วมันก็ยังเหมือนเก่าเหมือนหลังยังแบบปรับปรุงซ้ำให้หรือเก่าอันนี้ก็อย่างที่ว่ามันโสดมนมันหยาดน้ำไปหามันทำบุญหาเจ้ากรรมนายเวรถือไว้ว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเฮาที่มันได้โตยเฮามาใจหนีกันในถึงวันนี้จนกว่าจะหมดกรรมหมดเวรกันไปอย่าอู่ตามข่าวที่กำลังดังเจอว่าสัทญาติโยมกูคนก็น่าจะหู้น่าจะพอข่าวกันแล้วโดยความเขตหรืออะไรอย่างต่างๆก็ตามคือเขาใจอารมณ์เป็นการเป็นติตั้งบ่ได้ใจสติใจอารมณ์แต่พอเกิดเหตุยังขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยตั้งฝ่ายญาติพี่น้องฝ่ายตั้งแม่ของผู้ต้องหาหรือว่าผู้ที่ก่อเหตุเพิ่นก็บอกว่าจาติแล้วเพิ่นได้ฆ่าได้ฟันได้นี่กันไปมันก็ถูกสัทญาติโยมทั้งหลายเขาอาจจะมีการที่เคยผูกอาฆาตกันมาจากคนหู้จักบ่หู้จักบ่หู้ก็ต้องมาฆ่ามาแกล้งมาฟันกันก็มีโซนในการที่ว่าเจ้ากรรมนายเวรกันและต่อไปก็จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันต่อไปแฮมมันก็จะผูกอาฆาตกันไปอย่างเอี้ยแต่เป็นว่าบาดสมควรที่จะออกมันแน่ในแนวตีว่าสถานการณ์เป็นห้อว่ากาลเทศะก็เลยโดนโจมตีไป สุดท้ายมาเนี่ยบาปกรรมถึงว่ามันมีจริงมีแต่บาจ้าก็เร็วบาจาดหน้าก็จาดเนี่ยบ่าวันใดก็วันหนึ่งยกตัวอย่างติวานี่คดีที่ผ่านมาโตเก่าได้ไปฆ่าลูกเปิ้นโตเก่าได้ไปทำให้ลูกเปิ้นไปพากชีวิตลูกหลานเปิ้นพากชีวิตโผแม่เปิ้น
ช่วงเวลาบัดตั้นข้ามวันโต๊ะเก่าก็ต้องพากลูกพากเมเนี่ยกรรมมันโตยตันในเมื่อไปสร้างกรรมสร้างเวรขึ้นมาแล้วใจอารมณ์แล้วพอได้สติปิกคืนมาพอสติปิกฟื้นคืนมาปุ๊บนึกขึ้นได้ว่าโอ้ยเกิดความโกรธละอายต่อบาปละอายต่อบาปเกิดความโกรธขึ้นมาแล้วทีนี้ถ้าอยู่เป็นคนนะจะต้องโดนประณามจะต้องโดนนักจะต้องโดนหันโดนนี่ต่างๆนานาก่อนในเมื่อเยอะมันตันเห็นแล้วไปทางใดอย่างใดก็บ่ได้แล้วหนีก็บ่พ้นแล้วโตเก่าก็ต้องมาพากลูกพากเมจากโตเก่าไปแหมโดยการปิกไปบ้านก็ไปยิงลูกยิงเมสุดท้ายยิงโตเก่าเนี่ยบาปกรรมมันโตยตันหันเลยเฮาไปพากลูกพากเมเพิ่นมาโตเก่าก็ต้องพากลูกพากเมโตเก่าไปสุดท้ายแล้วสร้างตราบาปไว้เหอะโตเก่าจิตวิญญาณไปก็บ่สงบโดนกฎหมายลงทันถึงกฎหมายจะลงทันหรือว่าลงโทษบ่ได้กฎแห่งกรรมกฎแห่งกรรมนี่แหละต้องไปใจหนี้กรรมเนี่ยบ่ฮู้กี่ภพกี่ชาติขนาดจิตวิญญาณบ่อยู่มีแต่ร่างกายแต่ละวัดยังปฏิเสธโดยกันบ่อยากจะเผาแหมซ้ำนี่คือโดนธรรมชาติลงโทษกฎหมายทำอย่างบ่ได้แต่ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยลงโทษหาที่เผาแทบบ่ได้โดนปฏิเสธและจิตวิญญาณตัวเก่าที่ลองลอยไปนะได้ลอยไปด้วยความแค้นของหลายๆชีวิตโดนสาปโดนแจงจากหลายๆญาติพี่น้องของผู้ที่สูญเสียไปตายไปก็เป็นอู่ง่ายๆว่าตายไปตึงโดนสาปโดนแจงไปแล้วเกิดพอแต่ว่าจิตจะอยู่เป็นสุขก็เนี่ยคนเฮาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายยับยั้งชั่งใจใจสติเป็นตีมันจะไปเอาอารมณ์เป็นใหญ่ความแค้นของเฮาแค่แค้นแค่คนเดียวหรือแค่บะกี่คนแต่เฮามาระบายกับคนหลายๆคนหลายๆชีวิตฟังแล้วมันหดหู่จากหลายๆชีวิตเนี่ยเป็นผ้าขาวตีไล่เดียงสาที่บ่ได้ครับบ่มีโอกาสได้รับรู้อย่างเลยแต่ก็จากไปโดยที่ว่าบ่ได้รู้โตเนี่ยเป็นอุทาหรณ์สอนใจสดาญาติโยมทั้งหลายเฮามันทำความดีมันสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้เฮาบ่ฮู้ว่าเหตุการณ์หรือว่าอุบัติเหตุอะไรอย่างต่างๆมันจะเกิดขึ้นเมื่อใดมันไม่ได้แจ้งเฮาลงหน้า
แต่อย่างน้อยเนี่ยเฮาได้มีเกาะกำบังโดยการบุญของเฮาที่เฮาได้สร้างได้ทำเนี่ยมีเทวบุตรเทวดาประจำองค์เฮาคอยรักษาปกปักรักษาเฮาเนี่ยเกิดเหตุยังขึ้นมาเฮาจากนักกลายเป็นเบาได้ก่อนเฮาบ่สร้างเจ้ากรรมนายเวรมันก็โตยเฮามาติ๊กๆบางคนกรรมใหม่บุญเก่าใจบุญเก่าอยู่บุญใหม่บ่สร้างบ่เติมเต็มใจกินกับบุญเก่าติ๊กๆมันก็หมดไปเปรียบเหมือนโกมเฮานี่ลูกโกมตามไฟสมัยบ่ก่อนนี่นะหรือตะเกียงนั่นเฮาเติมน้ำมันเอาไว้แล้วจุดไฟนั่นคือบุญเก่าของเฮาน้ำมันคือบุญเก่าของเฮาไฟแสงสว่างที่ส่องความสว่างให้เฮาหันนั่นคือชีวิตของเฮาแต่เฮาใจไปตึงวันโดยบัดเติมน้ำมันเข้าไปบัดเติมบุญใหม่เข้าไปสุดท้ายมามันก็หมดลงเพราะมันมีอะไรอย่างที่จะมาช่วยเฮาได้เนาะเหมือนกันศรัทธาญาติโยมถึงบอกสั่งสมบุญวันละนิดวันละหน่อยบุญเล็กบุญน้อยยังก็ทำไปเถอะอย่างที่บอกทำบุญประจำเป็นจะต้องใจปัจจัยอย่างเดียวคือเฮาพอเป็นวันนี้จะไปวัดมาเนอนุโมทนาบุญตัวเนอนี่เฮาก็ได้บุญเกิดแล้วบุญก็เกิดจากเฮาละเพิ่นไปทำบุญหั่นทำบุญนี่เฮาไม่ได้ไปเฮายกมือไหวหรือเฮาอยู่กับบ้านฟังธรรมะตุเจ้าพระเนนหรือว่าเฮาอนุโมทนาบุญกับเพิ่นบอกธรรมะไปหรือไปสอนธรรมะอย่างที่ว่าบุญกุศลดังนั้นเล็กๆน้อยๆคือเฮาสั่งสมไว้มันก็จะติดสอยห้อยตามเฮามันจะสะสมไปเรื่อยๆขอให้เฮามีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลศรัทธาญาติโยมจิตใจเฮาตกแล้วบ่จำเป็นต้องหอบเงินหอบทองบ่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรอย่างที่มันใหญ่โตเฮาก็สามารถได้บุญได้กุศลสร้างบุญสร้างกุศลได้3อย่างกึศดีอู่ดีทำดีที่อยู่ในโตของเฮาเนี่ยบ่ต้องไปลงทุนในอย่างเลยเต้าอี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลน่ะเฮาบ่เคยไปกึศให้ไผบ่ไปว่าไผบ่ไปหยังไปเยอะหยังก็เรื่องเปิ้นอันนั้นก็คือชีวิตไผชีวิตมันเฮาจะไปเอาโตเฮามาเป็นบรรทัดฐานเฮาเกิดเป็นคนเฮาจะได้เป็นไม่บรรทัดทุกคนทุกชีวิตจะต้องมาเหมือนฉันทุกคนทุกชีวิตจะต้องไปอย่างอี้ต้องโตยกูสิ่งกูอย่างมันเป็นไปบ่ได้ชีวิตไผก็ชีวิตมันจิตไผใจมันจริตของแต่ละคนเนี่ยมันบ่เหมือนกันดูบางคนชอบอันนี้บางคนบ่ชอบบางคนชอบอันนั้นบางคนบ่ชอบแล้วเฮาจะหือกูคนเนี่ยมาชอบเหมือนเฮาอย่างเดียวเป็นไปบ่ได้เหมือนกันคนตึงโลกเนี่ยเฮาคนเดียวจะหือคนตึงโลกเนี่ยมานี่เฮามันก็เป็นไปบ่ได้อยู่เหมือนกันจะทุกคนจะต้องรักฉันนะทุกคนเนี่ยห้ามเกลียดฉันนะเฮาไปห้ามเขาได้ก็มันก็บ่ได้มันมีปนกันไปเฮาต้องทำใจเฮาจะหือเปิ้นฮัก
เฮาทำตัวมันดีก็เฮาทำตัวดีแล้วเปิ้นจะจังจะยังอันนั้นก็เรื่องของเปิ้นละแต่เฮาถือว่าเฮาทำดีที่สุดละเฮาได้ทำดีแล้วเปิ้นจะจังก็เรื่องของเปิ้นอันนั้นก็เป็นกรรมของเปิ้นละเฮาจะไปบังคับเปิ้นว่าต้องมาฮักเด้อจะต้องมาเจอหน้าจะต้องมาไหวฉันนะจะต้องมาไหวกูเนาะอย่าอันใหญ่มันบ้าได้เฮาบังคับมันบ้าได้กูสิ่งกูอย่างมันอยู่ที่ว่าเฮาวางโตอยู่ที่เฮาทำโตเฮาทำโตเฮาอย่างใดเฮาก็จะได้ผลตอบรับอย่างอันมันอยู่ที่ว่าเฮาทำจะดีจะโชว์อยู่ที่โตเฮาทำจะสูงจะต่ำอยู่ที่การทำโตเฮาไม่ต้องไปบังคับว่าต้องไปแคร์ไปวอลลี่ว่าโอ้ยคนนั้นก็บ้าฮักคนนี้ก็บ้าฮักคือมาอยู่ที่โตเฮานั่นแหละก่อนเฮาทำโตดีเปิ้นบ้าฮักก็เรื่องของเปิ้นเปิ้นจะจังก็เรื่องของเปิ้นแต่เฮาฮู้โตเฮาดีว่าเฮาดีพอแล้วเฮาก็ไม่ต้องไปสนใจละเรื่องอื่นกับคนอื่นอันนั้นมันจิตใจของเปิ้นจิตใจของเปิ้นจะอย่าได้ก็เรื่องของเปิ้นแต่เฮาถือว่าเฮาทำดีเฮาพอใจแล้วมีสายโทรศัพท์เข้ามาเดี๋ยวสกรรมกันเนอะเดี๋ยวจะหับสายหน้าใหม่จดเบอร์โทรกันเอาไว้สระญาติโยมทั้งหลายวันนี้อยู่ตนเดียวอยู่รูปเดียวแต่ก็จะจะประคับประคองกันไปก็นำสิ่งต่างๆเนี่ยมามากันจดเบอร์โทรกันไว้เนอะไผที่ยังไม่ได้จดหรือว่าจดบัตรตัน0826112245 0826112245คำเดียวเขาเปิดสายหน้าไมค์ก็โทรกันเข้ามาฟังแล้วเป็นอย่างใดวันนี้บางคนก็ทำการทำงานไปโดยบางคนก็กำลังเกาะตองห่อข้าวต้มขนมกันฟังธรรมะไปโดยมันก็โมนก็งันจิตใจเขาก็เป็นสุขหรือบางคนฝนยังตกอยู่กาน้ำยังโถมอยู่กาอย่างใดเดียวก็มามากันได้ตีเบอร์โทรศัพท์โทรแหมข้างหนึ่ง0826112245ไผ่ฟังอยู่ตั้งใดจ้าอย่างใดก็โทรกันเข้ามาเอาละเราจะเปิดสายหน้าใหม่ดีกว่าเนาะจะได้มีคนมาช่วยกันช่วยกันว่าจะใครโหกันจะได้โมนกันโทรกันเข้ามาได้เนอะแต่เจ้าโทรมาแล้วอย่ามาหับตอนนี้เราจะเปิดสายหน้าใหม่ละ0826112245โทรเข้ามามามาตักมาตายมาเฮอกำลังใจกันเนอะตีเบอร์โทร0826112245ตอนนี้เปิดสายหน้าไมค์กันละดักแซบดักซอยวันนี้ไปทางใดกันจ้า FC สารากลางวาใดวันนี้จะไปซุ่มฟังอย่างเดียวเนอะหลักฟังอย่างเดียวบ่ยอมโทรมานี่นะเดี๋ยวน้อยใจเนอะ โทรเข้ามากันได้เนอะระหว่างที่โทรตุ๊ปี้ก็จะรอสายโทรศัพท์นี่ตุ๊ปี้ก็จะจะไปเรื่อยวันนี้ต้องขอสู่มาอภัยเซ็งแหบเซ็งแห้งกันไปหน่อยหลังจากไปโดนฝนวันนั้น พอดีตากฝนหน่อยหนึ่งก็เป็นละเจ็บไข้ได้ป่วยก็ระมัดระวังกันเอาตัวเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยอากาศตอนนี้มันกำลังแปรปรวนกำลังเปลี่ยนแปลงจะเข้าหน้าหนาวแล้ว
ห่มผ้าเวลานอนก็ห่มผ้าห่มผ่อนกันเนาะจะได้ร่างกายจะได้อบอุ่นจะไปปล่อยร่างกายมันนี่แล้วเดี๋ยวรับสายก่อนนะเจริญปอนฮัลโหลเจริญปอนอยู่คนเดียวกับรู้จักปันปอนเนาะรู้จักอูเนาะดูตังมีไผอยู่รูใหม่ดีปันปอนรับขนาดแม่ลำก้อนเนี่ยก็รับพยาทางตะก้าและเสียงแหบเสียงแกงเนี่ยไอ้ปันปอนราคาสายเนาะปันปอนราคาสายสิงหาแสงเราฟังไปได้พองวันนี้แดดดีเนาะอากาศมันเป็นอากาศเปลี่ยนแต่ยิ่งคนกรุงแพ้เนี่ยโอ้โหทันทีเลยเนาะใจขนาดตอนนี้นะเราอากาศแพ้อากาศจะมาถึงนี่ท่านมาถึงกับเชียงรายนี่เขาหูซื้อเลยใจเจ้ามันเวแต่เจ้าโดนลองฝนหน่อยเดียวได้เสียงแหบเสียงแห้งแล้วฝนนี่อันนี้กว่าพิษแพงกว่าแดดนะเจ้าใจนี่เขาโดนแดดนี่เป็นอย่างตัวนี้นิดเดียวก็เอาละไปจะไปวัดกันลูกเป็นวัดเป็นไข่กันนะดาวใจแล้วห่อข้าวต้มขนมแล้วก็ห่อข้าวต้มขนมล่ะเจ้ากำลังเตรียมอยู่ค่ะวันนี้กำลังเตรียมอยู่เนาะต้องตองก็เพ่งตองแต่รู้เจ้าใจบุญรักษาเนอะสาธุกำลังเกมเกมโตเกมนี่กันตอนนี้โทรกันเข้ามาได้เนอะ0826112245วันนี้กึกกักหน่อยสู่มาอภัยด้วยรายการสดมันก็เอียดเนาะศรัทธาญาติโยมโทรกันเข้ามาได้เนอะ0826112245มาตักมาตายมามามาหือกำลังอกกำลังใจกันเฮาก็ระหว่างรอสายนี้ยังมีเวลากันอยู่เนอะโทรกันเข้ามาได้ตัวปีก็จะจะเป็นกูเป็นกีมกันไป กำโบราณเป็นกำก่อนโบราณไปนี่ศรัทธาญาติโยมเปิ้นได้ก้อนใกล้เอาไว้ว่าถ้าบ่อยากเจ็บป่วยมันรักษาศีลถ้าอยากมีอันจะกินก็มันทำทานถ้าอยากจะมีบริวารจะไปแล่งน้ำใจถ้าอยากมีตีเปิงปาอาศัยมันทำดีถ้าอยากจะมั่งจะมีขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนเปิงตัวเองได้ต้องพอโตเก่าออกบอกโตเก่าได้ใจโตเก่าเป็นแล้วเฮาก็จะหันความสุขความเจริญเกิดขึ้นกับโตของเฮามันก็ตามที่เปิ้นว่าถ้าเฮาบ่อยากจะเจ็บป่วยก็มันรักษาศีลก็เฮารักษาศีลเฮาบ่ไปเดือดร้อนไผบ่ไปทำลายชีวิตจิตใจของไผเฮาบ่ไปพากชีวิตเปิ้นชีวิตของเฮาก็จะมีความสุขป้นมนทินเฮาก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเฮาก่อนเฮามีศีลมีธรรมแล้วเนี่ยตัวเฮาก็มีความสุขจิตใจเฮาก็มีความสุขถ้าอยากมีอันจะกินมันทำตานยิ่งก็ยิ่งได้ยิ่งให้ก็ยิ่งมียิ่งทำก็ยิ่งได้นั่นจะไปธนีจะไปขี่เหนียวอย่างตีไปแต่เจ้านั่นเฮามีพอกินพอใจหรือพอมีอันจะกินเฮาก็มันทำกินทำตาน
มันทำบุญสร้างสเสบียงบุญไว้กับโตเก่าในเมื่อเราเปิดตั้งเจ้ากรรมนายเวรแล้วเราเปิดตั้งเปิ้นก็จะเปิดตั้งเฮาได้อยู่ได้กินบ่เฮาได้อดได้อยากถอยที่ถอยอาศัยซึ่งกันและกัน ถ้าอยากมีบริวารจะไปแล่งน้ำใจนั่นก่อนเฮาอยู่ในโซนโลมนี่สัทธาญาติโยมอยู่ในโซนโลมเป็นมีการมีงานวัดวาอารามมีการมีงานในหมู่บ้านบ่ว่าจะเป็นงานอะหยังก็ตามเฮามีน้ำใจเฮาไปช่วยเหลือเปิ้นยิบหันหน่อยหนึ่งกำหันหน่อยหนึ่งปะปะแปะแปะไปอย่างน้อยเปิ้นได้หันหน้าหันตาตกเป็นการเป็นงานของเฮาล่ะเปิ้นก็จะนึกขึ้นได้มันเคยไปช่วยการช่วยงานบ้านหันบ้านนี่เวลาเฮามีการมีงานเปิ้นก็ไปช่วยเฮาบ่มีความแรงน้ำใจไผที่เป็นเจ้านายเจ้าคนนายคนก็ต้องให้กำลังใจกับผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาจะไปใจหมิ่นใจหินใจบดีบดักต่อบริวารหันเปิ้นเป็นบริวารหันเปิ้นเป็นลูกน้องก็คมก็เขก็แกล้งก็ว่าเป็นสารพัดสารเพบ่มีน้ำอกน้ำใจจ้องจับพิษจ้องเอาพิษเปิ้นอันนี้เกิดกี่จาดก็บ่มีบริวารบ่มีไผมาคอยอยู่ใต้บังคับบัญชาเป็นคนที่แรงน้ำใจ ถ้าอยากมีตีเปิงป่าอาศัยต้องหมั่นทำดีก่อนเฮามีคุณงามความดีสรญาติโยมก่อนเฮามีคุณงามความดีอยู่ที่ไหนตั้งใดนี่นะถึงเฮาบ่มีที่อยู่ที่กินหรือเฮาไปตกตุกได้อย่างอยู่ที่ไหนเนี่ยมันตึงมีอันช่วยมีคนมาคอยช่วยเหลือมาคอยจุนเจือคอยเป็นตีปรึกษาคอยเฮือตีอยู่อาศัยเฮาได้ก่อนเฮามีคุณงามความดีเราเฮาว่าทำคุณงามความดีบ่ได้ทำความดีสักอย่างก็ละเหเล่ร่อนไปมันบ่มีอะไรอย่างมาช่วยเฮาได้กำโบราณบักเก่าเพิ่นนึงได้บอกว่าคนดีตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ก็คือมีอันช่วยเหลือเฮาคอยจุนเจือเฮาในคุณงามความดีถ้าอยากมั่งอยากมีต้องขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนอันนี้ก็สำคัญลองเอาใครรวยหันเปิ้นรวยใครรวยใครมีเหมือนเปิ้นแต่เฮาขี้ข้านรอกับความหวังรอกับความฝันลมแรงมันบ่เกิดประโยชน์อย่างรอสุดจาดก็ตึงบ่มีวันรวยคนตุกนี่เป็นหัวเป็นตุกแต่เป็นขยันทำมาหากินขยันทำกูสิ่งกูอย่างเพื่อหือได้มาบ่ว่าจะเป็นปัจจัยหรือสิ่งต่างๆที่ตัวเก่าต้องการมันก็เก็บหอมล้อมลิดไปใจจ่ายอย่างประหยัดมีหยังก็กินบางคนนี่เอาหน้าไว้ก่อน
บ่มีก็ไปกู้ไปยืมบ่มีก็ไปหาทำทุกวิถีทางเพื่อเจอตัวเก่ามีหน้ามีตาแต่เบิ่งในตั้งในแล้วเนี่ยมันโกงเข้าตำห้าที่ว่าเข้าตำห้าที่ว่าอย่างเปิ้นว่าจะจนจะตกจะอย่าได้ก็ไอเป็นหนี้บ่ว่าเอาหน้าไว้ก่อนนั่นบ่มีก็ไปกู้ไปยืมไปขอเปิ้นมาไปชกชิงวิ่งราวเปิ้นมาเพื่อที่จะเอามากู้หน้าตัวเก่าโดยท่าแท้ตีแต้แล้วเนี่ยใส่โกง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยศรัทธาญาติโยมขอสู่มาเดี๋ยวจามกัน โรคภัยไข้เจ็บมันเป็นธรรมดาสู่มาอาภัยกันตัวเนี่ยเฮาว่ามีก็หือหิหือหาบ่ต้องไปโรยตัวไปโลนโตยเปิ้นโรยก็เป็นบุญวาสนาของเปิ้นจะเย่อย่างใดเปิ้นจะเอามาจากไหนก็เรื่องของเปิ้นแต่เฮามันขยันประหยัดอดทนเต้าอี้สักวันหนึ่งก็เป็นวันของเฮาไม่ต้องไปหวังรวยตังหลักไปติ๊กการพนันไปอะไรอย่างต่างๆนานามันรวยกำเดียวแหละของหมู่นั้นมันมาเร็วมันก็ไปเร็วแต่มันไม่ได้เป็นความภาคภูมิใจของเฮาความภาคภูมิใจของเฮาโดยหยาดเหงื่อแรงงานของเฮากินรับสบาย กินรับสบายเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเป็นหนี้เป็นสินเปิ้นบ่มีไผมาทวงหนี้ทวงสินเฮาตึงวันเนี่ยพ่อเอาโอ้ยบ่มีก็ไปกู้ไปยืมเปิ้นมาก็ด้วยความจำเป็นเฮาก็เข้าใจแต่บางทีมันบ่อั้นน่ะได้ยืมให้เตอหนึ่งอันนี้เจ้านี่บัตันส่งเด้อมีส่งไปเอาน้ำเจ้าหนึ่งเอาน้ำเจ้าแล้วมาส่งน้ำเจ้าหนึ่งโปะกันไปโปะกันมาหวันกันไปหวันกันมาเป็นหางหมูเป็นดิ้นพอกหางหมูไปสุดท้ายแก้ปัญหาบ่ได้มันอีลุงตุงนั่งไปหมดเลยถึงเวลาปุ๊บกับมากันละโมงมาละเด็กกันนั้นก็มากันนี่ก็มาเข้าออกสดมันจะไปไหวที่ไหนเพราะอย่างมันเกินโตอันนี้ไม่ได้ว่าไผ่สนญาติโยมเฮาอู้ตามเนื้องานตามที่เฮาได้ฮู้ได้หันมานี่มันเป็นอย่างอี้แต่มันก็เลยเกินโตแล้วก็ล้นขึ้นมาปุ๊บหาทางออกบ่ได้ก็ปิดชีวิตตัวเก่าเฮไม่ใช่จะจบนะคนภายหลังเดือดร้อนตัวเก่าเอาตัวรอดไปละก่อยๆเย่ก่อยๆทำก่อยๆสร้างไปศรัทธาญาติโยมมีต่อใดเฮาก็ไปต่ออันก่อนบ่ต้องไปโลนโตยไผบ่ต้องไปหันเปิ้นมีก็ไข่มีโกน้อยหน้าโกเสหน้าบ่มีก็ไปหาไปยืมมาเป็นหนี้เป็นสินเปิ้นสุดท้ายตัวเก่าก็เดือดร้อนเนี่ยก็เอามาเล่าสู่ศรัทธาญาติโยมเป็นการเตือนสติว่ารักความจริงแบบเหตุการณ์ตึ้งวันเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นอย่างอี้
ก็ลองก้อนใกล้เอาแล้วก็เอาไปอุไปไปกึดพอว่าเราจะแก่อย่างใดปัญหากูคนมันมีสระญาติโยมมันมีเหมือนกันหมดกูคนบ่ว่าตุเจ้าพระเนนปัญหามันเกิดขึ้นแต่เราจะแก่อย่างใดแก้ปัญหาอย่างใดปัญหานักปัญหาเบาปัญหานี้เราจะไปหวังให้คนนั้นคนนี้มาแก้ให้เราเนี่ยมันแก้บ่ได้ปัญหาไผปัญหามันแต่ละคนปัญหามันจะแตกต่างกันไปมันก็เลยบ่เข้าใจว่าจะแก้ปัญหาให้คนอื่นได้อย่างใดไผบ่โดนเองบ่ฮู้ปัญหาแต่ละปัญหาเฮาผูกเองเฮาก็ต้องแก้เองในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเฮาก็ต้องแก้จะแก้วิธีใดใจสติใจความอดทนก่อนไปโดนตัดสินหนีปัญหามันหนีบ่พ้นหรอกมันต้องไปตัดสินไปทำอย่างนั้นเพียงแต่ว่าเฮาถอยหลังออกมาก้าวหนึ่งแล้วก็เฮาตั้งสติให้ดีอยู่กับโตเก่าทบทวนพอบัดเดียวเหตุมันเกิดไอ้หยังมันเกิดมาจากไหนต้นเหตุคือไอ้หยังเราจะแก้อย่างใดนี่ค่อยๆกึดไปค่อยๆแก้ไปไผบ่อยากให้มันเกิดหรอกปัญหาแต่มันก็หนีบ่พ้นมันเป็นสัจธรรมปัญหาเล็กปัญหาน้อยแต่ละปัญหาต่างคนต่างมีปัญหาที่แตกต่างกันไปมันเพราะฉะนั้นแล้วมันบ่มีไผที่มาช่วยเหลือได้นอกจากตัวของเฮาเองล่ะที่จะช่วยเหลือตัวของเฮาได้ โทรกันเข้ามานะสระญาติโยมทั้งหลายดักแซบดักสอยเมากะห่อข้าวต้มขนมห่อหนึ่งกันกะหรือบางคนก็ไปเกาะตองกันอยู่ปล่อยตุปีอยู่ตนเดียวเสียงก็บ่ไข่มี แต่ว่าเป็นยังประคับประคองกันไปเดี๋ยวสักกรรมก็จะไปออกกำลังกายโดยการเพียววัดเพียวว่าเหมือนกันคือมันเป่งมันวะให้หน่อยเนี่ยเดี๋ยวจะป้าลูกเนนไปเก็บกวาดไปดูดไปเพียวศาลากันไปตัดต้นไม้ที่มันใหญ่มันนี่มามันจะได้เป่งได้วะวันผูกก็อย่างที่บอกเป็นบุญใหญ่เป็นวันศีลใหญ่พระใหญ่เฮาก็จะได้เข้ามาแบบสบายอกสบายใจบ่ต้องมาติตายบ่ต้องมาว่ากันตุเจ้าโมนี่วะวันศีลใหญ่แต่ก็บ่เย่อย่างกำแล้วฮอวัดก่อหกอย่างต่างๆนั่นน่ะเดี๋ยวเป็นวิบากกรรมกันให้หมดมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันให้หมดมันบ่ดีเพราะฉะนั้นอย่างทำได้เฮาก็ทำไปตับแต่สระญาติโยมก็เหมือนเก่ากันคนเฒ่าคนแก่นี่เพียวบ้านเพียวจ้องปัดกวาดนะเพราะอย่างน้อยเฮาจะได้รับบุญใหญ่ภาวนาออกภาษากันรับบุญใหญ่กันก็ปัดกวาดเช็ดถูกันไปโจรลูกโจรหลานเยอะกันไปเดี๋ยวทุกปีก็จะโจรเอาสามเณรกันนี่ไปเก็บกวาดไปปัดกวาดกัน โทรมามามานี่กันได้นะ0826112245วันนี้ดักแซบดักสอยเป็นอย่างใดจะฟังอยู่ตั้งใดโทรมาเนอะบางทีก็ตุเจ้าก็บอกว่านางอยู่ในห้องทรงตั้งนอกเป็นอย่างใดพงก็บอกว่าเป็นฟังอยู่กาหรือว่าคืนอย่างเป็นอย่างใดรบกวนอย่างใดก็แนะนำกันได้บอกกันได้ตอนนี้นึกว่าตอนนี้ตุปีเกิดว่าต่างเครือข่ายต่างสถานีนี่คงบ่มีปัญหาแล้วเพราะว่าเราได้ปรับปรุงแก้ไขไปแล้วเพื่อสระญาติโยมจะได้ฟังแบบบเสอารมณ์ฟังธรรมะแบบบเสอารมณ์ก็ติตายหรือว่าคือกำลังใจกันได้โทรกันเข้ามา0826112245
112245วันนี้เราก็จะอู้กันไปเรื่อยๆเนาะหลังจากออกภาษาไปแล้วแต่เจ้าตุปีเคปุก็ข้างไว้เอาว่าตักบาตรเทโวกุปีก็จะได้ไปโรงงานตักบาตรเทโวตีวัดพระพุทธบาทตากผ้าจังหวัดลำพูนแต่ปีนี้รู้สึกว่าเปิ้นจะเอาแค่นิมนต์ตุเจ้าแค่50กว่ารูปก็ปีนี้ตุปีก็กะว่าจะโจรตุเจ้าพระเนนในวัดเฮานี่ทำกันตีวัดบ่ได้ไปโลมเปิ้นก็เพราะว่าจะได้บ่ลืมฮีทอยบักเก่าของเฮาพออย่างน้อยมันจะได้ทบทวนละอ้อยละอ่อนเพื่อก็จะได้ฮู้ว่าตักบาตรเทโวคือไอ้หยังอย่างแล้วจะต้องไปตักบาตรเทโวอย่างตีตอนต้นรายการก็ได้สทธาญาติโยมฟังกันแล้วความเป็นมาเป็นไปสทธาญาติโยมฟังแล้วก็สามารถนำไปเล่าสทธาเหือละเอกละอ่อนหือลูกหือหลานได้ฟังกันได้สมัยพระพุทธเจ้าเพิ่นไปเข้าภาษาอยู่ปุ่นอยู่บนจันฟ้าเสด็จไปโปรดโยมไปโปรดโยมแม่เปิ้นไปโสดมนต์ก่อนเข้าภาษาไปโสดพระอภิธรรมฮือแม่เปิ้นตีอยู่บนจันฟ้าพอออกครบ3เดือนออกภาษาเปิ้นก็เสด็จลงมาระหว่างที่ลงมา ก็จะมีเทวบุตรเทวดาคอยปกปักรักษาเพื่อจะโต้ยมาเป็นบริวารโอ้ยต้องฟ้าจากต้องฟ้านี่เตวเป็นบันไดยืนจากต้องฟ้าลงมาเตวลงมาศรัทธาตึงศรัทธาตึงภพภูมิต่างๆบ่ว่าบนสวรรค์นรกหรือยมโลกหรือว่าบนโลกเกมใจพร้อมที่จะใส่บาตรในหลังจากที่ออกภาษาแล้ว1วันก็คืออย่างตอนนี้ออกภาษาวันที่10ก็วันที่11ตอนเจ้าตักบาตรเทโวโลหณะหลายที่หลายตามเพื่อก็จัดกิจกรรมกันเนาะบางทีก็ไปโลมกันแล้วแต่จะสะดวกทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือฮีทอยประเพณีเก่าๆของเฮาบัดนี้ลืมก็เล่าสู่บอกต่อกันไปยังมีเวลาเหลืออยู่โทรกันเข้ามาได้เนอะ0826112245ก็ยังมีเวลากันอยู่โทรกันเข้ามา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกฐินเนอะศรัทธาญาติโยมออกภาษาไปแล้วก็เป็นเทศกาลกฐินก็อย่างที่บอกบดีลืมบุญเล็กบุญน้อยทำไปเตอะอย่างบุญกฐินเนี่ยเปิ้นให้เปิ้นหอมกัน5 บาท10 บาท20 บาทตามจิตศรัทธาเฮาก็ทำไปอย่างน้อยเฮาก็ได้ถือว่าเฮาได้ทำบุญไปได้โลมบุญกับเปิ้นไปเล็กๆน้อยๆสั่งสมไปเนี่ยเหมือนน้ำตกใส่ในโอ่งในตุ่มทีละหยดบ่โน้นมานานมันก็เต็มโอ่งเต็มตุ่มเหมือนกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างสมไว้ทีละน้อยนั้นมันก็เต็มตุ่มเต็มโอ่งไปได้บุญก็ส่งผลเฮาได้ก่อนเฮาบ่เติมเต็มบ่เติมบุญเข้าไปติ๊กใจกับบุญเก่าอย่างที่บอกใจกับบุญเก่าเมื่อมันหมดลงมาก็ภ
ลังแห่งบุญมันบักเกิดพลังแห่งบุญมันบักเกิดมันก็เป็นหน้ามองเศร้ามองไปเหมันมอดไปมอดไปจิตใจร่างกายของเฮาก็จะเริ่มท้อมันบ่มีพลังมันมีพลังแห่งบุญมันก็เลยทำมือเฮาห่อเหี่ยวหมดเลี่ยวหมดแรงเยะหยังก็มีอันติดขัดก็เอาเติมบุญไปเรื่อยๆสั่งสมไปทีละเล็กละน้อยไฟมันก็สว่างสวัยเพราะมันมีพลังแห่งบุญมีพลังแห่งน้ำมันแห่งไฟเนี่ยแสงมันก็จะเจิดจรัสสว่างสวัยมันก็นำต่างเฮาในต่างตีดีได้ส่องหนต่างตีมืดคือมันสว่างได้คือเฮามองหันทางสว่างเหมือนกันกูสิ่งกูอย่างถ้าเฮามันไปสร้างแต่บาปทำแต่กรรมก็เปรียบเหมือนกันก็คือตะเกียงหรือว่าโกมน้ำมันเฮาน้ำมันมันมีอยู่แล้วแต่เอาไปสร้างบาปก็คือเอาน้ำเข้าไปเติมเอาน้ำเข้าไปเติมติ๊กๆไอ้น้ำมันที่เหลืออยู่มันก็ถอยลงหมดไปยิ่งเต็มยิ่งบุญที่เราสั่งสมไว้เมื่อจาดพบก่อนมันยิ่งจะหดหายเร็วเพราะว่าฤทธิ์แรงของน้ำหรือว่าของบาปที่เราได้สร้างในตอนนี้ในจาดนี้มันจะไปข่มทับเพื่อบุญเก่าหมดมอยลงไปที่นี่ก็เหลือแต่บาปไอ้บุญ ไอ้บาปที่เราสร้างใหม่เนี่ยมันหนักเหลือบุญเก่ามันก็ส่งผลมันก็โตยตันไม่ต้องไปจาดหน้าจาดนี้เลยก็มีตัวอย่างหือหันตลอดเนี่ยก็เป็นปกิณณกะที่เฮาได้เอามามาเอามาเล่าสู่ศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะได้เป็นข้อคิดเป็นสติเตือนใจให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังว่าอ๋อมันเป็นอย่างอี้แต่เนี่ยก็ฝากศรัทธาญาติโยมกันช่วงนี้ก็เหลือเวลาแฮม5-6 นาทีก็คงจะบ้าบสายแล้วเนาะต่างคนต่างก็มีงานต่างคนต่างก็เกมห่างเกมดากันเพื่อที่จะเอาบุญใหญ่กันในวันผูก เพราะฉะนั้นแล้วคงจะสมควรแก่เวลาเนาะก็กันเดียวก็จะได้พบปะกับครูบาอาจารย์รูปต่อไปหลายรูปหลายตนเพื่อก็จะมาหืดธรรมะกันก็ติดฟังทำงานไปตัวฟังธรรมะไปตัวนี่จิตใจมันจะได้เบิกบานมันก็จะได้มีความสุขศรัทธาญาติโยมทั้งหลายละสุดท้ายนี่ตุปีก็จะอำนวยอวยพรปันปอนหือกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายกันก่อนวันออกพรรษาขอให้จุผู้จุคนจงหายตุกหายโศกหายโลกหายภัยนึกหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนากุสิ่งกุปการเงินทองไหลมาเทมาอย่าได้ขาดสายขอให้เงินต่อเงิน
ทำการงานใดๆเจริญก้าวหน้าทำมาค้าขายก็ขอให้ร่ำรวยทำไมทำสวนได้ผลผลิตเจริญงอกงามขายได้ราคาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยมีโจกมีใจนึกหวังสิ่งใดสมปรารถนากันจู่ผู้จู่คนเนอขอเจริญปอนท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการสปะสาระล้านนาดำเนินรายการโดยพ่อหนานไกรสอนขอยกมือสินิ้วไว้สาอติรัตนะแก้วเจ้าทั้งสามประการอันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าน้อมไว้สาปุญญาปรมีธรรมพระเดชพระคุณพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ด้วยความเคารพตลอดจนถึงญาติธรรมท่านผู้ฟังแฟนรายการนักศิลป์นักบุญปืนบ้านล้านนาของเฮาทุกท่านทุกคน
รวมไปถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสปาเรื่องเมืองล้านนานะครับก็มาฟังรายการสปาเรื่องเมืองล้านนาจากขึ้นสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมคลื่น FM 104.50 นะครับตั้งอยู่ที่วัดไฟหินวันทุกวันอาทิตย์นะครับพ่อจานพ่อนั้นก็ได้มานั่งอูจาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังแฟนรายการที่ติดตามหลังตัวพ่อจานพ่อหนานเนาะก็มาฟังกันอยู่นะครับขึ้นสถานีวิทยุของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าทุกวันอาทิตย์เนอะก็มาฟังกันช่วงเวลาประมาณ10 โมงถึง 11 โมงนะครับก่อนเที่ยงก็มาฟังรายการสปาเรื่องเมืองล้านนาทุกวันอาทิตย์นะครับพ่อจานพ่อหนานก็ได้มานั่งอูจาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังญาติธรรมแฟนรายการทุกท่านทุกคนเป็นประจำวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งเนาะมานั่งอูจาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังในเรื่องราวที่กองของบักเก่าเรื่องภูมิปัญญาคนบักเก่าโบราณกะนะเรื่องกระท่องกระถาเรื่องอย่างต่างหลายนี่เอามาอูจาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะครับวิถีชีวิตคนล้านนาโบราณกะเนี่ยเรื่องของสมุนไพรกะเรื่องของอภิริกรรมคนพื้นบ้านล้านนาสมัยเก่าสมัยโบราณกะเนี่ยเอามานั่งอูจาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะครับได้ยินได้ฟังกันเพิ่นว่าฟังแล้วโอ้มันม่วนเพิ่นว่านะมันขี้ฮอดขี้เก่าขี้หลังว่าเพิ่นว่านะคนเฒ่าคนมีอายุแล้วเดี๋ยวเพิ่นจะชอบฟังนะครับพ่อน้อยพ่อหนาดพ่อจันวัดเลยครูบาอาจารย์ท่านเจ้าพระสงฆ์องค์เนรเพิ่นก็ชอบฟังนักวิชาการนักกฎหมายนักทนายความอย่างเพิ่นก็ชอบฟังนะครับได้คืน 104.50 นี่ตั้งที่วัดไฟหินนะครับเป็นสถานีของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนาะพ่อน้อยพ่อหนานก็ได้มาออกรายการเหมือนกันนะมาน้อยหน้า มานั่งอูจาพ่อแม่พี่น้องสรรหาเรื่องราวต่างๆนะมาอูจาในหีบกองของบักเก่าเรื่องภูมิปัญญาเรื่องกระท่องกระถากะนะพอพ่อหนานี่จะเน้นไปตังวิธีกรรมพื้นบ้านล้านนาขึ้นเต้าตังสี่กะส่งจนหน้าจนหลังกะส่งเคราะห์ส่งภัยส่งพวกเกิดแม่เกิดกะสุดถอนอย่างกะเนี่ยถอนตี้ถอนอย่างนะครับตั้งสรรพระภูมิยกเสาเองอย่างนี้นะ หามือจันทร์วันดีกะเนี่ยมีเทียนผู้จงผู้จากะเนี่ยคนน้อยคนหนานะนะครับมีเทียนปู่จงปู่จาเทียนเมตตามหานิยมเทียนอย่างหลายๆอย่างลดเคราะห์ลดภัยอย่างตลายรับโจกหรือว่าเทียนสืบชะตาวันนี้พ่อน้อยพ่อหนานก็จะทำกันหรือว่าจะเสกน้ำส้มปล่อยลดน้ำส้มปล่อยให้กับคนที่เปิ่นเป็นไข้กับหูหายกะเป็นจมเจาะด้อยเป็นบัสบายเนี่ยลดน้ำขมิ้นส้มปล่อยนะครับจะเป็นเรื่องราวอย่างนี้ของพ่อน้อยพ่อหนานนะแต่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าในประเด็นปัญญาปธรรมแบบนี้เดี๋ยวจะเป็นโลกจติเตียนนินทาเป็นโลกวัชชะหมะตัวเจ้ามาลดน้ำมนต์มาโน่นนู่นนี่มาได้นอกจากตัวเจ้าจะคือปอนแล้วก็จะโปรมน้ำมนต์ในบาตรเวลาไปทานสังฆทานนี่ก็ได้อยู่ถ้าจะมาลดน้ำเป็นอยากกับพ่อน้อยพ่อหนานี่มันก็บ่ค่อยมีที่ไหนตั้งใดนะคือเจ้าพระสงฆ์องค์เด่นแต่พ่อน้อยพ่อหนาทำได้สบายเลยมันมีภัยติดอย่างนินทาเพราะว่าเฮาบ่ใจอยู่ในคารวะบ่ใจอยู่ในสมณเพศเฮาเป็นคนบ้านเป็นคารวะคนธรรมดาเนี่ยแต่เฮามีวิธีมีคาถามีอย่างต่างหลายที่ได้ห้ามเรียนมาเนี่ยเขาก็เอามาเสกมาเป่ามาเสกมาเป่ามามนน้ำส้มปล่อยส้มปล่อย7 ข้อส้มปล่อยอย่างวันนี้จะอู้เรื่องการลดน้ำมนต์เห็นหน่อยเนาะการลดน้ำมนต์นี่มันอย่างจะใดพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังลดน้ำมนต์ลดน้ำเขาเป็นส้มปล่อยนี่นะ
มันแก้อย่างได้หลายอย่างเขาเป็นบัดสบายเป็นจมเจาะเดาะด้วยเป็นผีใส่คนใส่ลมพัดลมเพผีตักผีตอเป็นไข้บ่หูหายนี่นะเปิ้นมาโลดน้ำสมปล่อยหรอโลดน้ำสมปล่อยหันใหญ่เนื้อของพ่อหนาเนี่ยนะสลุงใหญ่พ่อหนาจะเตรียมน้ำสะอาดล้างสลุงสะอาดก่อนสลุงกันใหญ่นะล้างสะอาดแล้วบอกขอเอาน้ำใส่ในสลุงน้ำสะอาดในสลุงเพื่อมันขาดปากสลุงสักนิ้วมือนิ้วโค้นี่เรียบร้อยก็เอาส้มปล่อย7 ข้องามๆเลือก7 ฟักก็ได้โดยมากจะเป็น7 ฟักเนาะเอาส้มปล่อยมา7 ฟักเอาใส่ลงไปแล้วผมว่าคาถาเสนารอดกอดนางนอนหัวเลี้ยงหมอนปีมปลาให้ฮักกูจักจังไรอ่องหนีหายก่อนดีลุนปรามีบุญโป๊กโคมินาใส่ส้มปล่อยไป7 ฟักใส่ในสลุงหลวงนั่นนะน้ำสะอาดนั่นนะเรียบร้อยก็เอาดอกมาปีนี้มันดอกไอ้ที่เป็นพญาดอกคือดอกเกศวาเนาะก็ดอกเกศวาเนี่ยเข้าไปลอยตั้งหน้าเอาที่ขันสลุงที่เราจะลดน้ำมนต์คือคนที่เพิ่นจะมาลดน้ำมงนี่นะลดน้ำเขามีส้มปล่อยนี่นะเอาดอกใส่ตัวดอกน้ำปีเป็นพญาดอกเนอปี2565เนี่ยพญาดอกคือดอกถวายเขาก็เอาดอกเกศถวายนี่เขาลอยสัก5 ดอกลอยในถังน้ำมนต์5 ดอกนี่มันสื่อถึงพระพุทธเจ้า5 พระองค์ผู้หล่อนะโมพุทธัญญะบนเอาดอกเกศถวายลอย5 ดอกส้มปล่อย7เสนารอดกอดนางนอนหัวเลี้ยงหมอนปีมปลายฮักกูจักจังไรอ่องนี้ให้ก่อนดีลุนปรามีบุญประโคมนี่ว่าคาถาโดยจงใส่7 ข้อ7 ชื่อแล้วก็เอาดอก5 ดอกเขาลอยตัวนะครับเอาลอยในถังน้ำมนต์เรียบร้อยเขาก็เสกกะตั้งจุดธูปจุดเทียนก่อนจุดเทียนจุดธูปก่อนจุดธูปจุดเทียนแล้วเขาก็มาไหว้มานั่งที่ขันน้ำมนต์กับมาสวดมามนต์คาถาใส่เป่าใส่ในขันน้ำมนต์ที่แรกก็จะเป็นนะโมตัสสะก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่า3 เตื้อนะโม3 เตื้อนะแล้วก็อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เข้ามาจุ่มหนุ่มที่เขาจะโบนตามสมปล่อยนี่นะเอาก็ว่าพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปัสสิทธิเมธัมมังปัสสิทธิเมสังฆังปัสสิทธิเมนะว่า3 เตื้อ3 รอบแล้วก็ว่าขออัญเชิญเทพบุตรเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์เทพองค์เจ้าจุตนจุองค์เนอมาจุ่มนมติดตนตัวอย่างข้าจะได้โมดน้ำลงในขันนี่คือมันศักดิ์สิทธิ์นี่นะเจิญเรียบร้อยละอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วก็บอกเทพบุตรเทวดาแหละเขาก็เจิญเทวดานะสัพเพกาเมจารูเปคิริสิคารตเตจันตารเควิมาเนทีเปลัตเถจคาเมตรุวนะขหาเนเคหะวัตถุมีเกเตภูมาจิยันตุเทวาจลาสาราวิสเมยักขกันทาปนาคาติฐานตาสันติกิยังมุนีวรัปจนาสาทโบเมสุนันโตธรรมสสวนกโรยัมพัตันตาธรรมสสวนกโรยัมพัตันตาธรรมสสวนกโรยัมพัตันตาเนี่ยเจิญเทวดามาแล้วสักขีกเมนะเจิญเทวดาแล้วก็บอกพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะก็ว่าอิติปิโสภะคะวาลังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตรบริสัทธรรมสารทิสัทธาเทวะมนุสนาพุทโธภควาติกันว่าปีนี่กรรมบ้านที่ประสบถหลังตัวที่ว่าข้าพระโตพุทธนังสานุตมาวัดเทธาสัตติละสามารถทำสะลิโพโลตานุดาทุเวกะโลโตคะสุโนปันสามนละจะสาเวโทพุทธสัมมาตัมมังระอวาข้าพระโสปิฎินะแล้วพระธรรมคุณเนี่ยสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกอุปนัยโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยอิตินักว่าปิ้นในกรรมว่าพุทธธรรมคุณลงปิ้น
นะธรรมคุณลงปิ้นนะติยูเวนโพตัปติเวตังจัดปัดโกยินาปะโอโกสีปัทิเอโกลิกะอาโกสิทิสัมโพธรรมตาวะคาทูขาวะกาสะเนี่ยมาพินเนี่ยกรรมละพระสังฆคุณเนาะสวาคาโตภควตาไม่ใช่สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนะอันนี้สังฆคุณนะมี14กรรมสวาสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนะ14กรรมแล้วก็ว่าเป็นกรรมโคสังกวสะโตวะภคโนปันติปัสโสนะพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเรียบร้อยก็ว่าปิ่นหมดปิ่นคือมันปิกคือสิ่งดีๆปิกไปหาคนที่เขาจะลดน้ำมนต์นะพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วเขาก็ว่าอันดีๆไปสบไปด้านเหียว่าที่ไปสบไปด้านอิลาสากตาลาสาติหังจะโตโลถีนางปีสัมละโลภูสัพุทธโสมานากาลิถาโทพระสัมวิสะเทพะข้าพุทธปันทูธรรมวะคะวาโตโนอมะมวาอวิสุนุสานุเตนะแล้วก็ว่ามงกุฎพระพุทธเจ้าแหมอิติปิโสวิเศษอิเศษพุทธนามิอิมินาพุทธตังสยิสุตังพุทธปิดีนะว่าอันนี้คือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะอิติปิโส8ด้านเรียบร้อยแล้วมงกุฎพระพุทธเจ้าอิติปิโสมงกุฎพระพุทธเจ้าก็ว่าหมดละนะอันนี้คือการรดน้ำมนต์พ่อแม่พี่น้องท่านฟังเขาจะต้องว่าอย่างนี้ก่อนขึ้นต้นอะไรอย่างนี้ทำอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเขาบอกว่ากรรมขึ้นครูแหละเรามีคำขึ้นครูแล้วเนอะเขาว่าอาหารวันดามิพุทธกุณังธรรมกุณังสังฆกุณังสีปะกุณังอาจาริยกุณังเมนะทังสรนังคัสสามิสปะอันตรโยเวนัสตุเมสาตุสาธุอาหารวันดามิพุทธกุณังธรรมกุณังสังฆกุณังสีปะกุณังอาจาริยกุณังเมนะทังสรนังคัสสามิสปะอันตรโยวนัสตุเมสาตุสาธุอาหังวันตามิพุทธกุณังธรรมกุณังสังฆกุณังสิปะกุณังอาจาริยกุณังเมนะทังสารนังคสามิสปะอันตรโยวนัสตุเมสาตุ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 ปิสนุกุบาจันสถิตอยู่วิมานคำหลังเองเหนือฟ้าเมฆปลายมนลังสิญาโยนไวแว่นนักนิตั้นแจวเรืองไลมีคิงผายองค์อาจดูวิลานงามตาม่านแพ้อากาศกวางลายสล่างเปิงเปล่าอักษรสาวออมปริวันรับรวมลาเจิญเจ้าลงมาผายแผ่มาป่านแม่ตุนิยนสะพะโนนถีบวนดังตะต้นละเมาใจพินเจ็ดสายหลาบลูวาสุปีละหูปีภูดังดีเสียงปานิดวันดำเป็นระบำถึงต้องฉลองออนเจียวเจียวพร้อมปีเกียวเสียงสวรรค์ปีทารมโรกังดังดีเสียงปานิดวันคางเจิญเจ้าจอมผางน้ำยิงมะลิกน้ำอ้อไหลเลนเอาโมเดลเต็มเสกไว้อ้ออาอิสีแต่จะแม่นอุกแกนภาษาเอโอพญาจังไว้สะปะจังไรจงฟังเหล็กอย่างละปันนั่นจงจังมีใจยะสิทธิกมังสะปะปะปังวินาสันตุสิทธิกิจังสิทธิกมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโพนิลันตลังสะปะสิทธิพระวันตุโวเนี่ยกรรมคือโกละอันนี้คือการมนน้ำปล่อยน้ำส้มปล่อยเขาจะลดน้ำส้มปล่อยคือคนไข่สักคนหนึ่งนี่นะอันนี้แหละขั้นตอนอย่างนี้พ่อแม่พี่น้องท่านฟังทั้งหลายนะแล้วเขาก็จะว่าไอ้บทที่ตัวเองชินะบัญชรตัวเองแต่เขาจะว่าหัวมันน้อยเดียวเนอะพุทธกโมละเพพุทธังธนะกโมละเพธนังอธิกเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวาอิทิปิโสภควายะมะลาจานุเท้าเวสุวรรณโนมรณาสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธัญญะเล่าสาธยายสวดไปเรื่อยๆนะครับเวลาเราจะลดจะเสกน้ำมนต์อยู่กับไข่สักคนนี่นะว่าไอ้บทชินะบัญชรในจบบทอันนี้พวกนั้นว่าเก้าเป็นน้อยเดียวไปเด้อเขาจะว่าไปทุกบทเลยลงใส่ขันน้ำมนต์นะครับเพราะว่าจะเป็นบารมีเก้าจันทร์ของครูบาเจ้าศรีใจเขาก็จะว่ามนต์ใส่ถังน้ำมนต์หมดเลยบารมีเก้าจันทร์ของครูบาเจ้าศรีใจก็เอามนต์ลงไปมนต์สมปล่อยแก้ก็เอามนต์ไปแล้วก็มหาสังเกตหลวงก็เอามนต์เข้าใส่ในถังน้ำมนต์พ่อแม่พี่น้องท่านฟังเปสนู108นะอันนี้ก็ของดี108เอาก็ลงหมดเอาลงใส่ในขันน้ำมนต์เป่าเสกใช้เวลานี่เป็นเกือบเวลาจะลดน้ำมนต์แต่ละท่านละคนนะสมมติว่าเขานัด
ตัดเที่ยงนี่นะเราจะต้องมนต์9 โมงนี่เราจะต้องมนต์คาถาลงในถังน้ำมนต์ละมนต์เพราะว่าคาถามันยาวพ่อแม่พี่น้องท่านฟังคาถามันยาวมากๆเลยบารมี9 ชั้นของครูบาเจ้าศรีวิจัยนี่ยาวเนาะของดีเรื่อง8ก็ยาวนะเขาต้องมนต์ใส่มนต์ใส่มนต์จะปล่อยแก้นะเขามันก็ยาวเขาก็มนต์เขาใส่ในถังน้ำมนต์แล้วธรณีสารเอกธรณีสารหลวงมันก็ยาวมากเลยเขาก็มนต์เขาใส่คือมันดีคือมันขลังพ่อแม่พี่น้องท่านฟังเวลาเขาว่ากระถาเขามนต์เขาสวดอย่างนี้นะเขาจะต้องเอาถังน้ำมนต์เนี่ยมาติดกับขันครูเขาเอามาติดกับขันครูขันยักษ์ขันใหญ่ของเขาเนี่ยขันของดีเขาเนี่ยมาติดกันแล้วก็สวดสาธยายเข้าไปสวดสาธยายเข้าไปแล้วเขาก็ว่าไปเรื่อยๆนะธรณีสารเอกธรณีสารหลวงหลายอย่างเรื่องเมตตามหานิยมกับไส้มดพ่อแม่พี่น้องท่านฟังเมตตามหานิยมกับไส้กูอย่างเข้าไปเลยของดีเลย8กับไส้เข้าไปของดีเลย8ของนี้ที่พนันเคยบอกฟังเนาะสาธุสาธุเป็นสนุอินดูชูชกพกแมวแก้วเจ็ดสีมันนี่จะแต่งแมงตีหู5 ตาพญาจิ้งจกส่งหาเงินหางสตางค์แดงแสงพระวองกองก่อนฟ้ามาเสริมนางจัง3 เสียนป่าตะเพียนทองเขี้ยวหูป่าการจังกำจัดกำจายสายสินเสกปิ้งน้ำตั้งพระงั่งตาแดงแสงนกคุ้มยันก็กลุ่มปุ่มผมมหานิยมพรหมสีหน้ากาดปาก108น้อแหลดปากแฝดเอ็นจันงานมหาอุดเข่าปังคุดตะพุดศักดิ์สิทธิ์มีดหมอขอซับจังใบโพส่งหางมาแม่นางพวกโคตรพวกเงินดินกัญญายักษ์รักยมนมนางจังผสมโกนชันลงใต้ดินดิบดยางาจังน้ำยาม3 ตากะลาตะเดียวเชี่ยวเสือเชื่อนยันเขี้ยวหมูตานเป๊กปัญจันประการชาติดำสลีกันใจหนังเถอไฟข้าเสมาข้างพุทธากล้วยตานีเปิดจักรเลือส่องหางนางผมหอมกาตองปลาน้ำตาพญากะกบนพรัตน์โชคชัยไม้ไก่กุ๊กลูกสะบัดบาตันยันนีปีผมมวยลูกอมพิเศษเพชรพญาธรสังฆวานอนท่อนไม้นิ้วดำบักกำข่าวตาพญาข่าวคำหิ่งคำโป้งผงจักพญาอินเขามีดำอัมพันเหลืองหมอกเมืองเงินเฟืองเงินบากหน้าโป้งบากขุนแผงชมตลาดราชสีดึงโดนถาวันหลงหงร่อนมังกรรำนี่อันนี้ของดี108นะครับเอาใส่ขันน้ำมนต์ใส่ขันน้ำมนต์ให้กับคนที่เพิ่นจะมารดน้ำมนต์เนี่ยต้องใส่คาถาเยอะมากพ่อแม่พี่น้องทางฟังเยอะมากๆเลยก็มาย่ามันจะบักไข่ขลังไม่ว่าจะเป็นบทตามเมตตามหานิยมบทอัญญาใส่ลงประตูประเสียงเลยเพิ่นจะเอาใส่ลงในถังน้ำมนต์มันจะว่าเสกคาถานี่เดียวแล้วก็เพิ่นนั้นรดน้ำมนต์ทั้งเนื้อทั้งตัวอย่าไปใจนะใส่เยอะมากๆเลยสมมติว่าเพิ่นจะมารดน้ำมนต์เที่ยงเนี่ย9 โมงบ่ายนี่เพิ่นอาจจะสวดสาธยายในขันน้ำมนต์ตึ๊กๆหลายชั่วโมงเลยหลายชั่วโมงอยู่มาเมตตามหานิยมหยอใส่หมดหรอมีอย่างควักเขาใส่หมดมีอย่างควักเขาใส่หมดพ่อแม่พี่น้องท่านฟังควักเขาใส่หมดเลยอันนี้แหละพ่อแม่พี่น้องหลายท่านหลายคนมันจะว่าเอาพวกน้อยพวกนากินบอมกินง่ายนะรดน้ำมนต์นี่นะปัจจัยหนึ่งสวดหลายชั่วโมงเลยเสกหลายชั่วโมงเลยเสกก็ถ่าหลายชั่วโมงเลยเอาใส่ในขันน้ำมนต์แล้วก็ล่อทุกคนก่อนที่พ่อจะรอมันต้องตัวนี่นะก็ต้องกิน3 คืนก่อนกินเพราะอย่างกินน้ำมนต์กินให้มันล้างตังในพ่อแม่พี่น้องท่านฟังคือมันล้างตังในมันเกิดมันขำมันตังในผีมันอยู่ตังในตัวเขาไอ้นะเพื่อจะกิน3 คืนกุ๊บ3 คืนแล้วก็ไปรอสงบพุ่มเลยอาจารย์มหาบดีรดน้ำมนต์นะถ้าอย่างไม่ในตัวนี่ออกไปหมดปิงจะโล่งจะเบาเนื้อเบาตัวนอนรับสบายเลยเวลาเพิ่นอาบน้ำมนต์พ่อแม่เป็นน้องทางฝั่งเขาอาบสัก4 โมงแมลงนะสัก3 โมง4 โมงนะถ้าอาบแล้วเพิ่นห้ามอาบน้ำนะเอาติดตัวไว้ตัวนุ่งผู้มาเจ้าก็อาบเขาต้องเอานอนกับตัวเขาคืน 1เอาติดตัวเขาคืน 1ผู้มาเจ้าก็อาบน้ำนะครับอันนี้คือการลดน้ำขมิ้นชมป่วยดีแต่เลยมันโล่งมันโปร่งโล่งหายใจโล่งใจเบาม่วนนอนหลับสบายแล้วก็อย่างที่มันขำเนื้อขำตัวมันโล่งมันโปร่งหมดพ่อแม่พี่น้องท่านฟังถ้ามันโดนคาถามหาสังเกตหลวงธรณีสารเอกอย่างนี้นะมูลสมป่วยแก้มูลป่วยผมว่า
วลามีเกาจันครูบาเจ้าศรีวิจัยหรือว่าพระชินบัญชรอย่างเนี้ยเอาเสกเข้าเป้าอ่ะรวมถึงคาถาโบราณนักขนาดเลยเอาใส่เข้าไปคาถาเมตตามหานิยมก็ใส่พ่อแม่เป็นน้องนั่งฟังเวลาเสกเป่าน้ำมนต์นี่นะใส่ทุกบทเลยใส่ทุกบทเลยเวลาสวดสาธยายเขาก็แกว่งดอกในขันน้ำมนต์แกว่งเอาดอกมาแกว่งตัวว่าตัวแกว่งตัวว่าตัวจุดธูปจุดเทียนเพื่อมันเป็นคือมันขลังเวลาเป่าเขาเสกเนี่ยต้องควรถูกควรเทียนจุดธูปจุดเทียนเนี่ยมันคือมันพร้อมกับขันน้ำมนต์ที่เราสวดสาธยายนะครับอันนี้แหละครับมันจะของง่ายๆมันจะว่ากินง่ายๆโอ้เสกคาถาน้อยเดียวเป่าน้อยเดียวแล้วก็ไปรดน้ำมนต์แบบจ่านี่ยาวมากๆเลยพ่อแม่พี่น้องท่านฟังยาวมากๆเลยยังเมตตามหานิยมเนี่ยพวกนั้นจะเอาใส่ทุกอย่างเลยมันได้ถึงเมตตาได้ถึงข้ามถึงโกงได้ถึงอย่างมันรวมหมด108,900เป็นมาหันหมดหรอกมาหันหมดพวกนั้นจะเอาใส่ทำบทหนึ่งบทนี้เป็นบทอินกอดกันเนี่ยมันเป็นเมตตามหานิยมเนอะพวกนั้นจะเอาใส่ในขันน้ำมนต์เป่าเสร็จเข้าไปวันนี้จะเล่าจะสาธยายส่วนเธอฟังเนอะมันเป็นเมตตามหานิยมเพื่อนฮักเพื่อนโหมการแม่งขายหมานโดเวลาปาโรดน้ำมนต์แล้วหลานมันดีพ่อแม่พี่น้องท่านฟังเป็นพญาอินพญาอินก่อนเนี่ยเพิ่นจะเอาพระคาถามันนี้เขาใส่นะครับฟังเนอะพุทธวานาโมก่อนนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าสามคำนะโอมอินอินจันแดงอินแก้วอินแสงกูจักเอาน้ำมันอินมาทาลูกนาอุกอดคอแยงออมแอมจูบปากแก้มจันจาโอมราชาเทวาสาวมองเทวีมาจิตตังอรหังสาวมจิตเจลุนีอิตาอามะนะชาเลติโอมเทวีมาจิตตังอรหังสาวมนะลำพึงโมคิดถึงพุทธนอนไม่เจียมตาทาร้องไห้ทุรนทุรายย่างมาหากูพุทโธละลอยธรรมโมละลอยสังโฆละลอยจิตตินิเมติเอหิจิตตังโอมอินเหยอินแก้วอินฮักอินโหมอินเกิดคอนแยงอินแปลงจะฮักแปลงเมียแปลงผัวแปลงตัวจูฮักเห่าแต่เนื้อฮักเห่าแต่เนื้อฮักเห่าแต่เนื้อฮักอูโอวติเอหิสงสารมะแต่ผ่านมาเร็วไม่เร็วมาฮักไม่ฮักจังฮักประจำขอฮักหมอจำความเจ้าใจเนี่ยแดดซึ่งจริงแยกมาอูโอเอโอนะนางเหยวันใดบ่หันหน้ากูยู่มานับได้ร่ำร้องไห้มาหากูแต่เนื้อนางเนื้อแต่เนื้อโอหูมเกตโอมยุ่งคำร่ำร้องถูกบ่วงก้องถูกต้องตาปางย้ำเหงื่อพระทรมานอยู่ในป่ามึงรักกูเหมือนหนึ่งยุ่งคำตัวแม่ถ้ากูแผ่เปกฮือสูโลแล่นเข้ามาหาถ้ากูแลตาฮือสูโลแล่นเข้ามาไกลฮือมึงรักกอแต่เนื้อดังเนื้อนังรักกบเกตโอมจำรงมหาจำลงจำนักจำแดงจำต้องจำแตงจำแดงพระกองจำต้องก่อไฟมาราจำใจจำเจือกจำปอจำมอจำควานอมทรงองค์โตมาโตกูจะโตกูคนโหนกูจะโตคนอ่อนกูจะขว้างต้อนท้อเนื้อตะลิงฮักกูฮักบ้านปันเนื้อฮักเหมือนดื้อสันบ้านแต่เนื้อนางเนื้อสวาหุ่มเตโออินเกี้ยวอินนางงามใจติดตามทุกเมื่อมีสุขเมื่อมนเดสลีสปันนะลังสีรัศมีเหมือนอินตาเทราชมาลงมาเหนือแผ่นกระเม็ดหน้าแกนพระจันทร์เปงไผหันบ่เรงอยู่มานับใดฮอกฮอนไม้สปะเสน่หาอมนะโมพุทโธหัวใจไหวอมนะโมธรรมโมหัวใจติดอมนะโมสังโฆหัวใจกรอมนะโมหักดังกบโลกเกียดอย่างงูดูอย่างต่ออวิชชาทะโลตั้งนี้ไปหน้าให้แต่งท่าดูเอาแต่เนื้อแต่เนื้ออินเหยอินสาหมอมอินทองอินจำลองอินจำมักอินจำฮักอินตักจำหาให้นางจ่าจำให้นางอยู่บ่ได้ให้นางให้หากูหมื่นวันปั้นมือเหมือนตื้อแสนข้ามแต่เนางนางรักผมเกตโอมอินอินแก้วอินพญาอินเกี้ยวพญาอินคำอินโคนยิงใจอินช้างอินม้าอินงัวอินควายอินกะยาส่งกอดมาสอดส่องตนสารวนมัดจิตสาวน้อยสายใหญ่อันกูสริดจิตใจวันเฟือนเหมือนแสงคำกระนางระคำจิตใจนางลงกระนางได้ทรงจิตใจนางโดดสะดุดระกูอยู่ขึ้นทุกคืนวันหมื่นวันปัญจาจะขาดกูไม่ได้ล่ำร้องไห้หากูข้างใครหากูอินดูกูอยู่แทบเท้าตาต่อเต้ายาวะกีวังหมื่นปีแสนชาติอย่าขาดรักกูหลงเนื้อนางเนื้อรักเนื้อนางเนื้อมันรักพักต่อมันคอสมซอยมันอ้อยปักดินมันเป็นกับเทวดา
เหมือนงานกับจางโอมอิทธีนางอินนางแก้วบอกแก้วไปไกลวันใดมึงจากพรากไปจากกูมึงอยู่ก็ได้ร่ำร้องไห้หากูโอมสาวยันดิโอมอินอินแก้วอินกกขยังอินแปลงจะฮักแปลงเมียแปลงผัวแปลงตัวจูฮักฮักเขาแต่เนอฮักเขาอูมเขาโอมอินอินจันตาพญาดอกไม้กูเสียบไว้บางหูสามันกูลืมพ่อลืมแม่ลืมเฒ่าลืมแก่ลืมเจ้าลืมงายเสียงกูดีอย่างเสียงฟ้าหน้ากูงามอย่างพระอินทร์กูกิ่งกูงามกิ่งกูหอมอย่างต้นไม้เมืองสวรรค์สาวฮันนากูก็เป็นบ้านอมหลงมหาลงลายฮักดังกบฮักดังจ้างฮักงาดังป่าฮักเนี่ยผมมุยุงหัวมึงก็ลืมเกาเขาอยู่ในคอมึงก็ลืมเขียนอมอินอินดองแดงตราพระอาทิตย์มีแสงมึงอย่าหายรักกูแต่เหนือดังเหนือนางรักผมเต็ดมันเป็นตามหานิยมการแบ่งไข่หมานเพื่อจะสวดสาธยายใส่ในขันน้ำบนยาวบ้างมากเลยหลายชั่วโมงยังหมดจบเลยการแบ่งไข่หมานเปิ้นฮักเปิ้นหุมนะครับเมตตามหานิยมนักรำจิตคิดลำจวนโมหังวันลำจวนใจนักรำจิตคิดลำจวนโมหังวันลำจวนใจพูดปันปอนหันหงไหนการลงหลายคำหนึ่งหายะงงทรงโสภาพูดเมตตามหารวยนะวนนะเวียนนะสถิตนะเจียนแขกทั้งหลายคนทั้งหลายนะเวียนมาหาข้าพเจ้าเนาะโมวนโมเวียนโมสถิตโมเจียนแขกทั้งหลายคนทั้งหลายโมเวียนมาหาข้าพเจ้าเนาะพูดวนพูดเวียนพูดสถิตพูดเจียนแขกทั้งหลายคนทั้งหลายพูดเวียนมาข้าพเจ้าเนาะทาวนทาเวียนทาสถิตทาเจียนแขกทั้งหลายคนทั้งหลายทาเวียนมาหาข้าพเจ้าเนาะยะวนยะเวียนยะสถิตยะเจียนแขกทั้งหลายคนทั้งหลายยะเวียนมาหาข้าพเจ้าเนาะหน้าปุกปุมาทุรสลึงยะกึ่งเอาไว้หิจิตต่างมานิมาณบนณเวียนณหันเสียนมาหาข้าพเจ้าโมวนโมเวียนโมหันเสียนมาหาข้าพเจ้าพูดวนพูดเวียนพูดหันเสียนมาหาข้าพเจ้าทาวนทาเวียนทาหันเสียนมาหาข้าพเจ้ายะวนยะเวียนยะหันเสียนมาหาข้าพเจ้าณเอลังวันโนโสกภะนามพะสาธุสาธุอันนี้มันเป็นเมตตามหานิยมพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังเป็นเมตตามหานิยมเอาเสกลงในถังน้ำมนต์น้ำส้มปล่อยวันนี้แท้ๆเลยพ่อแม่พี่น้องท่านฟังเอาเสกเอาเป่านะหลายรอบเลยนะครับต่อถังน้ำมนต์ต่อถังหนึ่งนี่นะเสกหลายชั่วโมงเลยพ่อแม่พี่น้องท่านฟังเรื่องเมตตามหานิยมการแม่งคายมารการตู้รองของไร้มันมีนั่นพร้อม108,900หรอกนะครับอันนี้แหละค่ะเป็นสิ่งดีเลยพ่อแม่พี่น้องท่านฟังมันจะมีบทคาถาแถมหลายนักเลยองค์อะยังราชานางพญาหน้าหมาไม่เท่าไปนอนเขาไปแห้งก็ปงเปลี่ยนใบกูจักที่ทานเป็นดอกไม้นางกดจังกับไปจมกูจังยอละไม่เป็นผมนางกดจังกับไปเก้ากูจังยอละไม่เป็นเข้านางกดจนกับไปกินกูจังยอละเป็นดินนางกดจนกับไปย่ำเหมือนย่ำนางกดคายหาหน้ากูค่ำบะค่ำนางกดก็หาหน้ากูแต่เนอนางรักขุนติดเนี่ยนางอันนี้คาถานางพญาหน้าหมากุมารทองสังสุนะโมโลมันมีหลายอย่างกุมารทองพวกก็เรียกเข้ามาจ่วยในขันน้ำมนต์อมเขมะกุมารโลอิทผีหิมกูเหมือนเปิ้นหุ่มเจ้าเขมะกุมารโปหูเหล่าร้องไห้สาวหันกูยิ่งถ้าได้แรงมาผ่านต่างอัตต่างกูได้สวดเจ้าพระบาทปยมือเสาตือกูนางกูบ้านกันกูได้ปากต้านสาวกัดอกแตกตายจันตาติตาเป้งนี่นาเปิ้นเป่าสขันน้ำมนต์พ่อแม่พี่น้องท่านฟังลาวมนน้ำนี่นะไม่ใช่ว่าโอ้อยู่ท่านเดียวมาไปรถไปนี่เขาเปิดมาใช่ยาวมากๆหลายชั่วโมงเลยต่อขันน้ำมนต์ต่อขันหนึ่งเวลาจะพ่นน้ำมนต์มันจะง่ายๆนะครับเพิ่นจะสวดสาธยายอันใดมีสวดใส่หมดสวดใส่หมดเพราะว่าเป็นสมุนสมป่วยแก้กันอย่างกับเพิ่นจะเอาใส่หมดอมสิทธิการครูบาอาจารย์กูได้กล่าวว่าให้เกียรติกูว่าอมปู่ส้มปล่อยไม่ยาส้มปล่อยแต่ก่อนมาหลังสู่อยู่บนที่สูงแหลกล่าอยู่ขอบฟ้าจักรวาลบัดนี้สูงมาต้องอยู่บนดินเกิดเป็นต้นพระพุ่มเกิดเป็นกุ้มพระพายตายมันต้องเหมืองหลักมันต้องนินดำหลักมันต้องนินแก่นตุกนินใจอยู่น้อยได้นะมึงเอามาสาเก้าดำหัวได้ดังดาวแดงดอกแก้ตันแก้เนื้อไปเนื้อได้ถูกดินดำแก่กองตองที่หมังน้ำแก้เนื้อไปเนื้อได้ถูกนกจับเงินแก้เนื้อไปเนื้อถ้าถูกงานผีโป่งก็เนื้อไปเนื้อถ้าถูกผีกลางโต้งลอมนาก็เนื้อไปเนื้อถ้าถูกกลางกามัดเจ็บก็เนื้อไปเนื้อถ้าถูกเลือกน้ำยังวังแก้เนื้อไปเนื้อท่านจังแปลงฟังไทยวุ่นก็เนื้อไปเนื้อถ้าถูกหุ่นจังไรก็เนื้อไปเนื้อถ้าถูกไฟจังใหญ่ก็เนื้อไปเนื้อได้กินข้าวหายหัวก็เนื้อไปเนื้อถ้าถูกตัวพญาก็เนื้อไปเนื้อถ้าถูกย่างกายเปิ้นมาแปดก็เนื้อไปเนื้อถ้าถูกยาแฝดเปิ้นมาตาก็เนื้อไปเนื้อ
ได้ถูกม้อนกันหน้าแย่กันกายก็เนื้อไปเนื้อได้ถูกผีตาม้อยตาเหลืองแกเนื้อไปเนื้อได้ถูกผีเตียวเมืองตายกันฆ่าแกเนื้อไปเนื้อได้ถูกผีประชาตั้งฆ่าตายกำตังแกเนื้อไปเนื้อและแหลมข้านจับปอเรื่องงูสวัสดิ์แกเนื้อไปเนื้อได้ถูกข้อ13ถูกความสามารถแกเนื้อไปเนื้อของอันร้ายทั้งแก่มีกายแกเนื้อไปเนื้อได้ถูกต้องไอ้ฝั่งลาหุนอยู่สละแกเนื้อไปเนื้อได้ถูกต้องคำเหลืองแกเนื้อไปเนื้ออมนามาพุทธะอมนามาธรรมะอมนามาสังฆะไสยะที่ตั้งรุสุหายเป็นเนี่ยเปิดเสกน้ำมนต์พ่อแม่พี่น้องดัดฟังนะเสกฟังน้ำมนต์เนี่ยโอ้มันจะง่ายๆเลยนะจะต้องใช้คาถาลายบทเลยนะครับคาถาลายบทเอาเข้าใส่เสกเข้าใส่เสกเข้าใส่เสกเข้าใส่นะเวลาจะลดกับคนเปิ้ลคือกินใน3กึบนะน้ำแจ้งคุ้มพลอยน้ำคาถาเนี่ยมี3กึบแล้วก็รอพุ่มเลยมันจะโล่งจะโปร่งเลยพ่อแม่พี่น้องทานบังสิ่งดีๆสิ่งจันไรอย่างที่เขาทำบัดดีมันผิดศีลผิดธรรมกันผิดศีลผิดธรรมมันมันดีมันคำค้าใจมันค้างคาใจโอ้ไปเงี้ยอย่างผิดไปผิดลูกผิดเมียเพิ่นสำนึกได้กูจะยังได้ดีมาลดน้ำมนต์นี่แก้เสนียดจันไรแก้อาถรรพ์แก้คืดแก้จาแก้อย่างที่เขาทำผิดไปมันก็จะกลับคืนมาจะดีมาไอ้ไม่เชื่อไปที่โลดเนอะหลายท่านหลายคนเปิ้ลนี่ไงฮะเปิ้ลสัมผัสได้พ่อแม่พี่น้องท่านสักเปิ้ลสัมผัสได้สัมผัสอย่างไรเวลาเปิ้ลลดน้ำมนต์แล้วเนี่ยก็จะโล่งจะโปร่งจะอย่างที่มันค้างคาใจมันจะสบายเบาพอสบายมันจะดีขึ้นหมดอันนี้ไม่เชื่อไปที่โลดเนอะใครเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครจะเชื่อก็เชื่อไปเชื่อก็ไปยังฟังมาได้ที่กองของบ่อเก้าพื้นบ้านล้านนาของเขานี่ถ้าว่าเป็นตู้รองของร้ายหรือว่าผีมันอยู่ในสิ่งอยู่ในตัวเนี่ยคนนั้นนี่จะให้จะหุยเลยเนอะถ้าอาบน้ำมนต์นี่นานหลายคนละรอน้ำมนต์พุ่มมีให้เลยผีมันอยู่ในหันวิญญาณมันอยู่ในตัวให้อึ้งเลยได้เอาจัดเงินที่จะหายผีมันกลัวน้ำมนต์เนี่ยอันนี้เป็นพุทธคุณของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยดีแต่เลยที่เอามาเสกมาเป่าเนี่ยคาถามนต์เพื่อปวดแก้โทนิสันเอกโทนิสันหลวงเนี่ยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยอย่างทั้งหลายบารมีเก้าจันทร์ครูบาเจ้าศรีวิจัยเนี่ยเอามาเสกนำคำเมงจำปล่อยเนี่ยโอ้เอามาลดหัวลดเก้าเนี่ยโอ้ไม่ใช่ว่าเอามาลดหน่อยเดียวนะมันต้องรอทั้งตัวพอใจกับไปใส่ผ้ากับม้าอีกแล้วถอดผ้าตะกัวเลยห้องน้ำลักษณะไม่มีนะถอดผ้าตะกัวนุ่งผ้ากับม้ารอบพุ่มเลยก็ต้องบิดหน้าไปทางออกเนอะสิ่งชั่วร้ายมันจะออกไปไม่ยิงก็เหมือนกันใส่ผ้าถุงแล้วก็รอบหัวพุ่มเลยบิดหน้าไปทางออกสิ่งชั่วร้ายเสน่ห์จันไรมันจะออกไปจะไปบิดไปทางใต้บิดลงทางใต้นี่มันจังบัสบายเนอะตั้งโต๊ะกับอันนี้เพิ่นฮือบิดไปทางออกกาทางเหนือกาเนี่ยเหนือกับออกเนี่ยใต้เพิ่นกับเบานะตกกับเบานะบิดไปทางใต้ไปลดน้ำมนต์เนี่ยนะมันมาหายมันจะติ๊กมาแถมเป็นไข้เป็นเมื่อยเป็นเจ็บเป็นงานอย่างเสน็จจังไรมันติ๊กมาแถมถ้าบิดหน้าไปทางออกเนี่ยมันจะออกไปเลยสิ่งเสน็จจังไรชั่วร้ายสิ่งเป็นคืดเป็นจ้าอย่างที่มันดีเนื้อในตัวนี่มันจะออกไปเลยออกจากตัวเขาไปเลยบิดหน้าไปทางออกเราลดน้ำมนต์พุ่มเลยหรือว่าตั้งเหนือเนี่ยมันจะเหนือทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันจะดีมันจะเหนือของทุกสิ่งทุกอย่างเลยอันนี้แหละพ่อแม่พี่น้องท่านฟังโหดตั้งตัวเลยไม่ใช่ว่าเอาไปพรมไปใส่หัวเห็นน้อยเดียวมันมาขังโหดตึงเนื้อตั้งตัวเนี่ยมันไล่ออกไปเลยหรอกอันนี้คือวิธีการลดน้ำมนต์พ่อแม่พี่น้องท่านฟังนะครับ การลดน้ำมนต์นี่นะเขาต้องสวดสาธยายมันเสกเป่าเรื่อยๆเลยแล้วก็เอาล่อหัวเลยเนี่ยดีแต่เลยพ่อแม่เป็นนอนด้านบังอย่างคาถาธรณีสารเนี่ยก็เอาเขาใส่ให้ดีแต่เลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมสิทธิการครูบาอาจารย์ครูประเสริฐลำเลิศแก่งอตั้งหลายพูดภายเสด็จเพชรชาอาคมอุดมให้แก่กูโอมสหายกูจักสละเล็กเพ่งเพชรทุตกไปด้วยน้ำ
กูจักสละหาแห้งจำปวดดินกูจักสละมนเทียนยาววนเทียนสังมาไกกูจักสละบาไปยาวบาไปสังมาพานกูจักสละโยญานยาวโยญานสังมาแปดได้ต้องยาแฝดท่านกูจักกะเถียถูกต้องยาพายท่านกูจักกระแสเฮือมดแห่งเป็นไข้บุ้งแกนกูจักกระแสเงียนอยู่เกียดยื้อกูจักกระเสียคำร้ายท่านต่อตนกูจักกระเสียเป็นหมูจื้อกูจักกระเสียบนโคนเสียงมาออกกูจักเสียผีมากหลอกมักอามกูจักกระเสียเป็นคำมาโหกูจักกระเสียเขี้ยวอยู่สะอื่นสะออนกูจักกระเสียนอนคืนมักฝันร้ายกูจักกระเสียขับข่ายนอนบัลลับกูจักกระเสียขับคืนอยู่ในใจกูจักกระเสียคืนอยู่ใจวายกูจักกระเสียจังไรท่านมาเกาะกูจักกระเสียท่านข้อ43มาต้องกูจักกระเสียท่านได้ความ65มาถูกกูจักกระเสียสุภาพดูใดกูจักกระเสียสุภาพดูรีดกูจักกระเสียท่านมักขิกมักเข่งกูจักกระเสียท่านเสียงซอมมากูจักกระเสียท่านขึงกลางดังยิงกูจักกระเสียข้อเป็นลายเสือมาโคบไปใต้กูจักกระเสียข้อไม้จำเป็นเห็นโตกินมักเดือดกูจักกระเสียอยู่เสมอเองของกูจักกระเสียขุนนางฟองสลัวกูจักกระเสียต้านเต้าพญาอยู่ชังย้อนกูจักกระเสียซึ่งน้ำตาตกหลังกูจักกระเสียทั้งสร้างน้ำตาตกไหลกูจักกระเสียโหควันกับไฟกูจักกระสัตว์ผงได้จังมาหิงสาลาวีกูจักกระเสียผีผงได้จังมาปิดตนกลางบนกูจักกระเสียโคนผงได้จังมากระทำร้ายคำจลากูจักกระเสียน้ำจังไหลกูจักกระเสียไฟจังมากูจักกระเสียชละมุตตะสลามาปากเสียนกูจักกระเสียสยัดตัวปีนต้นไม้กูจักกระเสียข้อตั้งหลายเป็นต้นว่าติดกันอาการพูดปัสสุสาวนาหูเกเทลักนาจาตาตัวาข้อสัพพะสัพพะตองอุบัติอุปการพระเพิงอุบัติพระพายอุบัติพระนารายณ์อุบัติพระสงฆ์อุบัติพระยมอุบัติพระขีปิสุนูอุบัติโกจักเสียเป็นพญาตั้งนาลำบากโกจักกระเสียองค์ไก่ขันแตกเนียนเข็นอยู่ทิ้งยันไรกับเจ้าก่อนหนึ่งเจ้าวันนี้เสือมีขอกช้างออกจากถ้ำก่อนหนึ่งเจ้าวันนี้พัมจะหนีจะขอนก่อนหนึ่งเจ้าวันนี้นอนจะหนีจะจักกินก่อนหนึ่งเจ้าวันนี้โอมเพชรเพลงไพโอมสปะไพขอดับแต่กำสมปล่อยย่อยไปด้วยคาถาผมกูหาแก้ก็สหายเป็นเนี่ยเป่าลงผ่านน้ำมนต์พ่อแม่พี่น้องทำฟังพอในสารนี่นะโอ้มันกันได้ทุกอย่างเนอะกันผีกันสังบัลลังลงตู้ลังฝังไล่ผีใส่ปนใส่ลมพัดลมเพมีชั่วร้ายเสน่ห์จันไรมันหายหมดพ่อแม่พี่น้องท่านฟังพอในสารนี่นะเสกเป่าน้ำมนต์โอ้สุดยอดเลยง่ายข้าสัมผัสก็มาสัมผัสบ้านหลานเลยอันนี้อูฟังมาได้มันจะว่าโอ้จะเรียกร้องเฮือมาอย่างนั้นมันใจท่านมีความศรัทธาความเชื่อมาถ้ามันมีความเชื่อจะไปมาแบบจะไปมาถ้าเชื่อว่าโอ้ศรัทธาความเชื่อว่านี่แหละโอ้ดีของดีบ้านเฮาล้านนาบ้านเฮานี่เชียงใหม่ล้านนาเฮานี่พวกอุ้ยแม่ป้าพ่อหลวงนี่ป้อนป้อมอดป้อหนานี่เป็นป้อขุนวินหรอกป้อขุนวินมันตำบลไม่วินเป็นป้อขุนล่ะป้อหนาเลยสึกก็ท่องคาถาสุบปั๊บดังสามากระถาทุกบทอย่างในบ้านปัญหานี่มีหมดหน้าของปู่ขุนวินหน้าปู่ขุนวินเปิดเป็นตาบุญขุนหน้าแต่บนไม่วินอำเภอไม่วางนี่เมื่อก่อนนี้มันขึ้นก็สัมปะตองเนาะเมื่อก่อนนี้ขึ้นก็สัมปะตองเปิดมาได้ตั้งอำเภอไม่วางเถอะปู่ขุนวินนี่ตายเปิดลงดับแบบฝันเส้นบนเมื่อปี 2500นะปี 2500พ่อหนานยังได้2 ขวบอยู่ปู่ขุนวินยังได้อุ้มพ่อหนานอยู่นะนี่แหละเป็นลูกหลานปู่ขุนวินน่าจะสืบทอดคาถามาปู่ขุนวินเนี่ยเพิ่นเป็นตาเป็นกุนอยู่บ้านบางวินน่ะบ้านห้วยโป่งแม่วางเนี่ยปู่ขุนวินนี่มีลูกคนเดียวคือปู่อุ้ยขมูลผู้ชายนะผู้ชายอุ้ยขมูลนี่เป็นพ่อของแม่พ่อหนานเลยพ่อหนานเลยเป็นหลานชิ้นของปู่ขุนวินพ่อหนานได้สืบทอดคาถามาสืบทอดคาถามาเป่ามาเสกให้คนทั้งหลายดิเป่าเสกให้คนทั้งหลายนี่โอ้ดีแต่ได้เลยดีแต่ได้เลยคาถาปักเก่าปักแก่คาถากินเหล้าเสกเสร็จเหล้าแล้วมันมาข้ามมันโค้งมันฟันแบบเข้ามันยิงมาออกให้นานมีคาถาอุ้ยกดเวนี่โอมสีชิจิกะโอมสีชิจิกะคู่เล็กโค้งขังเล็กมึงเหนือเกือมึงล่าฟ้า3 ดวงคู่กะโค้งสาวเพ่นนี่เสกเสร็จเหล้าทาเนื้อทาตัวฟันแบบเข้ายิงมาออกอันนี้ของผู้ขุนวินซึ่งพวกนั้นเป็นลูกเป็นหลานผู้ขุนวินสืบทอดมาเป็นของดีๆทั้งนั้นเลยพ่อแม่พี่น้องท่านฟังเป็นคาถาบักเก่าโบราณและสืบทอดมาแล้วมาเป่ามาเสกให้คนทั้งหลาย
คนรุ่นเอเอาเข้าไปดูในเน็ตในอย่างเฟซบุ๊กไม่ใช่ใน YouTube นะ YouTube เข้าไปดูพระนานเรื่องกระทงกระถาได้พระนานได้รับสืบทอดมาจากครูบาอาจารย์ตั้งเจ้านะครับหรือปุ้ยพ่อทวดของเขาได้สืบทอดมาพ่อแม่พี่น้องท่านฟังสืบทอดมาเอามาใจกับคนสมัยนี้บุตรมาดีแต่เลยเอามาเสกเป่าน้ำมนต์เนี่ยเอาเตรียมไปบูชาตัวหนึ่งเวลามาเสกมาลดน้ำมนต์นะเอาเตรียมไปบูชาตัว35เตียนกับของผู้คนวีนั่นนะของผู้ขมูลกับผู้อย่างหลายๆคนผู้วัยน้อยวัยเตียนแม่เท่านี้เตียนเทพเท้าที่แบบสุวรรณเตียนอย่างอีกแก้วมหามงคลนี่ของผู้เฒ่าแก่สมัยก่อนมันผู้หลังสืบทอดมาเวลาเรียกโลดน้ำมนต์เรียบร้อยก็เอาเตียนไปบูชาตัวก็ดีแท้ๆเลยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ใครหูไปถามบ้านแม่วินบึงบางแม่วางบึงวินมาพนาการสอนเนี่ยเป็นลูกหลานของปุ้ยขุนเวียนตะกายปุ้ยขุนเวียนไม่อุ่นน้อยเลยเพิ่นมีลูกคนเดียวคือปุ้ยขมูลกันทาวินกันทาวินบ้านขุนวินปุ้ยขุนเวียนเนี่ยเพิ่นมีลูกคนเดียวคือปุ้ยขมูลกันทาวินแล้วเพิ่นเอาพ่อมากันทาวินนี่มาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมปากฏว่าพ่อมาพ่อบุญมากันทาวินเนี่ยโอ้มีลูกเป็นลูกของอุ้ยจอมนี่ไม่ลูก10 กว่าคนเอาโอ้บ้านนั้นบางนั้นบ้านห้วยโป่งถึงบ้านนี่เป็นสังฆญาติของผู้ขุนเวียนผู้จอมเขานะ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านฟังทั้งหลายรายการสปาเรื่องเมืองเลินนานี่นะมันเป็นที่ไปที่มาอย่างตั้งใดพระนานผู้ฟังแล้วหรอพ่อพระนานเป็นอาจารย์วัดห้วยโป่งเนาะเพิ่นว่าเชื้อมันบัดทิ้งแขวพ่อเขาเป็นพ่อจานวัดเขาก็เป็นพ่อจานวัดอินทกิจสะดือเมืองเหมือนกันมันถึงบัดทิ้งแถวพ่อแม่พี่น้องมาฟังพ่อเขาเป็นอย่างไรแม่เขาก็ลูกเขาก็เป็นอย่างนั้นอันนี้มันเกี่ยวกับมันบัดทิ้งแถวพ่อแม่พี่น้องท่านฟังอย่างผู้คนเวียนเนี่ยเพิ่นเป็นกำนันเป็นตาเป็นครูเพิ่นดูแลประชาชนเป็นตั้งวัดตั้งวาตั้งโรงเรียนในตำบลแม่วินเนี่ยเพิ่นก็มีอย่างหลายๆอย่างดีอย่างหลายๆอย่างมีดีขึ้นมาได้สร้างแต่ทำนู่นทำนี่แล้วมันดีขึ้นมาอันนี้แหละครับเป็นสิ่งดีๆที่คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนเขาได้สืบได้ทอดมาก็เป็นสิ่งดีเลยนะครับเป็นสิ่งดีเอากระทงกระถาทั้งหลายเนี่ยอย่างคาถาทงถูกตู้รองของร้ายมาเนี่ยเอาเสกเขาเป่าเอาออกได้เลยออกได้เปิ้นเฮียนถูกเลยก็ต้องเฮียนแก้ตัวถ้าเปิ้นเฮียนผูกของเฮียนแก้ตัวหมายความว่าตู้รองของร้ายเนี่ยต้องเฮียนทั้งใส่ทั้งแก้แต่เปิ้นบ่ฮื้อไปเงี้ยไฝเนอะเงี้ยคนนั้นเจ็บคนนั้นตายเปิ้นเหมือนเงี้ยแต่แก้ไขนี่ได้คนนั้นโดนตู้รองของร้ายไหมนะเป็นบัดสบายบัดสบายเขาแก้ได้แก้ได้แก้โดยพระคาถาเข้าไปฟังในอินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊กหรือไปทางYouTube ของพ่อหนานก็ได้ว่าคาถาแก้ตู้คนว่าอยู่ไหนหลายท่านละคนสนใจหรอกเขาต้องแก่คนที่เพิ่นสนใจในเรื่องราวเหล่านี้เพิ่นกลับมาตั้งขันครูเฮียนมีแถวสามเณรทุเจ้าเพิ่นห้ามเฮียนหมดเพิ่นหูแล้วเพิ่นอยากหูแถมเฮียนหมดคาถาบทใบฮื้อประตกประเสียงยันเตียนแปลงยังได้ฮื้อหมดไปประกอบอาชีพได้เลยมีเนรจังดาวนี่โอ้มันสนใจก็หนังจะฮื้อไปครูบาอาจารย์ตั้งเจ้าตั้งแต่เชียงแสนเชียงไฮ้ตั้งพุ่นแปดน่านตั้งนครสวรรค์ตั้งกรุงเทพกรุงทางหันหลายที่หลายต่างหมู่ดาราเปิ้นห้ามเปิ้นเฮียนพ่อแม่พี่น้องท่านฟังเรื่องบทคาถาพวกนี้นะเพิ่นสืบทอดแล้วเฮาก็ฮื้อไปฮู้คืออย่างเฮาบ่อมไว้คนเดียวหรอกบ่คางไว้หรอกอมหายคายอยู่เฮาอมไว้ก็หายไปอมไว้คนเดียวเบื่อไผนะเฮาคายคนนั้นสอนคนนั้นสอนคนนี้คือสืบต่อไปเรื่อยมันก็จะอยู่กับในโลกใบนี้ต่อไปการห้ามการเฮียนกันเสกเป่าอย่างทั้งหลายนี่นะ
เขาจะว่าโอ้ยุคนี้สมัยแล้วเพิ่นแผ่วดาวอังคารอะไรอย่างนี้นะบัดใจพ่อแม่พี่น้องท่านฟังคาถาที่จะต้องใจตลอดบ้านเฮาเป็นเมืองพุทธเมืองบุญเวลาหลวงรับขันเนี่ยเวลาตัดกรรมตัดเวรตัดแบ่งขังเขาตอกอย่างเนี้ยก็ต้องใจนะพระคาถาพ่อแม่พี่น้องท่านฟังใจพระคาถาตัดนะอิติปิโสภควาพุทธเจ้าสั่งคุมาตัดสะตึ้งเป่าลงใส่ศีลแล้วก็ตัดหัวตันเมียแต่งแบ่งสวยเขาตอกดอกไม้แต่งเขาตอกดอกไม้แต่งเวลาเมียตายก็ผัวตัดเวลาผัวตายกับเมียตัดนั่นตัดใส่ศีลตัดผัวตัดเมียเพราะมันไม่ได้ไปตัวกันนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องล้านนาเขาจะต้องมีคาถาเขาจะว่าโอ้คาถามันสมัยแล้วล่ะมันต้องใจตลอดเลยน่าพระคาถาเนี่ยนะเวลาคนตายเกิดตายมันลูกเนี่ยตายโกมตายพายเนี่ยตายลูกขำต้องเนี่ยมันจะอยู่ๆจะพาเอาได้นะสับปะเลอนี่นะหมอพักเขาท่องคาถานี่นะหมอมิดหมอนี่นะควรจะต้องมีคาถาอย่างแห้งเลยนะเวลาจะเอาลูกออกจากท้องเวลาคนที่ตายโกมตายพายตายมันลูกอยู่แล้วก็ตายนะคนท้องตายโกมตายพายนี่หมายความว่าลูกเกิดแล้วเนี่ยก็พูดท้องลูกมันตายประมาณมันแม่มันลูกตกฟากแม่ตั้งหงายเนี่ยคนเฒ่าแก่ว่าเนาะคนสมัยก่อนเพราะว่าลูกตกฟากแม่ตั้งหงายแม่ตายแล้วละลูกเกิดมาปุ๊บมันตกในฟากตกฟากไม่ฟากแล้วก็แม่ก็ตั้งหงายตายเลยเนี่ยลูกตกฟากแม่ตั้งหงายนี่คนท้องตายพายนี่แหละสำคัญเลยพ่อแม่พี่น้องท่านฟังคนตายโกมตายพายเนี่ยมันดวงวิญญาณมันเหี้ยนถ้าตายพายเนี่ยมันถึงมาผัวดิ๊กๆอ้ายเอ้ยเปิดประตูเปิดกระโมยตายพายเนี่ยนะมันมาได้เลยพ่อแม่พี่น้องท่านฟังแต่โกมตายพายเนี่ยมันห้องหาผัวมันนะห้องผัวมันก็จะเปลี่ยนได้ไปอยู่ในวัดก่อนถ้าไปอยู่ในวัดมันจะมาเอาไปจริงๆมาห้องหาผัวมันอันนี้มีแต่นะบางท่านบางคนลุ่นเขาวัดไปเปิ่งตุเจ้าเปิ่งไปอยู่ในห่มศาสนาพระพุทธเจ้าไปอยู่ในนาวิหารจะอยู่ในที่เปิ่นพระพุทธเจ้าเป็นเยอะๆที่เปิ่นไหว้สาบนไปอยู่ตรงนั้นผีเข้าไปไม่ได้ นี่แหละศาสนาพระพุทธเจ้าของเรานี่มันดีอย่าพ่อแม่ไปนำทางปักเวลาตู้ร้องของร้ายผีใส่ก้นใส่ลงพัดลงเพผีพายผีตายโกมตายพายมันไล่มันอย่างนั้นลุ่นเขาวัดนี่สบายเลยเรื่องเขาว่าที่ถีเข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเขตที่พระพุทธพระสงฆ์คนในสวดมนต์เจริญภาวนามันจะมีเล่นมีเดชมีฤทธิ์ทีติดผีจะเข้าไปไม่ได้วิญญาณชั่วร้ายเข้าไปไม่ได้แต่วิญญาณดีๆที่เข้าไปได้อยู่ไปฮับของสิ่งของตาลนี่นะวิญญาณชั่วร้ายที่เข้าไปไม่ได้ผีที่มันตายเป็นหงตายอย่างทั้งหลายนะเป็นเลือดเป็นยาเนี่ยเข้าไปในวัดในวานี่เข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันมีพระภูมิเชื่อวัดพักษาเชื่อวัดสว่าไว้ผีมาบดีนี่เจ้าภูมิพระภูมิเชื่อวัดนี่เป็นไล่ไปละโอ้ยไปมาเลยไปอันนี้อื่นนี่นะพระภูมิเชื่อวัดเป็นไล่แล้วเป็นดูแลรักษาวัดวาอารามอันนี้แหละพ่อแม่พี่น้องท่านฟังศาสนาพระพุทธเจ้าของเขานี่สัมผัสได้นะพี่สางมาลังวงในพระทักกัวเลยประนานเสกน้ำเขามีสมปล่อยใส่ขันในรถน้ำมนต์คนทั้งหลายนะโอ้ใจกระถานักขนาดเลยต้องนัดมาก่อนเนอะพระเจ้าว่าอยู่ๆมาเผียวมารถน้ำมนต์นี่ไม่ได้ประนานพวกจะไปรถน้ำมนต์เนอะเวลาเตี้ยนนะเขาก็จะตั้งขันไว้ละตั้งขันน้ำมนต์ไว้ละ9 โมงจะตั้งขันไว้ละแจ้น้ำส้มปล่อยไว้ละแจ้ดอกไว้ละเสกกระถาไว้ละบนกระถาไว้จะติ๊กเตะบนเป่ามนไปช่วงนะเที่ยงมาเพิ่นมาตัดทำพิธีปุ๊บประมาณสัก20 นาทีก็แล้วละเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนครัวเปลี่ยนหรือว่าเอาผ้ามาคนเดียวเอาผ้าของม่านอย่างมาเปลี่ยนที่นี่มันหลอกพุ่มกับเดียวท่านทำพิธีก่อนทำพิธีแป๊บเดียวกำมาขันแป๊บเดียวแล้วก็รอนางก็มีสมปล่อยโอ้ดีแท้ๆเลยโล่งโปร่งเลยพ่อแม่พี่น้องท่านฟังอันนี้แบบเจียวประเดี๋ยวลบหลู่เนอะพอหนานหลายท่านหลายคนได้สัมผัสแล้วบ่าโอ้มันดีแท้ๆเลย
เป็นสิ่งดีกับศาสนาพระพุทธเจ้าของเราที่เราได้ยินได้ทำเอาคุณของพระพุทธเจ้าเอามนตราของพระพุทธเจ้ามาเสกมาเป่านี่มันขลังมากๆเลยพ่อแม่พี่น้องท่านฟังที่ใส่คนใส่ลมพัดลมเพเป็นทุ่นรองของร้ายเป็นอย่างตั้งหลายนี่เป็นจอมเจาะด้อยผีตักผีตอกินข้าวบนล้ำกินน้ำบันลงเป็นไข้บะหูหายนะลดน้ำขมิ้นสมปล่อยหายเลยพ่อแม่พี่น้องท่านฟังหายเลยกินข้าวล้ำน้ำลงโอ้ตัวนี้เบาหยงอ่ะนอนก็รับในใจเนี่ยมันคับคาอย่างไว้มันโล่งมันโปร่งหมดอันนี้บอกใจว่าวัดอุตริมนุษยธรรมอย่างเขาเอามนตราพระพุทธเจ้ามาเป็นเครื่องกำเป็นเครื่องบอกว่าเป็นเครื่องประกันว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะมนตราพระพุทธเจ้าที่เอามาไหว้มาเสกทำขมิ้นสมปล่อยนะดีแท้ๆเลยพ่อแม่พี่น้องท่านฟังนะครับอันนี้แหละเป็นสิ่งดีนะผู้ชมผู้จ่าเตียนกาเราจะเอาน้ำอาบสมปล่อยที่มวลแล้วเอาไปแก้น้ำสมปล่อยอาบที่บ้านมาก็อย่างอันนะที่มันดีสุดๆนี่คือพ่อหนานได้เป่าได้เสกที่เนี่ยเป็นชั่วโมงมีอย่างในต้องนี่ขวกเขาใส่ให้หมดเป่าลงในขันน้ำมนต์เป่าในขันน้ำมนต์นั้นเป่าลงในขันน้ำมนต์เป่าลงเป็นชั่วโมงโอ้มันจะขลังมากยิ่งกว่าดียิ่งกว่าเขาเอาสมปล่อยไปแก้อาบคนเดียวมาอาบได้เลยพ่อแม่พี่น้องท่านฟังไม่ใช่ว่าจักจวนนะฟังอะไรถ้าเอาเขามีสมปล่อยไปอาบคนเดียวก็จะอันอย่างอันนะเปอร์เซ็นต์มันบัดสูงเท่าไหร่ก็ดีโยแต่บัดดีแบบ100% 1,000%ถ้าจะให้มันดีแบบ100% 1,000%ต้องมาที่บ้านขนาดนี้บ้านองค์เทพนี่ข้างปัจจาหายาที่มันขายต้นดอกต้นไม้ขายหลกหมาหลกแมวนี่ขายกงหมากงแมวขายอาหารหมาอาหารแมวนี่บ้านขนาดอยู่ที่นี้ติดธงชาติอยู่หน้าบ้านไผ่ใครมาหาเขาพนานก็มาเจอเน้อโทรมาถามให้ก่อนมาพนานวันนี้อยู่ได้อย่าเข้าไปเย็นอาบน้ำเขามีสมปล่อยเน้อนะคือมันก้าแม่งขายมันเสน็จจะไล่ให้มันล้างออกไปนะโทรมาก่อนก็จะว่าจู่ๆแล้วมามันจะบัดเต็มร้อยต้องบัดตะเกียมมันหยังโทรมาก่อน082ว่าเบอร์โทรหน่อยเวลาจะหมดละเหลือเวลา5 นาที082นะครับ8881756ถ้าบักใครได้ยินได้ฟังอย่างกับเข้าไปใน YouTube ไปฟังรอบนึงคาถาเบอร์โทรนี่ก็จะบอกกันเรื่อยๆเลย082881756มาพอดานจะเข้าไปหาเนอจะไปลดน้ำขมิ้นส้มปล่อยกระม้อยโอ้โหสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องท่านฟังอันนี้บัจเจบัจจูบัจซุยกันมานะแล้วแต่ท่านจะมีความศรัทธาความเชื่อนะพอดานบัจเจว่าบังคับต้องเชื่อเด้อใช่ถ้าท่านบัจเชื่อก็บ่ต้องมาดีแต่เราพอดานเนี่ยส่วนข้าถึงยกมือไหว้เรื่องนี้นะมาเลยเนอะเลยเวลาแหมน้อยเดียวพ่อแม่พี่น้องท่านฟังพายจะหามื้อจันบันดีเนอะน้อมเจิญโทรมาที่บ้านขนาดนี้โทรมาที่บอกเบอร์โทรถึงจะเป็กตุบวชพระคืนบันใหม่ยกเสาเอกตั้งศาลพระภูมิกินแขกแต่งงานห้องควรแต่งงานนี่โทรมานะครับโทรมาหาขนาดได้มาปรึกษาหาเลยว่าจะหามื้อจันบันดีจะซื้อรถซื้อลากาจะยกเสาเอกยกเสาบางคนจะแต่งงานวันหัวแรงหมอนเป็นวันไหนนะจะซื้อรถซื้อลาจะย้ายบ้านย้ายจองจะขึ้นบ้านใหม่จะเอาอย่างขึ้นก่อนนี่นะโทรมาถามได้ลูกโทรมาถามขนาดนี้บริการ24 ชั่วโมงมาโดยไม่คิดราคามาคิดราคาที่ปรึกษาเลยนะเนอะพ่อแม่พี่น้องหลายท่านหลายคนเป็นแฟนรายการพระจานพระนางกระสอนเด้อพระนางกระสอนก็ขอยกมือ10 นิ้วไว้สาอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับที่ฟังรายการพระนานนะครับกับพระนานก็ยินดีตัวเองถ้ามันมีคนโทรเข้ามานักแต่แท้ก็ขอสมัครด้วยกระเด็นก็โทรกลับเนาะนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย
เรื่องมือจันบันดีฮิบกองของบอกเก่าหลังปัญญาภูมิปัญญานี่โอ้ม่วนเลยเด้อดีม่วนดีมาอุกมาจากันนะครับดีพนาพวกแกสอนได้ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเนอะวันนี้เดี๋ยวเวลาแห่ม3 นาทีนะใครจะหามือจันบันดีก่อนน้ำเจนเนอะเรื่องปฏิทินลันนาจะขายอันใดหรือมันหม้อมันขายกาแม่นขายมันนะจะหาของอะไรอย่างที่มันเอาไปแล้วเป็นของขลังกาแม่นขายมันก็เจินบ้านคนหนานี้ เนอะทุกท่านทุกคนก็ขอฝากไว้ทุกท่านทุกคนนะครับพลน้อยพลหนานบริการ24 ชั่วโมง นะครับเลยเวลาน้อยเดียวจะคืนเวลาให้ตั้งสถานีเพิ่นไปนะครับจะคืนเวลาวันติดหน้าเนอะมาปะกันแถมวันติดหน้ามาปะกันโทรมาก่อนก็ได้เนอะยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเลยนะครับติดหน้าปะกันหมายเนอะวันนี้ยกมือ10 นิ้วไว้สาจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขขังปะลังที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการสปะสาระล้านนาดำเนินรายการโดยพ่อหนานไกรสอนขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินและวางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนณที่พักสงฆ์เหล่ามนทาหมู่ที่ 3 ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่วันที่ 12 ตุลาคม 2565 เวลา 13:39 นาทีเนื่องด้วยที่พักสงฆ์เหล่ามนทาได้เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน 2565 เพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาและเป็นศูนย์รวมจิตใจของศรัทธาประชาชนทั่วไปโดยจะได้ทำการสร้างเสนาสนะถาวรวัตถุที่มั่นคงให้เหมาะสมกับที่จะยกฐานะเป็นวัดในพระพุทธศาสนาสืบไปดังนั้นจึงมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมใจกันบริจาคทุนทรัพย์โดยเครือข่ายการเผยแผ่ธรรมะของคณะสงฆ์คลื่นสีขาวทั่วทุกสารทิศตลอดจนศรัทธาประชาชนทั้งหลายทั่วไปทุกคนตั้งกุศลเจตนาในการทอดกฐินสามัคคีและวางศิลาฤกษ์สร้างศาลาการประเรียนหน้าที่พักสงฆ์เหล่ามนทาตามกำหนดการดังนี้วันที่ 5-11 ตุลาคม 2565 เป็นวันตกแต่งดาวเตรียมสถานที่วันที่ 12 ตุลาคม 2565 เป็นวันทอดกฐินและวางศิลาฤกษ์เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเปิดโอกาสให้ศรัทธาประชาชนทำบุญตามอัธยาศัยและร่วมตอกไม้มงคลตามกุศลเจตนาเวลา 11 นาฬิกาถวายเพลพระสงฆ์และเลี้ยงอาหารประชาชนแบบโรงทานเวลา 12:30 นาทีเริ่มแห่ต้นกฐินสามัคคีแต่ละสายบุญและแห่แผ่นศิลาฤกษ์เวลา 13:30 นาทีประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทอดกฐินในโอกาสอันเป็นบุญกุศลแห่งการสร้างวัดใหม่และทอดกฐินพร้อมวางศิลาฤกษ์สร้างศาลาการประเรียนครั้งนี้จึงขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ครูบาอาจารย์และเชิญชวนศรัทธาพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ร่วมบุญตอกไม้มงคลปฐมฤกษ์เป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่ในวันที่ 12 ตุลาคม 2565 นี้ด้วยขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดจนพระสยามเทวาธิราชด้วยอำนาจเดชเดชะเทวาอารักษ์รุกขเทวดาภูมิเทวะพระแม่ธรณีคุณพ่อคุณแม่จงแผ่ไพศาลด้วยบุญแห่งการให้ทานของท่านทั้งหลายจงเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริมสนับสนุนให้เศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีและผู้มาร่วมงานทุกท่านจงมีอายุวันนะสุขะปฏิภาณสมบูรณ์ตลอดกาลนานเถิดสาธุเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาอเนกประสงค์เพื่อการบุญการกุศลงานมงคลและอวมงคลของวัดโป่งน้อยตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทอดกฐินวันเสาร์ที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 โดยวันที่ 14 ตุลาคมสมโภชองค์กฐินณวัดโป่งน้อยพิธีทอดกฐินวันเสาร์ที่ 15 ตุลาคมช่วงเช้า 9 นาฬิกาเป็นต้นไปก็มีคุณเบญจวรรณแสงคำป้าแอ้วเป็นประธานอกทอดกฐินพร้อมคณะกรรมการทำบุญทอดกฐินกับพระที่จำพรรษาทุ่นไตรมาสของวัดโป่งน้อยตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่วันเสาร์ที่ 15 ตุลาคม 2565 สมยิ่งบุญทอดกฐินกฐินนาทาน
วัดดอนจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญร่วมงานพิธีเทวาภิเษกวันปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 ระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 ตุลาคม 2565 ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคดอกกุหลาบสีแดงขาวชมพูเพื่อจัดถวายที่วิหารร.5 และวันที่ 23 ตุลาคม 2565 ขอเชิญร่วมพิธีทำบุญตักบาตรสืบชะตาพิธีพุทธาภิเษกตะกรุดดินเผาปีที่ 3 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไปติดต่อถวายโรงทานณวัดดอนจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โทร 053-240-184 053-240-184กฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนท่านกำหนดไว้นับตั้งแต่วันพิธีทำบุญทอดกฐินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปี 2565 ทอดถวายวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ณ วัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ 13 นาฬิกาพร้อมกันที่ศาลาธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตั้งขบวนแห่องค์กฐินและบริวารหน้าศาลาธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เคลื่อนขบวนแห่องค์กฐินและบริวารออกจากศาลาธรรมมีกำหนดไปตามเส้นทาง 13:30 น.ขวงวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขบวนแห่องค์กฐินและบริวารทุกคณะสถาบันสำนักและส่วนงานต่างๆพร้อมกันมีการแสดงของชมรมพื้นบ้านล้านนาสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 14 นาฬิกาเคลื่อนขบวนแห่องค์กฐินและบริวารเข้าสู่วัดฝายหินประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานเบญจศีลกล่าวคำถวายผ้ากฐินแด่พระสงฆ์น้อมผ้ากฐินถวายพระสงฆ์อัปโลกกฐินถวายทายธรรมแด่พระสงฆ์กรรมการสภามหาวิทยาลัยอธิการบดีรองอธิการบดีผู้ช่วยอธิการบดีประธานกรรมการส่งเสริมมหาวิทยาลัยคณบดีผู้อำนวยการสถาบันสำนักศูนย์กองประธานสภาพนักงานมหาวิทยาลัยนายกสโมสรมหาวิทยาลัยนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยตามลำดับถวายทายธรรมแด่พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรลาพระสงฆ์ 15:30 น.ประกาศผลรางวัลการประกวดขบวนกฐินก็เป็นข่าวสารงานทำบุญทอดกฐินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปี 2565 ตรงกับวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม 2565 ก็ถวายกับพระคุณเจ้าที่จำพรรษาท่วนไตรมาสวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญท่านร่วมบุญร่วมกุศลติดต่อได้ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และวัดฝายหินที่จะร่วมทำบุญในคราวครั้งนี้ได้ความสุขกายสุขใจโดยทั่วหน้ากันสร้างเหตุปัจจัยด้วยศรัทธาด้วยปัญญารู้เห็นทำตามจริงขอเชิญสาธุชนสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมไม่สู้ก็เสียไม่เคลียร์ก็สิ้นแผ่นดินจะอยู่เราจึงต้องสู้เพื่อไว้ศักดิ์ศรีนิสัยไทยนั้นไม่คิดราวีหรือว่าต่อตีระรานผู้ใดต้องสู้เท่านั้นเพื่อบ้านเมืองสุขป้องทุกภัยนั้นบรรพชนพันมีเลือดหลั่งไหลควานทองเล่มนี้ของเรานี่ไงหลายชาติใหญ่
ากได้เอาไปครอบครองแต่มันต้องพายทุกรายไปหมดเพราะไทยปรากฏยึดเหนี่ยวปรองดองรักษามัคคีปลีกายปกป้องเรากล้าประลองกับทุกศึกเสือไม่สู้ก็เสียไม่เคลียร์ก็สิ้นแผ่นดินจะอยู่รุ่นทวดย่าปู่ห่วงไว้จึงเหลือเราลูกหลานไทยอีสานใต้เหนือตระหนักทุกเมื่อเราเชื้อชาติไทยต้องพายทุกรายไปหมดเพราะไทยปรากฏยึดเหนี่ยวปรองดองรักษามัคคีปลีกายปกป้องเรากล้าประลองกับทุกศึกเสือไม่สู้ก็เสียไม่เคลียร์ก็สิ้นแผ่นดินจะอยู่รุ่นทวดย่าปู่ห่วงไว้จึงเหลือเราลูกหลานไทยอีสานใต้เหนือตระหนักทุกเมื่อเราเชื้อชาติไทยฟังเป็นปกติทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านสามารถติดตามรับฟังรายการนี้ทางโทรศัพท์มือถือได้ทั่วทั้งโลกเพียงท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยแอปพลิเคชันนี้ได้เปิดสถานีวิทยุต่างๆที่ครูบาอาจารย์ของเราท่านเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุมารวมกันอยู่ในที่เดียวกันเพื่อบริการสาระและธรรมะที่ดีๆของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราให้พวกเราในฐานะที่เป็นลูกเป็นหลานชาวพุทธได้ศึกษาข้อธรรมะเหล่านั้นด้วยกันเพื่อความถูกต้องเพื่อความแม่นยำในข้อธรรมคำสอนจะได้ไม่ถูกใครหลอกรายการนี้จึงย้ำให้พวกเรานั้นได้ช่วยกันเผยแพร่แอปพลิเคชันนี้ให้ทั่วถึงกัน
บอกให้ผู้อื่นดาวน์โหลดต่อๆกันไปได้บุญกันทุกคนแอปพลิเคชันนี้มีสถานีวิทยุที่รายการคดีโลกคดีธรรมออกอากาศเป็นประจำอยู่หลายสถานีเช่นวัดหนองกายอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ออกเวลา 9 นาฬิกาวัดป่าจริยธรรมอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยออกเวลา 10 นาฬิกาวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ออกเวลา 11 นาฬิกาวัดบ้านปลาคูนอำเภอโพนทรายจังหวัด101ออกเวลา 13 นาฬิกาและวัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยแต่ก่อนเคยออกเวลา 9 นาฬิกาแต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้ออกกี่โมงเพราะไม่ได้แจ้งมาอาตมาภาพก็พยายามฟังอยู่ไม่เห็นจะได้ยินรายการในช่วงนี้ก็เลยแจ้งบอกกับญาติโยมให้ทราบว่าฟังทางแอปพลิเคชันไม่ได้หรือท่านเปิดแต่ไม่ได้นำออกทางออนไลน์ก็ไม่ทราบอันนี้ต้องขอขมาท่านพระครูดมด้วยนะครับที่ไม่ทราบจริงๆฮะเพราะรายการคดีโลกคดีธรรมในสถานีวิทยุวัดศรีอุดมวงศ์ทางแอปพลิเคชันในเวลาปกติไม่มีแล้วนะครับแจ้งให้ทราบกลางอากาศให้ทุกคนทุกท่านได้ทราบด้วยกันคงจะย้ายไปเวลาอื่นหรือเปล่าอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะฮะทีนี้มาเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมวันนี้ท่านที่ฟังรายการอาจจะมองแปลกๆวันนี้ทำไมหลังจากประกาศชื่อรายการแล้วมีเพลงของยอดรักสลักใจขึ้นมาเพลงหนึ่งไม่ต้องตกใจญาติโยมไม่ได้มีดีเจที่ไหนก็เปิดหรอกอาตมานั่นแหละเปิดเองเคยบอกกับท่านผู้ฟังไว้ว่าเราชาวพุทธเนี่ยถ้าไม่ร่วมกันต่อสู้เราจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างกันหมดเลยก็เลยนึกถึงเพลงนี้แล้วก็บอกกับท่านผู้ฟังว่าเดี๋ยวจะนำมาเปิดให้ฟังวันนี้ได้โอกาสเป็นวันอาทิตย์วันหยุดราชการสบายๆก็เลยนำมาเปิดให้ฟังซะวันนี้เลยไม่สู้ก็เสียไม่เคลียร์ก็สิ้นแผ่นดินจะอยู่เพลงเขาว่าอย่างนั้นเดี๋ยวตอนท้ายรายการอาจจะเปิดให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งแต่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นเพลงอื่นเอาเป็นเพลงบุญคุณแผ่นดินก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวปิดท้ายรายการวันนี้ท่านสาธุชนทุกท่านวันนี้รายการคดีโลกคดีธรรมก็ขอเตือนขอย้ำกับพวกเราชาวพุทธทุกท่านทุกคนว่าการเวลาแห่งบุญกุศลใหญ่รอเราอยู่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปวันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่10 ตุลาคมพระพุทธศักราช 2565เป็นวันขึ้น15 ค่ำเดือน11วันออกพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งที่ได้ถูกประกาศไว้โดยสำนักนายกรัฐมนตรีให้เป็นวันสำคัญของชาติมีประกาศให้ประดับธงชาติและธงธรรมจักรทั่วราชอาณาจักรด้วยแต่ก็อย่างที่เคยพูดกับท่านผู้ฟังว่าเดี๋ยวนี้ส่วนราชการเนี่ยไม่ประสีประสาไม่เอาถ่านในเรื่องพวกนี้แล้วพอถึงวันสำคัญตามประกาศของสำนักนายกที่มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาเกี่ยวกับการประดับธงชาติในวันสำคัญของชาติอย่างวันออกพรรษาวันพรุ่งนี้
ส่วนราชการต่างๆตั้งแต่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต.อำเภอจังหวัดแม้แต่ระดับกระทรวงทบวงกรมกองต่างๆหน่วยทหารก็ไม่ประดับให้เป็นที่เด่นชัดมันหมายความว่าอะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นล่ะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะท่านผู้ฟังรายการนี้ย้ำมาโดยตลอดว่าเรื่องสัญญลักษณ์ของชาติบ้านเมืองเหล่านี้เดี๋ยวนี้พวกเราคนไทยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนครูนักเรียนข้าราชการส่วนต่างๆองค์การบริหารส่วนจังหวัดตำบลหมู่บ้านจังหวัดอำเภออะไรก็แล้วแต่เถอะไม่เอาใจใส่กันแล้วไม่ได้ให้ความสำคัญกันเลยนี่ถือว่ากระทำการขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญก็ว่าได้นะเนี่ยที่บัญญัติเอาไว้ว่ารัฐต้องให้ความอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาแล้วถามว่ามันอุปถัมภ์ตรงไหนส่งเสริมตรงไหนยอยกตรงไหนกันเล่าทั้งที่สำนักนายกรัฐมนตรีประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้ประดับธงประจำตาสัญลักษณ์ของวันสำคัญของชาติที่ระบุที่กำหนดไม่มีหน่วยงานใดประดับประดาธงธรรมจักรกับธงชาติเลยนี่เดี๋ยวจะหาว่ารายการนี้พูดแบบไม่มีหลักฐานนะเอาวันพรุ่งนี้ท่านดูดิหน้าที่ว่าทำการผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต.ของท่านในแต่ละตำบลน่ะมีไหมที่ไหนมีบ้างช่วยส่งข่าวมาบอกหน่อยอาตมาว่าไม่มีหรอกในประเทศนี้เพราะมันถูกครอบงำด้วยบางสิ่งบางอย่างไปหมดแล้วและไอ้สิ่งนั้นมันคืออะไรนี่แหละที่ทางรายการย้ำพวกเรามาโดยตลอดให้เราช่วยกันรณรงค์นำสิ่งเหล่านี้กลับมาเดี๋ยวมันจะหมดสิ้นไม่มีเหลือมันเริ่มแล้วนะไม่ใช่ว่าเพิ่งเริ่มมันเริ่มมานานแล้วด้วยไม่รู้ใครไปออกระเบียบส่วนราชการขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องการประดับธงชาติและธงตราสัญลักษณ์ในวันสำคัญของชาติไปเขียนกั๊กเอาไว้บอกว่าจะประดับหรือไม่ประดับเนี่ยก็แล้วแต่หัวหน้าส่วนราชการไปเขียนไว้แบบนี้ออกมามันก็ขัดกับความเป็นจริงไงดิอาตมาภาพจำได้เคยเห็นหนังสือฉบับนี้เวียนไปทั่วประเทศถามว่านี่คืออะไรนี่แหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าหัวไม่สายหางมันจะไม่กระดิกทีนี้ไอ้หัวเนี่ยมันคืออะไรล่ะหัวก็คือคำสั่งใครล่ะเป็นคนสั่งส่วนราชการต่างๆว่าประดับก็ได้ไม่ประดับก็ได้แล้วแต่หัวหน้าส่วนราชการในลักษณะเนี้ยในทำนองนี้แหละแล้วก็ไม่ประดับกันทั้งบ้านทั้งเมืองจริงไม่จริงเดี๋ยวท่านดูแล้วกันว่าวันพรุ่งนี้วันออกพรรษาซึ่งเป็นวันที่มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาเกี่ยวกับการใช้การชักธงชาติและธงตราสัญลักษณ์ของวันสำคัญของชาติที่ถูกกำหนดเอาไว้10 กว่าวันเนี่ยของประเทศไทยเราเนี่ยมีไหมพรุ่งนี้อาตมาว่าไม่มีก็คอยดูแล้วกันนี่คืออะไรนี่คือความเสื่อมสิ้นความเสื่อมสลายของวัฒนธรรมประเพณีของคนไทยของเราอีกประการหนึ่งคือการเทิดทูนไว้เชิดชูไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาด้วยตราสัญลักษณ์คือธงธรรมจักรทั้งที่มีประกาศทนโทษอยู่แต่ไม่ทำไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเรื่องนี้มันทั้งบ้านทั้งเมืองนะแล้วมีสัญลักษณ์อะไรเกิดขึ้นล่ะมันจะค่อยๆมีสัญลักษณ์สีเขียวสีนั่นสีนี่ออกเขียวๆโทนแก่โทนอะไรดำๆเริ่มจะมีขึ้นมาที่นั่นมีที่นี่เรื่อยๆโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครธงประจำเมืองหลวงคือธงกรุงเทพมหานครเปลี่ยนจากสีขาวไปเป็นสีเขียวปิดเลยเขียวซาอุ
เขียวตะวันออกกลางฮะไม่เชื่อไปดูสิที่เสาชิงช้าน่ะปลิวสวัยอยู่ทุกวันเนี่ยเขียวปึ๊ดเลยเนี่ยมันใช่ธงกทมที่ไหนแล้วธงกทมเดิมเนี่ยไม่ใช่สีนี้อย่างที่รายการคดีโลกคดีธรรมย้ำและบอกพวกเรามาโดยตลอดว่าเราอย่านิ่งเฉยอย่าดูดายช่วยกันท่านเจ้าคุณพิพิธเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาทีวสุทัศน์ที่นำมาเปิดให้ฟัง2 วันท่านก็พูดชัดนะผมทำแล้วทำหน้าที่พวกท่านพวกเราก็ต้องช่วยกันสิฮะจะมาอยู่เฉยๆกันทำไมจะมานั่งอมลิ้นกินน้ำลายกันอยู่ช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงช่วยกันพูดช่วยกันบอกนี่ท่านเจ้าคุณท่านพูดอาตมาไม่ได้พูดหรอกแบบนั้นน่ะพูดแรงกว่านั้นไม่รู้ใช่หรือเปล่านะโยมคือต้องช่วยกันก็เลยวันนี้ก็เลยเปิดเพลงไม่สู้ก็เสียของคุณยอดรักสลักใจผู้ล่วงลับไปแล้วมาให้ฟังกันในตอนต้นรายการเพื่อมาย้ำมาเตือนมาบอกพวกเราลูกหลานคนไทยที่นับถือพระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาประจำชาติได้ช่วยกันทำหน้าที่ส่วนใครจะว่าอย่างไรจะตำหนิจะคัดค้านจะไม่เห็นด้วยก็เรื่องไม่เป็นไรก็เห็นแก่ตัวกันต่อไปเถอะก็ทำตัวเป็นพวกกินบนเรือนขี้บนหลังคากันต่อไปแล้วจะมาว่ารายการคดีโลกคดีธรรมพูดความจริงไม่ได้นะก็มันเป็นความจริงนี่สิ่งที่ทางรายการให้ช่วยกันทำนี่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของชาติบ้านเมืองไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัวแล้วคนที่เห็นแก่ตัวมาทำตัวแบบนี้แล้วจะไม่ให้เรียกว่ากินบนเรือนขี้บนหลังคาได้อย่างไรล่ะเดี๋ยวจะเปิดเพลงบุญคุณแผ่นดินให้ฟังตอนท้ายอาจจะได้สำนึกสะดุ้งกลับมาบ้างจะได้กลายเป็นคนกตัญญูกตเวทีต่อบรรพชนบรรพบุรุษของตนเองบ้างไม่ใช่เสพแต่สุขสนุกอยู่กับกามารมณ์กันอยู่อย่างเดียวโดยไม่คิดคำนึงถึงชาติบ้านเมืองพระศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ของตนเองเลยท่านเจ้าคุณพูดทิ้งท้ายไว้เมื่อวานนี้ชัดนะจะพูดอะไรที่เป็นความจริงแล้วไม่ต้องไปกลัวและไม่ต้องกลัวใครเกลียดยังไงมันก็เกลียดอยู่แล้วคนที่มันเกลียดเราเนี่ยห้ามไม่ได้แต่เราอย่าหยุดทำหน้าที่ของเราเราก็จงทำหน้าที่ของเราต่อวันนี้รายการคดีโลกคดีธรรมเริ่มต้นด้วยบทเพลงที่กล่าวมาเพื่อจะมาย้ำกับพวกเราท่านทั้งหลายว่าถ้าเราไม่สู้เราไม่ยืนหยัดอยู่บนความถูกต้องอยู่บนความจริงของบ้านของเมืองเราเนี่ยเราจะไม่เหลืออะไรเลยนะเราจะถูกคนบางกลุ่มบางพวกเนี่ยใช้อำนาจบางอย่างมายึดแล้วสกัดกั้นพวกเราไว้หมดเลยไม่มีเหลือเลยทำอะไรก็ไม่ได้พูดก็พูดไม่ได้เลยนะอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าไม่รีบพูดไม่รีบรณรงค์ช่วยกันพูดตอนนี้ช่วยกันขยายผลตอนนี้อนาคตข้างหน้าอาจจะหมดสิทธิ์ในการที่จะพูดในสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นความจริงและความถูกต้องของชาติบ้านเมืองจะไม่มีสิทธิ์พูดเลยนะจำได้ไหมที่ทางรายการได้หยิบยกคลิปเสียงของท่านเจ้าคุณพระเทพโสพลในสมัยนั้นอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมาเปิด3 วันติดจำได้ไหมนั่นแหละเหตุการณ์แบบนั้นแหละถ้าวันนั้นท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตในปัจจุบันเนี่ยไม่ไปชี้แจงไม่ไปอธิบายให้สวทั้งหลายที่เป็นคณะกรรมาธิการในรัฐสภาได้ฟังวันนั้นนะมันจะมีวันนี้ไหมเล่าครูพระสอนศีลธรรมจะเกิดไหมเล่าไม่มีทางเพราะเขาไม่เอาพวกเราอยู่แล้ว
เวลาเขาตราพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเนี่ยเขาไม่ได้สนใจพวกเราเลยอยู่ๆเขาก็เขียนกันขึ้นมาในกลุ่มของเขานั่นแหละนักกฎหมายในเมืองไทยเราอ่ะท่านเจ้าคุณพูดชัดนะพอพูดเรื่องศาสนาแล้วพวกนี้มันมีเซนติเมนต์อะไรทั้งอย่างนึงที่ท่านพูดเนี่ยคือมีความคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนไม่ควรนำมาพูดนำมาแสดงเขาก็เลยคิดจะแยกเอาศาสนาเนี่ยออกจากรัฐประเทศไทยของเราทั้งที่จริงแล้วมันทำไม่ได้แยกได้ยังไงธงชาติไทยธงไตรรงค์ปลิวสวยอยู่เคารพกันอยู่ทุกวันทั้งบ้านทั้งเมืองเป็นสัญลักษณ์ของประเทศมันเป็นเครื่องบ่งบอกอยู่แล้วว่านี่คือสถาบันสูงสุดของชาติแล้วกลุ่มนักการเมืองที่ออกกฎหมายมาแล้วไม่นำเอาศาสนาเข้าไประบุหรือบรรจุเอาไว้ในหลักสูตรการศึกษาชาติด้วยหมายความว่าอย่างไรมันขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญชัดเจนท่านเจ้าคุณพูดนะท่านบอกว่านักกฎหมายในเมืองไทยเนี่ยดูกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ทั่วมีบทบัญญัติอยู่บทบัญญัติหนึ่งที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพุทธมามกะพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพุทธมามกะครอบคลุมหมดเลยทุกเรื่องเพราะในบ้านนี้เมืองนี้พระสงฆ์ได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษท่านเจ้าคุณท่านพูดได้รับมาตั้งแต่สมัยสมบูรณาญาสิทธิราชเรื่อยมาได้รับปฏิบัติเป็นพิเศษมาโดยตลอดแต่พอหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วไม่รู้ใครไปนำเอาแนวความคิดคฤหัสถ์นิยมเข้ามาเอามาจากไหนเอามาจากอเมริกาแล้วก็กีดกันพระเขียนกฎหมายที่ดินก็ไม่นึกถึงพระกฎหมายมรดกก็ไม่นึกถึงพระกฎหมายการศึกษาก็ไม่นึกถึงพระท่านเจ้าคุณท่านพูดนี่แหละคือปัญหาใหญ่และท่านเจ้าคุณก็ทิ้งท้ายไว้ว่าและที่มันยุ่งอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะในรัฐธรรมนูญไม่เขียนไว้ว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเนี่ยมันถึงยุ่งท่านย้อนกลับไปฟังได้เลยนี่รอกคำพูดของท่านมาเลยนั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้รายการคดีโลกคดีธรรมจึงต้องมายืนหยัดพูดในเรื่องเหล่านี้ทุกวี่ทุกวันเพื่อให้พวกเราชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยเกิดสติปัญญาสัมมาทิฏฐิกันขึ้นมาเสียทีอย่าเกิดอคติในใจกันอีกเลยทุกวันนี้มันมีอคติกันอยู่ในใจนะพวกเราเนี่ยมันลำเอียงเข้าไปข้างใครก็ไม่รู้เอียงเข้าไปข้างประชาธิปไตยบ้างเอียงเข้าไปข้างลัทธินิยมอื่นๆบ้างแต่ไม่เคยอยู่บนจุดยืนของตนเองเลยจุดยืนของเรานั้นมีอยู่เป็นหลักฐานทนโทษในประชุมประกาศรัชกาลที่4เล่มหนึ่งที่เคยอัญเชิญมาบ่อยๆจงถือหลักการนี้ให้เป็นหลักการของชาติบ้านเมืองเอาไว้ทุกท่านทุกคนพระนครนี้เป็นถิ่นที่ของคนนับถือพระพุทธศาสนามาแต่เดิมไม่ใช่แผ่นดินของศาสนาอื่นคนที่ถือศาสนาอื่นมาแต่อื่นก็ดีอยู่ในเมืองนี้ก็ดีจะโทมนัสน้อยใจด้วยริษยาแก่พระพุทธศาสนาเพราะบูชาอันนี้ไม่ได้ด้วยไม่ใช่เมืองของศาสนาตัวเลยถ้าโทมนัสก็ชื่อว่าโลภล่วงเกินไปมีปรากฏอยู่ในประชุมประกาศรัชกาลที่4เล่มหนึ่งไปหาหลักฐานมายืนยันและมาดูกันได้ถามว่าสิ่งนี้คืออะไรคือกฎหมายของบ้านเมืองที่องค์พระมหากษัตริย์ทรงตราขึ้นด้วยพระองค์เองผ่านทางกระแสพระราชดำรัส
ถามนักกฎหมายในปัจจุบันนี้ว่าให้ความสำคัญและให้ความเคารพต่อสิ่งนี้หรือไม่ยอมรับหรือไม่นักกฎหมายไทยนะถามเนี่ยถ้าใครเป็นนักกฎหมายไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกาศาลอุทธรณ์ศาลชั้นต้นอัยการนะทนายความทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นนักกฎหมายในบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยถามเนี่ยท่านให้ความเคารพสิ่งนี้ไหมท่านให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ไหมท่านเป็นนักกฎหมายไทยเนี่ยถ้าเป็นนักกฎหมายไทยจะต้องยอมรับและให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ที่เป็นจารีตประเพณีเป็นกฎหมายของชาติบ้านเมืองมาแต่อดีตคุณจะปฏิเสธสิ่งนี้แล้วไปเอาสิ่งที่มาแต่ไหนแต่ไรมาจากที่อื่นที่ไหนมาเบียดบังสิ่งนี้ให้สิ่งนี้ตกล่วงไปด้วยคำพูดด้วยวาจาของคุณไม่ได้ถ้าทำเช่นนั้นแปลว่าคุณเนี่ยก็เข้าข่ายกินบนเรือนขี้บนหลังคาอกตัญญูเท่านั้นแหละรายการนี้พูดผิดตรงไหนอะผิดไหมโยมไม่ได้ผิดเป็นสิ่งที่ถูกต้องและตรงประเด็นไม่ได้ไปพูดว่าด่าใครไม่ได้ไปเบียดเบียนใครแม้แต่นิดเดียวสิ่งที่เป็นจริงเป็นของบ้านของเมืองมีอยู่แต่เราไม่รู้จักนำมาใช้กันเองมัวแต่นั่งอมลิ้นกินน้ำลายกันอยู่เหมือนอย่างที่ท่านเจ้าคุณพิพิธพูดนั่นน่ะจริงหรือเปล่าในทุกระดับเลยแล้วคนที่ควรจะอัญเชิญสิ่งนี้ไปเผยแพร่ให้มากที่สุดก็คือข้าราชการไทยแล้วทุกวันนี้ข้าราชการไทยสนใจสิ่งเหล่านี้กันไหมชื่อก็บอกว่าตัวเองเป็นข้าราชการลองปฏิเสธสิ่งนี้ดูสิข้าราชการคนไหนในเมืองนี้บ้านนี้ปฏิเสธสิปฏิเสธแบบเปิดเผยนะออกสื่อปฏิเสธเลยว่าสิ่งนี้ไม่ถูกสิ่งนี้ผิดสิ่งนี้ไม่ดีมีข้าราชการคนไหนที่จะกล้าออกมายืนยันบ้างว่าสิ่งนี้ใช้ไม่ได้ไม่ควรนำมาใช้ในประเทศนี้แล้วไม่ควรนำมาอ่านไม่ควรนำมาเผยแพร่มีไหมใครถ้ามีช่วยแสดงตัวแสดงตนออกมาให้ชัดเจนเปิดเผยอย่าทำตัวเป็นอีแอบรายการนี้ไม่เคยแอบพูดตรงๆอะไรที่ถูกต้องแล้วต้องยืนหยัดอยู่บนความถูกต้องนั้นเหมือนอย่างธงไตรรงค์หรือธงชาติไทยของเราที่ทางรายการได้ย้ำแล้วย้ำอีกให้พวกเราช่วยกันเผยแพร่ความถูกต้องนี้โดยไม่ต้องไปหวั่นเกรงหวั่นกลัวใครในประเทศนี้ทั้งนั้นแหละเพราะเราทำเราพูดเรากล่าวเราเผยแพร่อยู่ในประเทศของเราไม่ได้พูดในประเทศซาอุดิอาระเบียไม่ได้ไปพูดในซีเรียอิรักอิหร่านมาเลเซียอินโดนีเซียเราไม่ได้ไปทำไม่ได้ไปพูดในประเทศเขาซะหน่อยถ้าพูดภาษาพ่อขุนรามเนี่ยมันจะแรงไปไหมล่ะก็ไม่ขอพูดแล้วกันนะโยมนะโยมเดี๋ยวนี้เป็นคนไทยประเภทไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฟังภาษาไทยกันไม่ค่อยจะได้ก็ไม่เป็นไรโยมไม่ฟังก็ได้ก็ที่นี่มันประเทศของเราบ้านเมืองของเราแล้วที่เราทำหน้าที่กันอยู่เนี่ยเราก็ทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองของเราเราไม่ได้ทำเพื่อใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งและศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาสำหรับชาติเรานะโยมอาตมาภาพก็ไม่ได้พูดเองอีกแหละเป็นกระแสพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ตรัสไว้ชัดเจนเลยในบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่ามีความตอนหนึ่งที่จะอ่านให้ฟังดังต่อไปนี้พระพุทธศาสนา
เป็นศาสนาสำหรับชาติเราจำเป็นต้องถือด้วยความกตัญญูต่อบิดามารดาและต้นโคตรวงของเราจำเป็นต้องถือไม่มีปัญหาอะไรเมื่อข้าพเจ้ารู้สึกได้แน่นอนจึงได้กล้าลุกขึ้นยืนแสดงเทศนาทางพระพุทธศาสนาแก่ท่านทั้งหลายโดยหวังแน่ว่าบรรดาท่านทั้งปวงซึ่งเป็นคนไทยเมื่อรู้สึกแน่วแน่แล้วว่าศาสนาในสมัยนี้เป็นของที่แยกจากชาติไม่ได้พุทธศาสนาเป็นของไทยเรามาชวนกันนับถือพระพุทธศาสนาเถิดผู้ที่แปลงศาสนาคนเขาดูถูกยิ่งเสียกว่าผู้ที่แปลงชาติเพราะเขาย่อมเห็นว่าสิ่งที่นับถือเลื่อมใสกันมาตลอดครั้งปู่ย่าตายายตั้งแต่เด็กมาแล้วเป็นของสำคัญอันหนึ่งซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนนั้นมีความสัตย์มีความมั่นคงในใจหรือไม่เมื่อมาแปลงชาติศาสนาได้แล้วเป็นแลเห็นได้ทันทีว่าเป็นคนไม่มั่นคงอย่าว่าแต่อะไรเลยศาสนาที่ใครทั้งโลกเขานับถือว่าเป็นของสำคัญที่สุดเขายังแปลงได้ตามความพอใจหรือเพื่อสะดวกแก่ตัวของเขาเหตุฉะนี้ผู้ที่แปลงศาสนาถึงแม้จะไม่เป็นผู้พึงเกลียดชังแห่งคนทั่วไปก็ย่อมเป็นผู้ที่เขาสามารถจะเชื่อได้น้อยเพราะเหตุฉะนั้นเป็นความจำเป็นที่เราทั้งหลายผู้เป็นไทยจะต้องมั่นอยู่ในพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาสำหรับชาติเราท่านผู้ฟังทั้งหลายสิ่งที่รายการคดีโลกคดีธรรมอัญเชิญมาเนี่ยแล้วก็พูดกับพวกเรามาโดยตลอดเนี่ยพวกเราไม่ยอมรับกันหรือพวกเราปฏิเสธพวกเราไม่เห็นด้วยหรืออย่างนั้นหรือเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านี่คืออะไรท่านทราบไหมครับครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั้งหลายทั้งปวงที่เคารพนี่คือประกาศสิทธิ์ขององค์พระมหากษัตริย์ที่พระองค์พระราชทานไว้ให้แก่พวกเราชาวไทยนำมาใช้ไม่ได้ทรงให้เรานำมาเก็บให้นำมาใช้ท่านในบทคำนำพระราชปรารภของพระองค์ท่านในต้นหนังสือเทศนาเสือป่าเนี่ยตรัสไว้ชัดเลยว่าบทพระนิพนธ์ของพระองค์ท่านตรงเนี้ยถ้าตกไปถึงมือผู้อื่นที่ไม่ใช่เสือป่าหรือใครก็แล้วแต่พระองค์ท่านบอกว่าเป็นสิ่งที่สามารถที่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อ้างพระองค์ได้เลยแต่ทำไมเราถึงไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้กันล่ะพระองค์ท่านทรงพระราชทานประกาศสิทธิ์สิ่งเหล่านี้ที่เป็นกระแสพระดำรัสทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไว้ให้แก่พวกเราชาวไทยไว้แล้วแต่พวกเราไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่นำพากันเองตั้งแต่หัวจนกระทั่งมาถึงหางเลยไม่สนใจกันเลยจริงไม่จริงพอพูดความจริงอย่างนี้ก็ไม่พอใจกันอีกใช่ไหมมองตัวเองเดี๋ยวท่านเจ้าคุณท่านบอกว่าท่านไม่อยากจะพูดคำนี้นะเอาน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาท่านไม่อยากจะพูดรายการนี้ก็ไม่พูดนะเพียงแค่เกริ่นเฉยๆท่านพูดอย่างนั้นคือให้มองดูตัวเราเองเยอะๆว่าเราเป็นอย่างที่กล่าวหรือเปล่าจริงหรือไม่คือรายการคดีโลกคดีธรรมทำเรื่องนี้มาเป็นระยะเวลากว่า15ปีเข้าสู่ปีที่17แล้วถามว่าเบื่อไหมเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยและไม่เบื่อมีแต่ว่าจะต้องทำตลอดไปด้วยตั้งสัจจะวาจาไว้แล้วว่าตราบใดที่ลมหายใจยังไม่สิ้น
ถึงแม้ว่าปากจะขยับไม่ได้ลมหายใจจะระรินระรวยอยู่ก็ตามจะภาวนาอยู่ตลอดเวลาว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราพวกเรานับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยถามจริงๆนะรู้จักพระพุทธศาสนากันจริงๆแล้วหรือยังรู้จักพระพุทธศาสนาอย่างท่องแท้กันบ้างหรือยังถ้ารู้จักแล้วทำไมจึงไม่ยอยกพระพุทธศาสนาอย่างที่รายการคดีโลกคดีธรรมยอยกอยู่เล่าทำไมไม่ทำแล้วท่านถ้าท่านบอกว่ารู้จักพระพุทธศาสนาดีแล้วอ่ะก็เมื่อรู้จักดีแล้วก็ต้องยอยกให้เป็นที่ปรากฏให้เป็นที่เชิดชูให้เป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรีของประเทศชาติบ้านเมืองของเราก็ตราไว้เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรก็จบแล้วทำไมไม่เขียนกันเล่าทำไมไม่ใส่กันเล่าแล้วพอไม่เขียนไม่ใส่ไว้แล้วมันเกิดปัญหายุ่งเหยิงยุ่งยากเต็มบ้านเต็มเมืองอย่างที่ท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตท่านพูดไว้เมื่อปี46ที่นำคลิปมาเปิดให้ฟังกัน3 วันติดๆนะเห็นไหมท่านพูดไว้นะมันยุ่งน่าดูเลยยุ่งวุ่นวายไปหมดก็เพราะไม่บัญญัติไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นขอฝากครูบาอาจารย์ทุกรูปนะรณรงค์ให้ญาติโยมพูดคำนี้เถอะท่านพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราฝังลงไปในหัวจิตหัวใจของพี่น้องประชาชนชาวพุทธคนไทยของเราให้ได้มากที่สุดเพื่อรองรับข่าวดีในอนาคตข้างหน้าทำให้เกิดในใจให้มากที่สุดก่อนฝังลงไปด้วยการกล่าวคำนี้แล้วบทบัญญัติที่เป็นลายลักษณ์อักษรจะเกิดขึ้นแต่นี่ไม่ทำอะไรกันเลยกล่าวก็ไม่กล่าวพูดก็ไม่พูดแล้วมันจะเกิดได้ยังไงเล่าจริงไม่จริงเวลามันจะเกิดเหตุการณ์เกิดสงครามเกิดอะไรขึ้นหรือเหตุการณ์อะไรสักอย่างขึ้นเนี่ยคนมันจะใช้ปากเนี่ยพูดจนกระทั่งคนแตกแยกกันทั้งบ้านทั้งเมืองเป็นเหลืองเป็นแดงเพราะมันใช้ปากใช่ไหมก็เหมือนกันเนี่ยเราทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เป็นมหามงคลสูงสุดพระพุทธศาสนานี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมหามงคลสูงสุดของโลกนะแล้วทำไมล่ะเราไม่ช่วยกันทำให้เกิดให้มีขึ้นล่ะยอยกพระพุทธศาสนาไงองค์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเมื่อครั้งที่พระองค์ทรงปราบดาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติเป็นรัชกาลที่1แห่งกรุงรัตนโกสินทร์มีพระบรมราชโองการที่มีปรากฏในพระราชนิพนธ์นิราศท่าดินแดงความตอนหนึ่งชัดเจนว่าตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนาจะป้องกันขอบขันธสีมารักษาประชาชนแลมนตรีพระประมุขของแผ่นดินพระปฐมบรมราชจักรีวงศ์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์คือแผ่นดินที่เราเหยียบอาศัยอยู่ทุกวันนี้ตรัสไว้เป็นหนึ่งไม่มีสองโยมยอยกพระพุทธศาสนาแล้วใครไปใส่ศาสนาอื่นเข้ามาในรัฐธรรมนูญใส่มาทำไมใส่เพื่ออะไรหวังผลอะไรเอาลองคิดเจรณาดูในข้อนี้ให้ดีที่ว่าหลังจากใส่มาแล้วผลมันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยเห็นไหมล่ะเพราะใส่สิ่งเหล่านี้เข้ามาเห็นไหมไม่ใส่ศาสนาพุทธแล้วยังเอาศาสนาอื่นมาใส่เข้าไปอีกยุ่งท่านเจ้าคุณพระเทพโสพลในสมัยนั้นคือเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตปัจจุบันเนี่ยท่านบอกว่ามันยุ่งจริงๆทีนี้จะแก้ความยุ่งเหล่านี้ได้ยังไงก็บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญให้มันชัดเจนถูกต้องก็จบแล้วเราจะช่วยกันรณรงค์เรื่องนี้กันไหมเล่าฝากครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพผ
ผมเนี่ยไม่ได้พูดด้วยความโมโหอะไรเลยนะฮะไม่มีจริงๆแต่มันจริงจังและจริงใจมากๆกับเรื่องเหล่านี้เพราะต่อสู้มาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่อาจารย์สังเวียนผู้ระหงนู่นน่ะนายกประเรียนธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยคนแรกเป็นคนแรกนะที่รู้จักในประเรียนธรรมสมาคมเนี่ยนะต่อสู้กันมาตั้งแต่ปี39ช่วยกันรณรงค์ช่วยกันเดินกันเพราะตอนนั้นมีปฏิวัติไง40เกิดฟองสบู่แล้วก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่เราก็รณรงค์เรียกร้องกันให้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี40แล้วปรากฏว่าผู้ที่ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีมีเอี่ยวกับคนบางกลุ่มพูดได้แค่นี้พอมีเอี่ยวพอมีเอี่ยวแล้วทำอะไรล่ะก็ทำอย่างที่ทำกันที่รู้กันที่เห็นกันนั่นแหละถ้าใครต้องการจะรู้ว่าทำอะไรมีใครบ้างไปดูคลิปวิดีโอในช่อง YouTube เดี๋ยวจะบอกชื่อใหม่ชื่ออปพสนั้นถูกบล็อกไปแล้วญาติโยมที่ติดตามชมคลิปอปพสที่เคยแนะนำให้ดูให้ชมกันเนี่ยตอนนี้เขาเปลี่ยนช่องใหม่แล้วนะเป็นชื่อใหม่จดไว้นะจดไว้จดไว้นะฮะแล้วไปดูกันเยอะๆแล้วแชร์กันออกไปเถอะจะได้รู้ความจริงบ้านนี้เมืองนี้พอไม่บัญญัติศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคนต่างศาสนามันมาทักท้วงทำหนังสือถึงอธิบดีกรมวิชาการเมื่อปี46ลงวันที่2 กุมภาพันธ์จดหมายฉบับนั้นยังอยู่สำเนาแล้วก็บอกว่าให้เอาคำว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติออกจากแบบเรียนวิชาพระพุทธศาสนาคนต่างศาสนานะเข้ามาก้าวก่ายพวกเราถ้าพูดภาษาชาวบ้านจิกโกก็บอกว่ามึงสอใส่เกลือกอะไรด้วยอาตมาก็จะพูดอย่างนั้นแหละตอนนี้ไม่กล้าสอใส่เกลือกแล้วตอนนี้เพราะคนไทยชาวพุทธเขารู้เขาตื่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองเพราะมาดูคลิปอันนี้เอาจดนะจดไปดูกันเขาจะออกสดเวลา20 ทุ่มกว่านี่แหละถึง3 ทุ่มเนี่ยชื่อคลิปนะชื่อคลิปรวมพลังคนไทยพุทธเปลี่ยนชื่อแล้วนะโยมรวมพลังคนไทยพุทธพอ20 ทุ่มครึ่งก็ไปพิมพ์หาใน YouTube ได้เลยเจอแน่เลยมันปิดทางกลุ่มนี้เปิดถ้ามันตามปิดก็ตามเปิดไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ย้ายไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเราก็จะไม่สามารถติดตามข่าวสารข้อมูลทันต่อสถานการณ์ได้รายการคดีโลกคดีธรรมเพียงแค่เป็นสะพานเชื่อมให้พุทธบริษัทหรือว่าคนไทยเราที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยไปติดตามข้อมูลกันมีหน้าที่อยู่เพียงเท่านี้ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรแบบไหนใครจะเชื่อไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะอาตมามีหน้าที่แนะนำให้ไปดูกันนะอย่าลืมนะไปเปิดดูในชื่อของคลิปวิดีโอ YouTube ว่ารวมพลังคนไทยพุทธเท่านั้นแหละแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดอะไรก็แล้วแต่จะช่วยกันส่งต่อๆกันไปถ้าข้อมูลนั้นเห็นว่ามีประโยชน์แต่ถ้าไม่มีประโยชน์ถ้าเห็นว่าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องไปแชร์ไม่ต้องส่งต่อเพราะเมื่อเขาเผยแพร่ได้มันก็ต้องส่งได้นั่นแหละนะฮะอันนี้ต้องขอฝากพวกเราไว้เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องรู้ข้อมูลถ้าข้อมูลนั้นถูกสกัดกั้นถูกปิดอาตมาก็มีหน้าที่มาแจ้งมาบอกพวกเราว่าให้ไปดูได้ที่ไหนนะก็คอยติดตามรับฟังรายการคดีโลกคดีธรรมก็แล้วกันเอาละท่านสาธุชนอย่างที่ได้ตกลงไว้ช่วงท้ายรายการเวลาเหลืออยู่ตรงนี้จะเปิดเพลงบุญคุณแผ่นดินทิ้งท้ายในรายการวันนี้เป็นการปิดรายการวันนี้วันอาทิตย์ให้พวกเราฟังเพลงแบบสบายๆแต่ไม่ไร้สาระวันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องขอสมมติยุติไว้ที่เพียงเท่านี้
ขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรแผ่นดินนั้นยิ่งใหญ่แท้บุญคุณของแม่ไม่มีใดปรีกลายแม่เพราะชาติโดนภัยรีเหยียบมือแม่เย็นเฉียบกอดลูกก่อนมาแม่นั้นสั่งระวังนะลูกกลัวว่าจะถูกคมดาบเข้าหน้าลูกอยู่กลางศึกนึกทุกเวลาใจปรารถนาอยากเห็นหน้าแม่บ้านเมืองใหญ่หลวงถึงห่วงจำห่างช้าเป็นเบี้ยล่างให้เขาแน่แท้ยามนี้ไทยเราถูกเขารังแกหากลูกอ่อนแอชาติคงไม่มีแผ่นดินนั้นยิ่งใหญ่นักบุญคุณแม่รักลูกหวังเต็มที่อยากก้มกราบเท้าเอาหน้าจูบปัทภีชีวิตลูกนี้ยอมพลีเพื่อไทยเป็นไทยยิ่งใหญ่นักบุญคุณแม่รักลูกหวังเต็มที่อยากก้มกราบเท้าเอาหน้าจูบปัทภีชีวิตลูกนี้ยอมพลีเพื่อไทยเป็นไทยชีวิตลูกนี้ยอมพลีเพื่อไทยเป็นไทยที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างศาลาโรงครัวที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรบ้านศพเตินตำบลศพป้าอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางในวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคม 2565 เวลา 13 นาฬิกาท่านที่จะร่วมบุญสามารถร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาประตูชัยชื่อบัญชีที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรเลขที่บัญชี 536-075-5318 ก็เป็นงานบุญงานกุศลทำบุญถ
ทอดกฐินสามัคคีโดยการนำของคุณแม่ชะแรมอุดมทรัพย์นะครับที่จะได้เป็นประธานทอดกฐินพร้อมคณะนะครับวันอาทิตย์ที่23ตุลาคม2565เวลา 13 นาฬิกาเชิญท่านร่วมงานนี้โดยพร้อมเพรียงกันสร้างหลักใช้ชีวิตไว้พึ่งพิงกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสันพิเชื่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่6พฤศจิกายนพุทธศักราช2565ขึ้น13ค่ำเดือนยี่ทอดถวายกับพระสงฆ์ที่จำพรรษาท่วนไตรมาสของวัดร้องอ้อเวลา 9:30 นาทีเป็นต้นไปขอเชิญชวนร่วมงานบุญกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสันพิเชื่ออำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่6พฤศจิกายน2565ช่วงเช้า 9:30 นาทีได้บุญได้กุศลโดยพร้อมเพรียงกันมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนสันเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50200หมายเลขโทรศัพท์081881881560 052000636-7สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพข่าวชาวบ้านวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวกับการทำหน้าที่สื่อสารมวลชนของพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงสาขาจากส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคข่าวภายในประเทศข่าวจากต่างประเทศก็เป็นการทำหน้าที่สื่อสารมวลชนของสื่อไทยสื่อเทศนะครับที่เราได้รับรายงานกันเข้ามาในรอบวันก็เป็นเหตุการณ์ในรอบ24ชั่วโมงข่าวภายในประเทศข่าวต่างประเทศถือว่าท่านมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดในการบริโภคข้อมูลข่าวสารเหตุการณ์ดีบริโภคแล้วก็ทำให้ชื่นอกชื่นใจถ้าเหตุการณ์ร้ายอาจจะบริโภคข้อมูลข่าวสารแล้วก็อาจจะเศร้าส้อยเสียใจหรือเรียกว่ามีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงอารมณ์จากดีเป็นร้ายก็คงจะไม่ถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุการณ์ดีทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุการณ์ร้ายแต่ละคนก็ไม่สามารถจะไปเปรียบเทียบกันได้เรื่องราวต่างๆที่เป็นเหตุการณ์จะเป็นเรื่องราวอุกอาจร้ายแรงเป็นสิ่งที่ทำให้สะเทือนใจก็ขอให้เราได้ทำความรู้สึกนะครับเป็นธรรมะก่อนข่าววันนี้ว่าเราอย่าได้ทำความรู้สึกว่าเป็นเหตุการณ์รุนแรงขั้นสะเทือนเพราะว่าเราเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นเหตุการณ์เหล่านั้นตั้งอยู่เหตุการณ์เหล่านั้นดับไปแม้จะเกิดขึ้นใหม่ๆหรือเกิดขึ้นนานแล้วก็ตามเหตุการณ์สะเทือนจิตสะเทือนใจเป็นอนิจจารมณ์นั้นก็เป็นธรรมดาถ้าเรานำเข้ามาสู่ธรรมะว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเกิดขึ้นที่เป็นเหตุการณ์ดีเป็นเหตุการณ์ร้ายทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเกิดขึ้นในอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมตั้งอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมดับไปเราก็จะคลายความรู้สึกในสิ่งที่สะเทือนใจเรียกว่าเป็นลักษณะของโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสนะครับเป็นคำสอนที่มีอยู่ในทางพระพุทธศาสนาคนเราก็มีความทุกข์กายทุกข์ใจแห้งผากอยู่ภายในจากเรื่องราวสะเทือนใจแต่จริงเหล่านั้นครูบาอาจารย์ฝ่ายพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าพระคุณเจ้ารวมไปถึงพี่น้องชาวพุทธที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ฝากเป็นแง่คิดว่าเราควรจะทำใจเป็นกลางๆที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างย่อมตั้งอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมดับไปไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมชื่อว่ากรรมุนาวัตติโลโกทุกนั้นจะดีเสมอกันก็ไม่ได้
เลวร้ายเสมอกันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นพฤติกรรมเราอย่าได้ไปเรียนแบบการกระทำของใครก็เป็นของคนนั้นผลก็ได้รับของคนนั้นเรียกว่าสุขโตสุขฐานังให้สุขแก่ท่านสุขนั้นถึงตัวทุกขโตทุกขฐานังให้ทุกข์แก่ท่านทุกนั้นถึงตัวก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเป็นกรรมของใครก็จะได้รับกรรมดีก็จะได้รับผลเป็นความสุขความเจริญกรรมชั่วก็ย่อมจะได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนนะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นธรรมะก่อนข่าวในเครือข่ายที่เราเร่งสัญญาณกันไปสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาวัดป่าแดงมหาวิหาร FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์ก็มีอาจารย์ประครูโคสิทธิ์ปริยัตยาพรเป็นผู้อำนวยการสถานีเร่งสัญญาณเชื่อมโยงไปยังสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรม FM 100.50 เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่ที่วัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีอาจารย์ประครูสมุวิศวัตรวรกิจโจเป็นผู้อำนวยการสถานีพร้อมทั้งเครือข่าย Facebook YouTube ช่องทางต่างๆที่เราลิงก์ไปในโลกออนไลน์นะครับก็ฝากบอกฝากกล่าวให้ท่านได้รู้ที่ไปที่มาท่านที่อ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์ www.9hnanews.com ข่าวแรกวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งทางรัฐบาลก็ออกมาเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่ได้รับรู้รับทราบข้อมูลที่เป็นเรื่องที่ทางทีมข่าวแนวหน้าออนไลน์รายงานว่าเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคช่วยเหลือครอบครัวเหยื่อที่ถูกกราดยิงนั้นข่าวคืบหน้ารัฐบาลชวนพี่น้องประชาชนร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือครอบครัวเหยื่อกราดยิงที่หนองบัวลำพู8 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับแนวหน้าออนไลน์รายงานข่าวจากนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพจน์พุกว่าวันที่7 ตุลาคมที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานมอบเงินกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตกรณีเหตุกราดยิงจำนวน34รายละ 200,000 บาทรวมเป็นเงิน 6,800,000 บาทเพื่อช่วยเหลือเป็นค่าจัดการศพและเงินทุนเลี้ยงชีพการช่วยเหลือดังกล่าวเป็นการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นคณะกรรมการกองทุนจะได้พิจารณาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและให้ความช่วยเหลือตามความเหมาะสมเพิ่มเติมต่อไปนอกจากนี้ผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจะได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานอื่นเพิ่มเติมด้วยเช่นกระทรวงยุติธรรมเหล่านี้เป็นต้นสำหรับประชาชนที่ประสงค์ร่วมบริจาคเงินเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบเหตุกรณีจังหวัดหนองบัวลำพูก็ร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลบัญชีเลขที่0670068,950ชื่อบัญชีกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรียอดเงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองคลังสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีโทรศัพท์02-283-431824นะครับก็เป็นข้อชี้แจงจากนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงเรื่องราวที่ทางรัฐบาลชวนพี่น้องประชาชนร่วมกันบริจาคเงินช่วยเหลือครอบครัวเหยื่อกราดยิงหนองบัวลำพูก็เป็นการแสดงความเสียใจและก็ให้กำลังใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บในคราวครั้งนี้ข่าวอื่นๆในช่วงนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจก็เหตุการณ์ต่างๆในเรื่องของน้ำในเขื่อนทางโซนภาคอีสานหลังจากพายุโนรูผ่านพ้นไปก็มีปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นก็โดยทางทีมข่าวคมชัดลึกออนไลน์ได้รายงานข่าวกันมีน้ำเกินความจุของเขื่อนอุบลรัฐท่วมล้อมบ้านโนนสวรรค์กลายเป็นเกาะกลางน้ำข่าวขึ้นว่าเรื่องนี้ทาง
ทีมข่าวได้รายงานว่าน้ำปริมาณมากไหลเข้าเขื่อนอุบลรัฐอย่างต่อเนื่องชาวบ้านโนนสวรรค์ถูกล้อมเรียกว่าถูกน้ำล้อมหมู่บ้านกลายเป็นเกาะกลางเขื่อนต้องใช้รถยกสูงเพื่อเข้าออกหมู่บ้านเท่านั้นนะครับ8 ตุลาคมที่ผ่านมาสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นปัจจุบันระดับน้ำเขื่อนอุบลรัฐอยู่ในระดับวิกฤตอยู่ที่ 3,010 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 124%คาดว่าภายใน5 วันนี้น้ำจะสูงขึ้นอีก80 เซนติเมตรพื้นที่เหนือเขื่อนในจังหวัดขอนแก่นครับก็และจังหวัดหนองบัวลำพูโดยที่บ้านโนนสวรรค์หมู่ที่8ตำบลเขื่อนอุบลรัฐอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นชาวบ้านต้องย้ายขึ้นมาอยู่บริเวณถนนและที่ผ่านสถานีควบคุมไฟป่าขอนแก่นเพื่อใช้เป็นที่พักชั่วคราวหลังน้ำในเขื่อนอุบลรัฐได้ล้นเข้าท่วมหมู่บ้านเกือบทั้งหมู่บ้านการเข้าออกหมู่บ้านต้องใช้รถยกสูงเท่านั้นเนื่องจากถนนถูกน้ำท่วมสูงประมาณ 30-50 เซนติเมตรภาพข่าวที่เราเห็นก็เป็นเรื่องที่สะเทือนใจพี่น้องชาวบ้านโนนสวรรค์รายหนึ่งได้กล่าวกับทีมข่าวว่าตนเองมาอาศัยอยู่ที่ในหมู่บ้านนี้ได้23 ปีแล้วแต่สถานการณ์น้ำท่วมปีนี้ถือว่าหนักกว่าปี 2560 น้ำได้ขึ้นท่วมเกือบทั้งหมู่บ้านทำให้ชาวบ้านต้องย้ายออกจากหมู่บ้านเกือบทั้งหมดซึ่งน้ำได้เข้าท่วมมาแล้วกว่า1 สัปดาห์ขณะนี้ชาวบ้านกำลังประสบปัญหาน้ำกัดเท้าส่วนการให้ความช่วยเหลือจากทางอำเภออุบลรัฐนั้นก็ได้เข้ามาแจกถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้วในส่วนถนนทางหลวงชนบทขอนแก่นได้นำป้ายมาประกาศปิดถนนสาย 2036บริเวณบ้านภูเขาวงตำบลเขื่อนอุบลรัฐหลังน้ำท่วมสูง 50-80 เซนติเมตรระยะทางยาว 1.2 กิโลเมตรรถทุกชนิดห้ามผ่านทำให้การสัญจรจากอำเภออุบลรัฐมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอหนองเรือถูกตัดขาดต้องไปใช้ถนนมะลิวันแทนส่วนตำบลเขื่อนอุบลรัฐจำนวน5 หมู่บ้านมีบ้านท่าเรือคุ้มหินเพิงหมู่ที่3บ้านภูคำเบ้าหมู่ที่7บ้านโนนสวรรค์หมู่ที่8บ้านแก่งศิราหมู่ที่9และบ้านภูเขาวงหมู่ที่10รวมถึงพื้นที่การเกษตรปศุสัตว์ประมงก็ได้รับความเสียหายราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวน342 ครัวเรือนครับก็เป็นส่วนที่ทางทีมข่าวคุณกฤษเมธโลโหผู้สื่อข่าวคมชัดลึกจากจังหวัดขอนแก่นเป็นข่าวภูมิภาคจากขอนแก่นได้รายงานข่าวนี้กันเข้ามาครับได้การเยียวยาช่วยเหลือในส่วนของซีกรัฐบาลและในส่วนของจังหวัดขอนแก่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่เข้าไปให้การช่วยเหลือถือว่าเป็นน้ำท่วมในปริมาณมากสำหรับปีนี้ในพื้นที่ต่างๆในส่วนแนวหน้าออนไลน์รายงานข่าวว่ากรมเจ้าท่าประกาศงดเดินเรือแม่น้ำป่าสักหน้าวัดพนัญเชิงถึงนครหลวงถึงเจ้าพระยาถึงอ่างทองนะครับข่าวคืบหน้าเรื่องนี้กรมเจ้าท่าสั่งงดการเดินเรือแม่น้ำป่าสักหน้าวัดพนัญเชิงถึงอำเภอนครหลวงและแม่น้ำเจ้าพระยาถึงจังหวัดอ่างทองจนกว่าสถานการณ์น้ำจะดีขึ้น8 ตุลาคมที่ผ่านมานายสรพงษ์ไพฑูรย์พงษ์รักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่าออกมาชี้แจงถึงสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นเมื่อ8 ตุลาคมที่ผ่านมาว่ามีความไหลเชี่ยวรุนแรงขึ้นเวลาปริมาณน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาแตะระดับ 3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเทียบกับเมื่อวานนี้มีระดับความเร็ว877 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีปริมาณน้ำไหลผ่านเพิ่มมากกว่า100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ระดับน้ำที่บ้านป้อมพระนครศรีอยุธยาระดับตลิ่ง 4.35 เมตรระดับน้ำ 5.69 เมตรเมื่อวานนี้มี 5.67 เมตรระดับน้ำเพิ่มขึ้น2เซนติเมตรปริมาณน้ำที่ระบายท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไหลผ่านสถานี S.28 อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี861 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อวานนี้830 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีปริมาณน้ำระบายเพิ่มขึ้น31 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำที่สถานี S.26 เขื่อนพระราม6อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาระบาย 1,052 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับตลิ่ง8 เมตรระดับน้ำ 9.86 เมตรเมื่อวานนี้ 9.81 เมตรระดับน้ำเพิ่มขึ้น5เซนติเมตรสถานี S.5 สะพานปรีดีถึงธำรงอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาระดับตลิ่ง 4.70 เมตรระดับน้ำ 4.79 เมตรเมื่อวาน 4.78 เมตรระดับน้ำเพิ่มขึ้น1เซนติเมตรก็เป็นผลให้กรมเจ้าท่าออกประกาศเขตควบคุมการเดินเรือในแม่น้ำป่าสักตั้งแต่หน้าวัดพนัญเชิงถึงอำเภอนครหลวงและแม่น้ำเจ้าพระยาถึงจังหวัดอ่างทองส่งผลให้เรือเพื่อการบรรทุกสินค้าและลากจูงต้องงดทำการขนส่งจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นครับก็ทางกรมเจ้าท่าจำเป็นต้องออกประกาศดังกล่าวเพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากการเดินเรือและป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อตลิ่งและบ้านเรือนตลอดแนวแม่น้ำดังกล่าวครับก็เป็นคำสั่งที่ลงนามโดยนาวาโทรัชตะภกาฟุ้งผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่2ลงนาม8ตุลาคม2565ก็เป็นประกาศจากเจ้าท่าในพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องของน้ำที่มีปริมาณเพิ่มแล้วก็เกิดอันตรายได้ก็มีเรื่องราวข่าวที่เกิดขึ้นช่วงน้ำท่วมในช่วงนี้ก็มีเรื่องของรถก๊าซคว่ำพลิกคว่ำนะครับที่เกิดขึ้นโดยทางผู้จัดการออนไลน์ขออภัยโดยทางเดลินิวออนไลน์ได้รายงานข่าวภูมิภาคจากจังหวัดศรีสะเกษว่าศรีสะเกษระทึกผวารถบรรทุกก๊าซ LPG บึ้มหลังถูกกระแสน้ำซัดพลิกไหลจมน้ำนะครับก็เป็นเหตุการณ์หัวข้อข่าวว่าศรีสะเกษสุดระทึกรถบรรทุกก๊าซ LPG ฝ่าฝืนขับลุยน้ำท่วมสุดท้ายถูกกระแสน้ำซัดพลิกตะแคงไหลจมบาดาลชาวบ้านวันเกิดเหตุบึ้มสยองขวัญ นะครับ8ตุลาคมที่ผ่านมาพันตำรวจเอกเทพพิทักษ์แสงกล้ารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษรับแจ้งว่ามีเหตุรถบรรทุกก๊าซ LPG พลิกคว่ำลงข้างทางบริเวณถนนทางหลวงหมายเลข2086หลักกิโลเมตรที่103ถึง104สายกันทรารมถึงยางชุมน้อยพื้นที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษจึงรีบประสานไปยังเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรกันทรารมและเจ้าหน้าที่สำนักงานพลังงานจังหวัดศรีสะเกษไปตรวจสอบอย่างที่เกิดเหตุครับก็เมื่อเจ้าหน้าที่ได้เดินทางไปถึงในที่เกิดเหตุก็พบว่าเป็นจุดที่มีน้ำท่วมสูงและไหลเชี่ยวก่อนหน้านี้ได้มีการสั่งปิดถนนสายดังกล่าวไปแล้วโดยไม่อนุญาตให้รถบรรทุกทุกชนิดสัญจรผ่านไปมาเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแต่ก็ปรากฏว่ารถบรรทุกคันดังกล่าวได้ฝ่าฝืนขับรถฝ่าสายน้ำจนเป็นเหตุให้กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวซัดเอารถบรรทุกที่ขนก๊าซ LPG มาเต็มคันรถพลิกคว่ำตะแคงข้างไหลไปกับน้ำตกลงไปข้างทางโชคดีที่คนขับหนีออกมาได้ทันครับในส่วนรายละเอียดก็จะได้รายงานเพิ่มเติมกันเข้ามาข่าวภาพข่าวก็ขอบคุณเดลินิวออนไลน์ทีมข่าวจากภูมิภาคศรีสะเกษนะครับที่ได้รายงาน
ข่าวภาพเหตุการณ์8ตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็มีเรื่องราวที่เราได้รับรายงานข่าวคืบหน้าจะได้รายงานเพิ่มเติมให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันนะครับก็เรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆข่าวภายในประเทศเราก็มีเรื่องของควันหลงน้ำท่วมหลังจากพายุโนรูผ่านไปก็ยังมีผลพวงเรื่องของน้ำท่วมในหลายพื้นที่จากน้ำที่ไหลจากส่วนบนลงสู่ด้านล่างไม่ว่าด้านล่างของเขื่อนหรือด้านล่างของสายน้ำสำคัญในช่วงนี้มีข่าวที่น่าสนใจก็ไปทางข่าวต่างประเทศที่ทางทีมข่าวได้รายงานข่าวต่างประเทศกันเข้ามานะครับเป็นข่าวที่น่าสนใจได้รับรายงานกันเข้ามานะครับที่ภาพข่าวที่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นทีมข่าวจากผู้จัดการออนไลน์รายงานข่าวต่างประเทศสะเทือนเลื่อนลั่นสะพานเชื่อมรัสเซียกับแหลมไครเมียเจอระเบิดทักบอมเสียหายตกทะเลไปบางส่วนด้านมอสโกประกาศตั้งผบ.รับผิดชอบทหารทั้งหมดในศึกยูเครน9ตุลาคม2565ในส่วนเกิดเหตุการณ์ระเบิดครั้งใหญ่เมื่อวันเสาร์ที่8ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นเหตุให้สะพานเคิร์ตที่เชื่อมระหว่างแหลมไครเมียกับผืนแผ่นดินหลักของรัสเซียพังคลื่นลงมาเป็นบางส่วนสร้างความเสียหายให้กับเส้นทางลำเลียงสำคัญเส้นหนึ่งไปสู่ภาคใต้ยูเครนที่มอสโกกำลังประสบความเพลียงพล้ำในการสู้รบทั้งนี้พวกเจ้าหน้าที่รับผิดชอบของรัสเซียแถลงว่าเหตุการณ์คราวนี้เกิดจากคนร้ายใช้ระเบิดรถบรรทุกทำให้มีผู้เสียชีวิตไป3 คนนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับข่าวต่างประเทศที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาภาพข่าวที่สะเทือนใจนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวต่างประเทศก็ถูกบอมสะพานก็เป็นการเชื่อมตัดเส้นทางเชื่อมนะครับของทางยุทธศาสตร์นะครับที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ไปทางด้านข่าวจากแนวหน้าออนไลน์รายงาน9ตุลาคมเรื่องมรสุมปกคลุมฝนถล่มเหนืออีสานกลางออกกรุงเทพปริมณฑลก็เป็นการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้นะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกหนึ่งจากจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและลาวตอนบนแล้วคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยวันนี้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกมีฝนตกหนักกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งขณะที่ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากสภาพอากาศแปรปรวนมีฝนตกหนักและก็ลมกระโชกแรงไว้ด้วยส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นมีคลื่นสูง 1-2 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง2 เมตรโดยระหว่างวันที่10ถึง14ตุลาคม2565นี้อุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซนเซียสกับมีลมแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซนเซียสนะครับก็เป็นเรื่องราวการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาในวันนี้เรื่องของดินฟ้าอากาศนะครับก็เป็นส่วนที่เราได้รับรายงานกันเข้ามาในเรื่องราวข่าวต่างๆที่น่าสนใจครับก็ช่วงนี้ก็มีเรื่องที่ทางทีมข่าวได้รับรายงานเพิ่มเติมกันเข้ามาเป็นข่าวคืบหน้า จากที่พานันยันบิ๊กตู่ปราบยานรกผลงาน
ครับเป็นการแซะเพื่อไทยอย่าเทียบค่าตัดตอนสมัยทักษิณนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ทางเดลินิวออนไลน์รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลที่พานันโต้เพื่อไทยยันนายกเข้มงวดปราบยาเสพติดผลงานขออย่าเปรียบเทียบสมัยรัฐบาลทักษิณค่าตัดตอน 1.4 พันศพละเมิดสิทธิมนุษยชนก็เป็นการรายงานข่าว8ตุลาคมที่ผ่านมาข่าวคืบหน้าเรื่องนี้นางสาวทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและโฆษกพรรคพลังประชารัฐกล่าวตอบโต้ภายหลังพรรคเพื่อไทยเตรียมเสนอยติด่วนในการแก้ไขปัญหาเหตุกราดยิงที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.อุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูว่าขอบคุณพรรคเพื่อไทยที่ให้ความสำคัญกับประเด็นปัญหาดังกล่าวแต่ก็ไม่ควรด่วนสรุปในการกล่าวหารัฐบาลบกพร่องในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนื่องจากสาเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงข้อสันนิษฐานเบื้องต้นที่ล่าสุดผลผ่าชันสูตรศพผู้ก่อเหตุร้ายไม่พบสารเสพติดควรรอให้กระบวนการได้ให้ข้อยุติฝ่ายการเมืองต้องแสดงให้เห็นถึงความมีวุฒิภาวะในสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ทางทีมข่าวได้รับรายงานจากเดลินิวออนไลน์เข้ามาก็ในเรื่องนี้ทางรองโฆษกได้กล่าวเพิ่มเติมว่าข้อมูลที่จะนำมาพูดคุยกันในสภาผู้แทนราษฎรควรต้องสร้างมาตรฐานในการยื่นญัตติในครั้งนี้โดยไม่สร้างหรือตอกย้ำให้เกิดความหดหู่กับครอบครัวผู้เสียชีวิตและไม่ควรคาดเดาหรือด่วนสรุปโดยไม่มีหลักฐานในสภาอันทรงเกียรตินางสาวทิพานันท์กล่าวโดยนางสาวทิพานันท์ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับนโยบายป้องกันและปราบปรามยาเสพติดให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและให้ปรากฏผลอย่างเป็นรูปธรรมโดยมีการปรับปรุงกฎหมายพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดพุทธศักราช 2564 ซึ่งเน้นการตัดวงจรยาเสพติดด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดทรัพย์เพิ่มแรงจูงใจปฏิบัติหน้าที่ให้รางวัลนำจับที่มีมากถึง 30% ของมูลค่าทรัพย์สินที่ยึดได้โดย 25% เป็นของเจ้าหน้าที่ผู้สืบสวนและทำคดีและอีก 5% เป็นของผู้แจ้งเบาะแสและในปี 2564 ยึดทรัพย์ได้กว่า 7,000 ล้านบาทส่วนที่มีความพยายามนำไปเปรียบเทียบกับรัฐบาลทักษิณชินวัตรที่มีการดำเนินการปราบปรามยาเสพติดอย่างรุนแรงนั้นขออย่าได้นำไปเปรียบเทียบกันเพราะจากปัญหาการฆ่าตัดตอนสมัยของรัฐบาลทักษิณนั้นผลคือทำให้มีจำนวนผู้เสียชีวิตกว่า 1,400 คนเป็นเหตุของการละเมิดสิทธิมนุษยชนและสร้างปัญหาสั่งสมให้เกิดความไม่สงบมาจนถึงทุกวันนี้หรือในปัจจุบันนี้นางสาวทิพานันท์กล่าวนะครับก็เป็นเรื่องราวท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับโดยนางสาวทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและโฆษกพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงการที่บิ๊กตู่ปราบยานรกผลงานนะครับก็ในส่วนอย่าไปแซะเปรียบเทียบค่าตัดตอนในสมัยทักษิณนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวเหตุการณ์ต่างๆท่านใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารในเรื่องดังกล่าวด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวข่าวการบ้านการเมืองในช่วงนี้มีผลกระทบในเรื่องของความเศร้าโศกเสียใจจากการถูกกราดยิงก็ขอให้เราได้เข้าไปช่วยเหลือไปให้กำลังใจหน่วยงานของรัฐบาลและกระทรวงทบวงกรมต่างๆทั้งซีกรัฐบาลและก็พื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูที่ออกไปช่วยเหลือเป็นการเรียกว่าให้กำลังใจปลอบขวัญความเศร้าโศกเสียใจของญาติผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บนะครับวันนี้ข่าวชาวบ้านหมดเวลาลงผมเกษตรพัฒนิตบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชน
ทุกแขนงสาขาจากส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคข่าวภายในประเทศและข่าวจากต่างประเทศท่านใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารเหตุการณ์ดีเหตุการณ์ร้ายต่างๆด้วยความขอบคุณขอทุกท่านได้ติดตามการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเดินทางขึ้นเหนือร่องใต้ปัญหาในหลายเส้นทางยังมีน้ำท่วมอยู่ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคนวันนี้ทุกเจ้าวัดหนองตองแห่งดงจังหวัดเชียงใหม่ก็มาพบปะกับญาติกับโยมอีกเช่นเคยในรายการประกิณกะแห่งธรรมะณทางสถานีวิทยุแห่งนี้และวันเวลาเดียวกันนี้พบปะกันเป็นประจำเอาละต่อไปนี้ไว้พระสวดมนต์เพื่อเป็นมงคลต่อชีวิตเจริญพรญาติโยมว่าพร้อมกับอาตมาไปนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบพระสงฆ์ ต่อไปกล่าวคำนมัสการพร้อมๆกันไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิกรมอุตุประกาศมาว่าตั้งแต่เมื่อตะวันวาเป็นต้นมาบริเวณเถียวัดหนองตองและวัดหนองตองไม่มีฝนตกทั้งกลางวันกลางคืนแต่เมื่อกลางวันนั้นประมาณ13 นาฬิกาป่ายสักน้อยนะเที่ยวบริเวณวัดบ้านดงตำบลหางดงฝนตกสิ ได้สัก10 กว่านาทีก็เอื้อนเพราะมันก็ตึมตกนักเนาะญาติโยมตะวันวานี้
ที่ว่าฝนมันตกนั่นนะก็เพราะว่าได้ไปงานข่าวดำณสถานที่วัดทางดงงานของคนบ้านเพิ่นก็เป็นระดับมหาเศรษฐีเนาะในตระกูลเปิ้นนี้กล้าขายหลายสิ่งหลายอย่างถึงของเก่าของใหม่ถึงรถยนต์รถเครื่องรถถีบกาหมดลูกเต้าหลานเล่นก็เป็นพ่อกาทั้งนั้นถึงไม่ยิงปอใจแต่ว่าพระหันเปิ้นจัดงานศพแบบเรียบเรียกว่าแบบประหยัดเนาะ1ประสาทก็บ่ใส่หลังจากเอาศพไปตั้งไว้ที่ในศาลาวัดแต่เพิ่นก็มีเทศน์มีสวดกูขึ้นอาตมาภาพก็ได้ไปเทศน์พระเจ้าพระเนนก็ได้ไปสวดอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เลยนิมนต์ไปเป็นประธานสงฆ์ครับที่ว่ามันเรียบง่ายญาติโยมคนมีนะเป็นตานดีแต่ว่าเจ้าศพไปประจานั้นนอกจะมีประสาทใส่แล้วพิธีกรรมวางผ้าบังสกุลทอดผ้าบังสกุลกันก็ทำที่ศาลารูปเปิ้นมาวางไว้ตรงหน้าโลงศพโต๊ะมาวางก็นิมนต์เจ้าพิจารณาเมื่อเขาบังผ้าเรียบร้อยแล้วดอกที่เขามาประดับลงศพนั่นน่ะมีบหายบดีเนี่ยเสียงประสักตัวใดก็ไปไว้ที่รถจะลากไปที่สุสานหรือปัจจารถก็ตำเนี่ยนี่นะก็เอาลงศพนั่นน่ะลงไปวางที่รถแล้วก็จับไปลากกันไปอันน่ะเอามาคิดดูก็ง่ายดีอีกอย่างหนึ่งแต่เป็นเน้นเรื่องทำบุญสุนทานตัวเจ้าอู้อย่างอี้เป็นดีเข้าตัวเก่ากันไหนนะ พอออกไม่ออกญาติโยมทั้งหลายอันนี้มันแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนแต่ละท่านที่เอามาอู้นิ่มใจอย่างเตือนสติในบางสิ่งบางอย่างเอาก็จัดก็แยะก็ทำอย่างเกินฐานะเกินความเป็นอยู่ของเราเกินเงินกลุ่มเกินเงินอะไรอย่างนั้นบางครั้งต้องไปใส่ประสาทกันเป็น10,000 20,000 30,000 40,000 50,000บางท่านก็เอาเต็นท์กินกันนี่วันค่ำเจ้าตอนเย็นค่ำคืนแดมอันนี้บ่มีเลี้ยงก็เขาตอนเนี่ยเย็นคืนบ่มีญาติโยมจะมีกับขนมเนาะของว่างก็เรียกว่าดูเรียบง่ายดี เรียบง่ายดีถ้าเอาพร้อมก็ต้องไปยะอย่างปล้ำบะเหลือเมื่อโยมแม่จะมาภาพตายมาอันจะมาก็ไม่ได้ใส่ประสาทแต่ก็ให้เขาตกแต่งด้วยผ้าด้วยอย่างที่รถ ก็เอาลงศพแม่ได้ขึ้นวางบนรถลากไปถึงปัจจาญาติโยมทั้งหลายพิธีกรรมก็มีอย่างวางผ้าบังสุกุลกันเนี่ยพระเจ้าพิจารณาเรียบร้อยญาติโยมก็ไม่จันกาปากันเอาไปวางที่พานดอกไม้จะมาก็เลยประกาศให้ญาติโยมว่าศพเนี้ยศพแม่ตุลุงเนอะเจริญพรญาติโยมไปก็กลับเถอะไปอย่างนั้นเดี๋ยวจะมาจัดการเองพี่น้องญาติโยมเอาตุเจ้ายืนแวดกองปอนสวด7 คัมภีร์
จะยืนกายยืนแต่งไก่นั่นนะแวดกันตะลุ่มพระพุทธเจ้ามาเน้นวัดมันนักสมัยนั้นเอากันวันนั้นตกประมาณ2 ทุ่มเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ดีแล้วบอก ก็เลยเก็บกระดูกน้ำเขาหดเอาเก็บก็ล้างเรียบร้อยก็ง่ายดีแต่พระเจ้าก็ประกาศให้ญาติโยมว่าใครจะไปเงี้ยเหมือนเฮาเนอะเพราะเฮาเป็นพระเจ้าเนี่ยอย่างก็ตามญาติโยมจะให้มันง่ายมันก็ง่ายจะให้มันยากมันก็ตึงยากแต่สิ่งที่ละมาได้คือการกระทำบุญสุนทานไปให้ท่านเพราะเหตุใดเพราะเขาเกิดมาเนี่ยก็เปิ้นเลี้ยงเขาลงเอาใหญ่มาก็เลี้ยงดูเปิ้นเมื่อเปิ้นเฒ่าเปิ้นแก่เปิ้นตายก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลทุกเปิ้นก็เป็นหน้าที่ของหมู่เฮาเป็นลูกเต้าหลานเหลนนะจะไปเบิร์นหน้านี่นะ มันว่าดีฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเมื่อตะวันวานเนี่ยได้พบได้ปะได้ไปงานพิธีขาวดำที่นำมาอุ้มใจหยังว่าโอ้เปิ้นก็รวยเนอะเปิ้นมีเงินมีทองมีข้าวมีของระดับเศรษฐีนะแต่เปิ้นก็ทำง่ายๆเรียบนะบางครั้งในญาติโยมการจัดงานข่าวดำไปฟังคนอื่นดำไปก็ไม่ได้นะเอาได้ปะแม่อ้ากปะตายเดี๋ยวนะแม่เคียงพ่อเคียงเอาไปสัก5 วันก็ได้นะมันต้องแยงดูกระเป๋าตัวเก่ากันนะว่ามันนักเอามันน้อยได้กลุ่มแต่ก่อสากลได้ก่อเนาะทกสได้ก่อกลุ่มอย่างป้องประกันไม่ก่อถ้าบวกลบคมหาแล้วมันได้นัก5 วันก็5 วันถ้าได้กลุ่มเดียวสตางค์เขาก็มีได้มาฟังมันนี่นะคนตายขายคนเป็นนะบอกเนี่ยเอาไปเรียบร้อยใจนี่ใจสินตัวใดกำกุ้มแกะ2 พอไปใจกำกุ้มมีอย่างได้ขายอันนั้นเนี่ยคนตายขายคนเป็นจริงเขาจะทำเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อคนที่เขาฮักแต่ก็ต้องดูสถานะความเป็นอยู่ของตัวเองคือดีอ่านเกมมือมันได้ไปฟังกับคนอื่นนะมันได้คนอื่นเนี่ยมันมีแต่จะซ้ำเติมนะลองงานเรียบร้อยไปแล้วก็มันถามละเป็นไงแกะซองได้ก็เป็นน้อยเดียวเท่ายังบักกุ้มเนอะกะเล่าก็ไม่เล่งฮืออันเล่าเนี่ยเขาไปแปะมาหมูที่มักนั่นนะหมูที่จำไว้มึนๆนั่นนะเล่าก็ไม่เล่งฮือจิ้นหมูก็ไม่เล่งฮือกะข้าวสารก็ไม่เล่งฮืออันนั้นนี่ก็ไม่เล่งฮือเงินขาดอย่าไป2-3 หมื่นปุ่นนี่นะเชื่อว่ามันแค่นั้นกันนะเท่ามันไปปะเปื้อนปะผงมันละไอ้งานศพแม่มันเป่ามันไอ้เนี่ยอีเนี่ยบุตรตื่นหรอแต่งหน้าหม่องต้องเศร้ามันนั่นนะจำเป็นเอาไว้มึนตายเดี๋ยวเอาไว้มึนบ่ะดอกกินเป็นเจ้าเย็นมาเจ้าก็เข้าเจ้ามาตอนก็มากินลาบแกงอ้อมแถมน้ำพริกแถมแมลงก็กินลาบให้เมาด้วยแถมเมื่อคืนก็ฟาดข้าวต้มไปแถมหอม20 บาทกินวัน4 คาบ4 วัน5 วัน4 5 20 คาบละบาทแย่นะอย่างนี้ระมัดระวังเนอะเอาความพร้อมของตัวเองไปฟังคนนั้นฟังคนนี้มาได้วันเสียนั่นเป็นอย่างคนเอาทั้งเดือก็ถือวันเก้ากองด้านนะที่บ่เผาจีกระดูกกันวันเสียเป็นอย่างเว้นไม่วันเนาะเป็นเว้นเก้ากองก็เว้นเก้ากอง
ญาติโยมท่านผู้ฟังที่หับสตางค์มีวันเสียวันเข้ากองเฮ้ยวันใดเอาทั้งนั้นมีเลิกมียามเปิ้นฮื้อเอาทั้งนั้นได้อย่างมาเอาทั้งนั้นไปเอาทองเฮ้ยว่าวันนี้วันเสียหับทองได้ก็ดึมว่าโลวันนี้วันเสียเนิ่มวันเข้ากองเนิ่มเหมาสตางค์เขาก็เหมามีญาติโยมบ่ออกไม่ออกมันก็อยู่ที่จิตที่ใจที่ความเข้มแข็งของเฮาว่าใจเฮาเข้มแข็งเพียงพอก็เมื่อได้รับความกระทบกระเทือนจากคนอื่นมาว่ามากล่าวมาเสียดมาสีอันนี้พระเจ้าหนูต้องฝากไว้ลองไปคิดดูนะแต่ว่านี่ต้องขอขอบใจเจ้าพ่อทินแม่สมนะเพราะเจาะบ้านสระปีอำเภอสระปีจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นมาแวะเยี่ยมเยือนที่วัดกับปะกันหลายเตื้อละอีพ่อปีนี้ก็อายุ86 87แล้วก็แม่ก็80ปลายไปแวะทำบุญคล้ายวันเกิดพ่อเกิดเดือนกันยายนแม่เกิดเดือนตุลาพ่อทีมนี่เกิดเดือนกันยาแม่สมในเดือนตุลาพากันไปถึงลูกถึงเต้าไปเยี่ยมหาหลานที่อำเภอสันปะตองขาปิกก็มาแวะก็ได้นั่งสนทนาธรรมกันพอสมควรถึงเวลาก็กลับไปบ้านสระปีอำเภอสระปีจังหวัดเชียงใหม่ก็ออกไม่ออกญาติโยมในชีวิตของคนเฮาเนี่ยอันไหนอันใดก็ตามที่เฮาควรทำก็คือทำในสิ่งนั้นบางครั้งในญาติโยมเอาเงื่อสิ่งใดเฮามักจะได้สิ่งนั้นที่แน่ๆเนี่ยเอากระทำบุญเราก็ได้บุญเอากระทำบาปเอาก็ได้บาปได้ทันทีนะแต่มันจะฮื้อผลจะตอบสนองเมื่อใดนั้นมันก็ฮื้อไปเรื่อยๆนะท่านทั้งหลายสมมุติว่าเราอยากได้อะไรอย่างสักอย่างหนึ่งที่เขาอยากจะได้เขาก็จำเป็นต้องเอาเงินเอาทองไปซื้อไปแลกไปเปลี่ยนมาเขาก็ย่อมจะมีสิทธิ์จะเลือกซื้อของที่เขาชอบอันนี้แน่นอนนะเพราะว่าโยมและอาตมาภาพของอันใดที่เขาบ่ชอบเนี่ยเขาจะไปซื้อเขาจะซื้อของที่เขาชอบเวลาผลหมากลากไม้เนาะพอชวนซื้ออันนั้นซื้อนี้บ่มักนะเนี่ยกินมาได้นะมาชอบนะตามไปหันทุเรียนอันนั้นก็มักชอบอันนั้นเนาะในน้องน้ำหวานจะขึ้นลงสิ่งของปัจจัยเนี่ยต่างๆเนี่ยเอาสามารถไปแลกไปซื้ออย่างมาได้ทีนี้สมมุติเอาไปซื้อของที่ชอบมาวันหลังมาวันหน้ามาเปลี่ยนใจไปชอบกินแหงได้ซื้อเอาไว้เอาก็ไปขายเนาะไปแลกไปเปลี่ยนก็ยัดได้อยู่โลกแต่ว่าในชีวิตของเราเนี่ยญาติโยมมันเหมือนสิ่งของนะเอาอยากได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามที่มันไม่จำเป็นจะต้องซื้อมาก็คือของที่มันแจกฟรีแต่เอาอยู่ถึงวันเนี่ยเอาไม่อยากจะได้เขาก็ถึงไปซื้อนะเอาก็ถึงไปขอนะแต่มันได้เฮ้ยมันได้มาโดยทุกคนว่าโยมและธรรมภาพไม่อยากได้นั่นคือความแก่ถ้าอยากแก่พ่องยกมือขึ้นมันต้องยกเพราะความแก่เนี่ยใครว่าอยากได้เป็นบอกจะหื้มได้มันก็นุ่มก็เอา
อยากจะมีสภาพคงที่เหมือนหนุ่มเหมือนสาวอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้เนี่ยญาติโยมประขอก็ไม่ได้เปล่าต้องแลกต้องซื้อเอาไปเลยคือเจ้าวัดหนองตองก็ได้มาเป็นปีก็นั่งนี่ก็ได้ไปหลายนาทีละความเจ็บเอากำปรารถนาเอาดึมชอบไม่อยากจะเจอไม่อยากจะเจ็บไข้ได้ป่วยแต่มันก็อยู่เจ็บอันเจ็บนี่ไม่ใครเป็นนั้นเป็นนี้เป็นทั้งไหนเป็นโรคเกี่ยวกับตับกับไตปอดกะลำไส้ใหญ่ลำไส้น้อยกะเป็นโรคกระเพาะเรื้อรังเป็นแผลเป็นใบเหงเป็นน้ำตาลเบาหวานเนี่ยอย่าดูเจ้าต้องเป็นเบาหวานนะเนาะเอาไปอยากจะได้นะแต่มันก็เฮานะเว้ยแล้วความตายไม่อยากจะเจอแต่ต้องเจอญาติโยมสิ่งเหล่านี้ทั้งที่เฮาไม่อยากแต่มันก็มาได้เปล่าแต่ความอยากต้องไปนอกเนี่ยเขาอาจจะอยากเขาได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เมื่อความอยากมันเกิดขึ้นก็ได้อันนั้นอันนี้มันก็เป็นทุกข์เนาะถ้าอยากถูกหวยรางวัลที่1สักกำจะร่ำจะรวยก็อยากได้ทองสัก4-5 บาทก็อยากได้ผู้ชายคนนั้นมาเป็นผัวก็อยากได้แม่หญิงคนนั้นมาเป็นเมียก็อยากได้ของนั้นของนี้อยากทุกข์เอาไปอยากจะได้สิ่งไหนสิ่งใดบางครั้งกลับมาได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ต่อออกไม่ออกบางคนนี่เมื่อมีผัวก็ได้ผัวมีเมียก็ได้เมียได้มาแล้วบางคนเป็นทุกข์บางคนเป็นทุกข์มันเป็นบุพเพอรวาสหรอไม่ใช่สันนิวาสหรอมันเป็นคู่กรรมคู่เวรอยู่ด้วยกันผิดออกกันบ่เข้าใจกันเนี่ยคันละคัดทิ้งกันบางคู่ก็จะเป็นต้องละทิ้งบางคู่ก็ละบ่ได้เพราะมีลูกมีเต้าด้วยกันบางครั้งเนี่ยญาติโยมมันจะต้องใจหลักธรรมะคือสติกับตัวปัญญาดังที่ว่านะธรรมาภาพว่าความอยากของคนเนี่ยมันจะบ่มีที่สิ้นสุดแต่บางอย่างเอาไปอยากได้มันได้แต่ที่โยมทำไปบางอย่างนั้นมันต้องได้ตามอัตโนมัติของมันถ้าโยมทำความดีโยมก็ได้บุญกุศลแน่นอนโยมทำความชั่วก็ได้บาปได้กรรมที่บดีแน่นอนที่สุดนักเรียนตั้งอกตั้งใจศึกษาเรียนวิชาความรู้เรียนสายที่ตัวเองอยากจะเป็นประสบสำเร็จมันก็ถึงได้เป็นความอยากมันอยู่ที่ตัวเราต้องใจสติต้องใจขันติจริยะความอดทนอดกลั้นบางสิ่งบางอย่างนั้นมันก็สมปรารถนาแต่บางอย่างความอยากผสมปรารถนาบางคนก็เป็นหมอไม่ได้เป็นก็เป็นพยาบาลก็ไม่ได้เป็นก็เป็นทหารตำรวจไม่ได้เป็นก็เป็นหมอดันไปเป็นนักวิชาการการเกษตรถามว่ามันพอใจก็มันก็ไม่พอใจแต่ได้เป็นก็ยังดีกว่าไม่ได้นะอันนี้ตุเจ้าวัดหนองตองขอฝากไว้เนอะไม่อย่างคนแต่ก่อนเนี่ยเป็นนะเอาเพียกลูกเต้าเป็นอย่างใดนะมักจะมาเกิดกับเฮาอย่างนั้นไปเพียกเป็นอย่างมาดำแต่ดำว่าดำก็ดำกินก็งอมือก็งิดนี่นะวันหน้าวันตาเกิดลูกออกมาก็เป็นอย่างไปเพียกเป็นนะเนาะหวังเนี่ยเพียกไผ่ไม่ได้นะเพียกผู้เจ้าหนองตองก็ไม่ได้นะเพียกไผ่ก็ไม่ได้นะ ความไม่อยากโหไม่อยากขันไม่อยากได้มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเอาละวันนี้จับไปมาเวลาเป่าสมควร
อายุวันโดสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดป่าแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่อาทิตย์ที่30ตุลาคม2565 8:30 น.คณะกฐินพร้อมกันณวัดป่าแดงมหาวิหาร 9:39 น.จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีลถวายผ้ากฐินพระสงฆ์อุปโลกกฐินพระสงฆ์อนุโมทนาเจริญจิตภาวนาแผ่เมตตา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร 12 นาฬิกาเชิญแขกผู้มีเกียรติร่วมรับประทานอาหารกลางวันประธานกรรมการงานทอดกฐินสามัคคีของวัดป่าแดงมหาวิหารผู้ช่วยศาสตราจารย์สมคิดสกุลวัฒนะพร้อมคณะกรรมการสายต่างๆก็มีสายคุณสมจิตวงจันทร์คำสายคุณสิริรักษ์ตันติเสรีสายคุณแสงทองวรวีระวงศ์สายขนส่งและสายอาจารย์เนนสมพงษ์ปันทกาสายคณะสัทธาวัดป่าแดงมหาวิหารทุกท่านพร้อมครอบครัวท่านที่จะร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาถนนสุเทพชื่อบัญชีวัดป่าแดงมหาวิหารเลขที่บัญชี 521-064-7501 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0818815690 ก็เป็นกำหนดการทำบุญทอดกฐินเป็นกฐินสามัคคีของวัดป่าแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่วันอาทิตย์ที่30ตุลาคม2565ช่วงเช้า 9:39 น.เชิญท่านร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีโดยพร้อมเพรียงกันวัดดอนจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญร่วมงานพิธีเทวาพิเศษกวันปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 ระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 ตุลาคม 2565 ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคดอกกุหลาบสีแดงขาวชมพูเพื่อจัดถวายที่วิหารร5และวันที่ 23 ตุลาคม 2565 ขอเชิญร่วมพิธีทำบุญตักบาตรสืบชะตาพิธีพุทธาภิเษกตะกรุดดินเผาปีที่ 3 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไปติดต่อถวายโรงทานณวัดดอนจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โทร 053-240-184 053-240-184